สิ่งที่ถูกกฎระเบียบต่างๆน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็จะก่อให้เกิดความสุขอันเป็นความสุขตึงต่างกายและก็ความสุขตึงต่างใจซึ่งเป็นความมุ่งมา่ปรารถนาของหมู่เฮาเจ้าข้าท่านทุกคนเพราะเฮานั้นได้มีความเลื่อมใสศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาเมื่อเฮาได้ประพฤติปฏิบัติบ่ว่าจะเป็นความประพฤติทางกายความประพฤติทางวาจาความประพฤติทางใจ3 สิ่ง 3 ประการนี้ถ้าเฮาได้ประพฤติปฏิบัติภายใต้ศีลภายใต้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการประพฤติปฏิบัติของเฮาก็จะบ่ผิดเป็นการประพฤติที่ถูกต้องเมื่อเฮาได้ทำสิ่งที่ถูกต้องได้กล่าวสิ่งที่ถูกต้องได้คิดในสิ่งที่ถูกต้องผลออกมาก็จะเป็นความถูกต้องถูกทางกายถูกทางวาจาถูกทางใจก็จะเป็นความสุขความสงบความสบายบ่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะมีความสุขจะมีคนชอบจะมีคนหุมก็เพราะว่าเฮานั้นได้อยู่ภายใต้บารมีธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาทางคลื่นสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาแห่งนี้ภายใต้การดูแลของท่านผู้อำนวยการได้ให้ความสะดวกสบายให้นำเสียงเรียงนามของผู้จัดรายการได้ผ่านคลื่นสถานีวิทยุแล้วก็ออกไปสู่ศรัทธาประชาชนนักศิลป์นักบุญทั้งหลายก็ได้รับฟังได้รับยินรับฟังกันก็ถือว่าเป็นสะพานบุญที่มีค่าน่าอนุโมทนาท่านสาธุชนทั้งหลายในวันนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดคือกับท่านสาธุชนโดยเฉพาะพระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดาเป็นครูของเทวดาและมนุษย์เฮาก็จะหันว่ามีสิ่ง4 ประการแม้พระพุทธเจ้าก็บ่สามารถที่จะทำให้ได้ประการที่1นั้นท่านบอกว่าพระพุทธองค์บ่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ไผสร้างกรรมอันหยังไว้บ่มีไผรับแทนคนนั้นก็จะต้องรับเองพระพุทธองค์บ่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ไผสร้างกรรมอันหยังไว้บ่มีไผรับแทนได้คนทำจะต้องรับเองอันนี้เป็นประการที่1ที่พระพุทธองค์บ่สามารถทำให้ได้ประการที่2ปัญญาฮือกันบ่ได้ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ปัญญาฮือกันบ่ได้พระพุทธองค์ก็บ่สามารถที่จะฮือได้ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ประการที่3ความดีความงามของธรรมะบ่สามารถที่จะสื่อต่างภาษาได้ความจริงแท้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลต้องใช้การปฏิบัติการลงมือทำด้วยตัวเก่าหนทางเดียวเท่านั้น
เพื่อพิสูจน์ถึงความจริงของธรรมะอันนี้เป็นข้อที่3เฮาได้ทราบว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์มีเป็นจำนวนถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ความดีความงามความถูกต้องความสุขที่ได้จากพระธรรมนั้นจะต้องอาศัยการปฏิบัติการลงมือทำด้วยตนเองหนทางเดียวเท่านั้นเฮาถึงจะพิสูจน์ว่าพระธรรมคำสอนความสิวิไลของธรรมะความเป็นอารยธรรมของธรรมะความเป็นความดีของธรรมะเป็นจะใดผลการปฏิบัติเป็นจะใดเฮาบ่สามารถที่จะฟังเพียงได้อย่างเดียวการฟังแล้ววันเดียวชั่วโมงเดียวหรือสัปดาห์เดียวเฮาก็ลืมแต่ถ้าเฮาได้ลงมือปฏิบัติได้กระทำด้วยตัวเฮาเองเฮาจะรู้เฮาจะเข้าใจในความเป็นจริงในเรื่องของความดีของธรรมะความประเสริฐของธรรมะความสุขอันเกิดจากการปฏิบัติธรรมความสิวิไลความเป็นอารยธรรมของธรรมะต้องปฏิบัติด้วยตัวเก่าต่อนั้นคนที่บ่มีวาสนาที่ดีกับเฮาก็จะฟังบ่เข้าใจถึงเข้าใจเฮาก็โปรดเขาบ่ได้ข้อที่4นี้ต้องพิจารณาให้ดีๆนะพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าคนที่ไร้วาสนานะถึงเฮาจะอู้ดีกับเขาเพียงใดก็ตามเขาก็บ่สามารถที่จะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็โปรดบ่ได้นะพระพุทธองค์บอกว่าโปรดเขาบ่ได้ก็คือช่วยเหลือเขาบ่ได้แต่ก็ปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นพระพุทธเจ้านะเฮาก็ปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องแต่ถ้าวาสนาบัดถึงกันแล้วก็โปรดกันมาได้ช่วยกันมาได้เปิ้นบอกว่าฝนแม้จะตกทั่วฟ้าก็ยังบ่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่ไร้รากฝนแม้จะตกทั่วฟ้าก็ยังบ่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่ไร้รากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้จะกว้างใหญ่ไพศาลก็ยากที่จะโปรดคนที่ไร้วาสนาความหมายเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์ได้กล่าวเรื่องของความยากเป็นการยากที่จะเกิดเป็นมนุษย์เป็นการยากที่จะชีวิตสัตว์จะได้อยู่สุขสบายเป็นการยากที่จะได้ฟังธรรมของสัตบุรุษเป็นการยากที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นในโลกสิ่งประการนี้เรียกว่าเป็นความยากความยากที่ได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นการยากที่ชีวิตสัตว์จะได้อยู่สุขสบายเป็นการยากที่จะได้รับฟังธรรมของสัตบุรุษเป็นการยากที่จะอุบัติขึ้นเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อเป็นความยากถึงสิ่งประการนี้เฮาท่านทั้งหลายในฐานะที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นความยากประการแรกก็ควรจะหันคุณค่า
ของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่าให้ได้เสียโอกาสเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เอาใจใส่รักษาความเป็นมนุษย์ไว้ให้มั่นคงจึงจะเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ตาม ถึงเขาจะเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ตามแต่ว่าเราจะต้องพิจารณาในเรื่องจิตใจของเราจิตใจของมนุษย์เรานั้นเป็นไปในต่างสองต่างก็คือเป็นใจต่ำกับใจสูงใจต่ำเป็นอกุศลใจชีวิตอย่างประมาทขาดสติเป็นทางที่จะนำไปสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นยักษ์เป็นสัตว์นรกส่วนใจสูงเป็นกุศลจิตเป็นจิตที่ฉลาดดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาบ่ประมาทสร้างกุศลกรรมทำความดีสร้างบารมีเป็นทางที่จะดำเนินไปเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอริยมรรคเป็นอริยผลตลอดถึงเข้าสู่พระนิพพานดังนั้นสำหรับการเกิดเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่งการเลือกดำเนินชีวิตของเราก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดการเลือกดำเนินชีวิตของเราเป็นไปแนวทางที่ว่าจะเลือกเดินถนนแห่งความดีหรือจะเลือกเดินถนนแห่งความบดีถ้าเลือกเดินถนนแห่งความดีก็จะนำพาชีวิตถ้าเลือกดำเนินถนนแห่งความดีก็จะเลือกชีวิตเลือกดำเนินชีวิตไปสู่อย่างมีปัญญาไปสู่ความเป็นคนมีปัญญาบ่ประมาทสร้างกุศลกรรมทำความดีสร้างบารมีสร้างทางของเฮาที่จะไปสู่ของความเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอริยมรรคเป็นอริยผลตลอดจนเข้าสู่พระนิพพานอันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเฮาเลือกเอาเส้นทางการดำเนินชีวิตแห่งเส้นทางของความบดีบงามซึ่งเฮาเรียกว่าเป็นอกุศลโดยการใช้ชีวิตอย่างประมาทขาดสตินำพาชีวิตเข้าสู่อบายมุขเป็นตาปากลางแห่งความเสื่อมเป็นทางของที่จะไปสู่ของความเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นยักษ์เป็นสัตว์นรกเพราะฉะนั้นเฮาในฐานะที่เป็นเจ้าของชีวิตเฮาก็ต้องระมัดระวังในการนำพาชีวิตของเฮาที่เฮาจะไปสู่เส้นทางของความดีหรือไปสู่เส้นทางของความบดีถ้าเฮาได้มีความรู้สึกนึกคิดพิจารณาตามความเป็นจริงตามคำสอนของพระพุทธองค์แล้วสิ่งที่เฮาต้องระมัดระวังก็ตามที่ว่ามาว่าการเกิดเป็นมนุษย์การได้อัตภาพมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยากเมื่อเฮาได้เป็นมนุษย์แล้วต่อไปเฮาจะวางตัววางตนไปบนเส้นทางแห่งความดีหรือวางตัววางตน ดำเนินชีวิตไปสู่เส้นทางแห่งความบดีก็อยู่ที่ตัวเฮาเนอะผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตมีพระสัทธรรมบทหนึ่งที่พระพุทธองค์
ได้ตรัสสอนฮือแก่เหล่าภิกษุ ว่าสินจะภิกขุอิมังนาวังสิตาเตละหุเมสติ แปลโดยใจความเป็นภาษาไทยว่า ดูก่อนภิกษุ เธอจงวิทย์เรือนี้เรือที่เธอวิทย์น้ำออกแล้วจักพันถึงฝั่งดูก่อนภิกษุเธอจงวิทย์เรือนี้เรือที่เธอวิทย์น้ำออกแล้วจักพันถึงฝั่งพุทธศาสนาสุภาษิตหรือคำสอนบทนี้เมื่อกล่าวโดยเจาะจงความหมายที่พระพุทธองค์ต้องการจะสอนก็หมายถึงตัวตนชีวิตจิตใจหมายถึงตัวตนชีวิตจิตใจของเฮาฮือวิทย์น้ำก็คือความชั่วที่หลั่งไหลเกิดขึ้นท่วมทับสามารถนำชีวิตให้ประสบกับความสุขต่อไปได้ อุปมาเหมือนน้ำที่ไหลเข้าเหือถ้าได้จัดการวิทย์น้ำออกจากเหือนั้นก็จะถึงตามวัตถุประสงค์แต่พระพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแต่ละข่าวก็ย่อมอำนวยประโยชน์แก่คนและก็สัตว์ทั้งหลายพระพุทธพจน์ก็คือพระธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้แสดงแต่ละครั้งแต่ละคราวนั้นก็ประโยชนะแก่คนและสัตว์ทั่วไปเปรียบเหมือนกับฝนที่ตกลงมาย่อมยังความชุ่มชื่นความเยือกเย็นความสบายฮือแก่คนและก็สัตว์ตลอดถึงพืชพันธุ์ธัญญาหารทั่วไปอันนี้เป็นเมตตาธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระพุทธพจน์ฮือแก่เรามวลมนุษย์และสัตว์เปรียบเหมือนกับฝนที่ตกก็ย่อมยังความชุ่มชื่นความชุ่มชื่นความเยือกเย็นความสบายฮือแก่บรรดาชีวิตทุกชีวิตถึงชีวิตที่มีเรียกว่ามีวิญญาณครองกับชีวิตที่บ่มีวิญญาณครองคนสัตว์ถือว่าเป็นสัตว์เป็นชีวิตที่มีวิญญาณครองพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นสิ่งที่มีชีวิตแต่บ่มีวิญญาณครองคำว่าเหือในพระพุทธศาสนาสุภาษิตนี้มีความหมายสองนัยยะเนอะก็เป็นเหือภายนอกกับเหือภายในเหือภายนอกก็หมายถึงบ้านเมืองประเทศชาติที่เราเรียกว่ารัฐนาวาเรือคือรัฐเพราะประชาชนคนต่างหลายได้อยู่รวมกันเป็นชาติก็มีสิ่งที่นับถือห่วงแหนก็คือศาสนาชาติกับศาสนาเป็นของเนื่องกันพรากจากกันบ่ได้ถ้าบ่มีชาติหรือชาตินั้นเสียความเป็นไทยศาสนาก็ตั้งอยู่บ่ได้ชาติจึงเป็นที่รับรองศาสนาเหมือนกับต้นไม้เป็นที่เกาะเป็นที่จับของหมู่นกหรือบรรดาเหล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย
หรือเหมือนกับพานแก้วเจรไนยที่รองรับดอกไม้ฉันใดผู้นับถือพระพุทธศาสนาก็จะต้องรักชาติห่วงแหนชาติตัวมุ่งแต่จะรักษาศาสนาโดยบ่คำนึงถึงชาติก็บ่ได้หรือมัวแต่ห่วงแหนแต่ชาติแต่ลืมศาสนาก็บ่ได้เหมือนเดียวกันเพราะฉะนั้นบุคคลตั้งใจเพียงแต่ ตกแต่งร่างกายภายนอกให้เรียบร้อยแต่บ่ได้นึกถึงที่จะป้องกันรักษาโรคที่เกิดขึ้นภายในก็ย่อมบ่ได้รับความสุขที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันคำว่าเหือในพุทธศาสนาสุภาษิตก็ต้องหมายถึงบ้านเมืองประเทศชาติตัวอันตรายที่จะทำให้เหือจมก็คือน้ำเพราะถ้าน้ำบ่เข้าเหือก็บ่จมแม้จะถูกลักเรียกว่าเรือนั้นแล่นไปในน้ำจะถูกลักถูกต่อถูกเกาะถูกแก่งหรือมีคลื่นลมหรืออาจจะเกยหินโสโครกแต่ถ้าน้ำบ่เข้าเหือก็จะบ่จมน้ำจึงเป็นอันตรายที่ทำให้เหือจมน้ำที่จะทำให้เหือคือประเทศชาติจมได้นั่นก็คือความแตกสามัคคีศรัทธาญาติโยมอันมีอันเกิดขึ้นนะความแตกสามัคคีนั้นจะแตกสามัคคีก็เพราะว่าเกิดกิเลสท่วมทับใจจึงทำให้คนปฏิบัติห่างไกลจากคำสอนที่ปรากฏอยู่ในลัชวีอปริหานิยธรรมสูตรลิชวีอปนิหานิยธรรมสูตรนั้นเป็นสูตรที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนให้เจ้าพุทธเฮาระมัดระวังถ้าประเทศชาติประเทศใดชุมชนใดหมู่บ้านใดได้ปฏิบัติตามฤชวีอปริหานิยธรรมก็จะทำให้เกิดความแตกแยกความล่มจมในชุมชนในเมืองในสังคมประเทศชาตินั้นได้มีอยู่7ประการประการที่1ทำอย่างตามใจชอบบ่ปรึกษาหารือกันอันนี้เป็นหนทางแห่งความแตกแยกสามัคคีความบ่สงบในบ้านเมืองได้ทำอย่างตามชอบใจบ่ปรึกษาหารือกัน2บ่พร้อมเพรียงการทำหน้าที่มัวแต่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน3แต่งตั้งขนบธรรมเนียมที่บ่ใจของชาติตนขึ้นมาใหม่ยกเลิกเพิกถอนขนบธรรมเนียมที่ดีของชาติของตนที่มีมานานแล้วอันนี้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมถือว่าเป็นกาวใจเป็นกาวที่เชื่อมความเป็นชาติของตัวเก่าไว้ด้วยความภาคภูมิใจแต่ถ้าแต่งตั้งหรือยกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ้างว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านเมืองของตัวเก่าแต่ที่จริงแล้วบ่ใช่เป็นของเกิดขึ้นมาใหม่
แล้วก็ยกเพิกถอนขนบธรรมเนียมที่ดีงามของชาติของตนที่มีมานานอันนี้เป็นหนทางแห่งความเสื่อมอันที่สามอันที่สี่บ่เคารพนับถือวุฒิบุคคลผู้ที่มีความเจริญโดยวัยโดยชาติและก็โดยคุณธรรมเฮาถ้าหวังความเจริญในบ้านเมืองในชุมชนก็จะต้องคือความเคารพวุฒิบุคคลอันได้แก่บุคคลที่เกิดก่อนเจริญวัยอันที่สองผู้ที่เกิดมีความเจริญโดยชาติอันได้แก่เหล่าตระกูลที่เป็นฝ่ายปกครองอันได้แก่พระราชามหากษัตริย์และก็ผู้ที่มีวุฒิผู้เจริญด้วยคุณธรรมเราจะต้องให้ความเคารพให้ความนับถือถ้าบ่ให้ความเคารพบ่ให้ความนับถือวุฒิบุคคลผู้ที่เจริญด้วยวัยเจริญด้วยชาติเจริญด้วยคุณธรรมความเสื่อมก็จะเกิดขึ้นในสังคมประเทศนั้นประการที่ห้าประเทศชาติใดที่รังแกบ่ให้เกียรติแก่กุลสตรีประเทศนั้นก็จะมีแต่ความล่มจมเพราะกุลสตรีคือเพศแม่ผู้ก่อกำเนิดตัวเก่าแต่ถ้าหากว่าบ่ให้เกียรติรังแกกุลสตรีก็จะทำให้บ้านเมืองนั้นมีความสงบประการที่หกบ่เคารพสักการะวัตถุที่ควรเคารพของบ้านของเมืองคำว่าวัตถุก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากความเลื่อมใสความศรัทธาของบรรพบุรุษเฮาบ่ได้ฮู้บ่ได้หันเกิดบ่ตันแต่บรรดาศาสนสถานศาสนวัตถุที่บรรพบุรุษได้สร้างขึ้นมาด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาเฮาก็บ่ละบ่เลยก็จะต้องเคารพสักการะสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างมาในฐานะที่เป็นศูนย์รวมใจความเคารพความศรัทธาประการที่เจ็ดบ่ช่วยกันคุ้มครองรักษาคนดีให้อยู่เย็นเป็นสุขคลุกคลีโดยคนชั่วยกย่องสรรเสริญคนบดีเมื่อเป็นไปตามข้อที่ว่ามาถึง7ประการทบทวนแห่งครั้งหนึ่งเนิ่นศรัทธาญาติโยมรัชวีอปริหานิยธรรมความที่ทำให้เมืองลิชวีเหล่าชนของคนที่ได้ชื่อว่าลิชวีได้สูญไปจากโลกนี้เพราะประพฤติปฏิบัติตามธรรมเนียมที่บรรพบุรุษได้ประพฤติปฏิบัติมาก็คือทำตามใจชอบบ่ปรึกษาหารือกันบ่พร้อมเพียงการทำหน้าที่มัวแต่แก่งแย่งกันตั้งขนบธรรมเนียมที่บัจจัยของชาติของตนขึ้นมายกเลิกเพิกถอนขนบธรรมเนียมที่ดีของชาติของตนที่มีมาเมินแล้วบ่เคารพนับถือวุฒิบุคคลผู้เจริญโดยวัยโดยชาติและก็โดยคุณธรรมรังแกบ่ให้เกียรติแก่กุลสตรีบ่เคารพสักการะวัตถุที่ควรเคารพสักการะของบ้านของเมืองแล้วก็บ่ช่วยกันคุ้มครองรักษาคนดีให้อยู่เย็นเป็นสุขคลุกคลีโดยคนชั่วยกย่องสรรเสริญคนบดีตึง
สิ่ง7ประการ7ข้อนี้เรียกว่าลิชวีอปริหานิยธรรมสูตร7สิ่ง7ประการเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อบุคคลใดสังคมใดบ้านเมืองใดเป็นไปตามที่ว่ามาถึง7ข้อความบ่เรียบร้อยความบ่สงบก็จะเกิดขึ้นขาดความกลมเกลียวขาดความสามัคคีบันดาลคือคนทำผิดหน้าที่ผู้น้อยทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่ผู้เยาว์จะทำหน้าที่ปกครองลูกศิษย์จองจะล้างครูอาจารย์มารดาบิดาบ่มีความหมายสำหรับบุตรธิดาสั่งสอนวอนว่าก็บ่เชื่อฟังหันหลังคือความกตัญญูกตเวทีบ่มีความเป็นบ่มีไขที่จะยำเกรงถือความหันของตัวเองเป็นใหญ่อาการเหล่านี้เป็นประหนึ่งว่าเหยียบเรือหือเอียงหือน้ำเข้าเหือหรือเหือถูกคลื่นซัดปัจจัยการป้องกันอันเป็นเหตุหือน้ำเข้าเหือจนเหือนั้นล่มจมเป็นปมแห่งเกิดอุปัฏวันตรายตั้งหลายต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งตั้งหลายตั้งมวลที่ว่ามานี้ก็เป็นเหตุที่จะทำให้เหือล่มเหือจมเหือล่มได้เพราะฉะนั้นก็พระพุทธองค์ตรัสเตือนว่าหือวิทย์น้ำออกจากเหือนะแต่ส่วนที่เป็นเหตุภายนอกที่ทำให้เหือล่มจมได้ก็ตามที่ว่ามาแล้วก็ส่วนเหือภายในก็คือตัวตนจิตใจเพราะหมู่ชนเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติของชาติเหมือนงอนรถเป็นเครื่องสง่าของรถหรือเหมือนวงแหวนทองคำอันบริสุทธิ์หมดจดเป็นเครื่องประกอบหือเพชรที่เป็นหัวแหวนส่องรัศมีแวววาวยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นคนผู้ปฏิบัติก็จำเป็นจะต้องบิดน้ำเหือคือความบดีหือออกไปจากตัวจากตนจากจิตจากใจน้ำที่จะทำเหือคืออัตภาพล่มจมในบางทีบางแห่งก็แสดงไว้ได้แก่อกุศลวิตก3ประการอกุศลวิตก3ประการก็คือความตรึกนึกคิดในทางกามหมายถึงทางกามความใคร่ในวัตถุในสิ่งของต่างๆทำให้ครอบครองจิตครอบครองใจทำให้นึกแต่ผลประโยชน์นึกถึงแต่ต่างที่จะได้มีตัณหาครอบงำโดยบ่คิดถึงเหตุบ่คิดถึงผลอันนี้เรียกว่าความตรึกตรองคิดในทางกามความตรึกตรองคิดในทางพยาบาทความอาฆาตความพยาบาทความบ่ฮืออภัยก็ทำให้จิตใจเศร้าหมองจิตใจแร้นแค้นขาดความเมตตาธรรมความตรึกนึกคิดในทางเบียดเบียนก็เช่นเดียวกันเอาผลประโยชน์ของตนเองเป็นใหญ่คนใหญ่รังแกคนน้อยคนอยู่ในอำนาจรังแกคนที่บ่มีอำนาจเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจิตใจคนใดที่เต็มไปโดยอกุศลวิตก3ประการความตรึกนึกคิดมัวเมาลุ่มหลงในวัตถุสิ่งที่ตัวเองต้องการในสิ่งที่ตัวเองอยากความตรึกนึกคิดในทางพยาบาทอาฆาตมาดร้ายความตรึกคิดในทางที่จะเบียดเบียน
คนอื่นก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องที่ทำให้บุคคลนั้นมีจิตใจเศร้าหมองนะเป็นจิตใจที่เต็มไปโดยอาฆาตพยาบาทเป็นจิตใจที่ถูกตัณหาราคะความอยากครอบงำเป็นจิตใจที่นึกแต่จะเบียดเบียนเข็นฆ่าบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อตัวตนจิตใจของเฮาที่ถูกครอบงำไปโดยอกุศลวิตกก็คือความตรึกนึกคิดในทางกามได้แก่กิเลสกามวัตถุกามความใคร่ความอยากความต้องการความตกอยู่ภายใต้ของอำนาจของทางวัตถุนิยมในจิตในใจนั้นบ่มีช่องว่างสำหรับความดีในจิตในใจนั้นเต็มเปี่ยมไปโดยความคิดความนึกที่อยากจะได้ทางวัตถุกรรมทางกิเลสกรรมความตึกนึกคิดในทางความอาฆาตความพยาบาทความจองเวรการบ่ฮืออภัยบ่มีเมตตาคิดแต่จะเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบคนอื่นยิ่งถ้าตัวเองเป็นคนที่มีอำนาจแล้วก็ลุ่มหลงจิตใจผูกอาฆาตพยาบาทคิดแต่จะเบียดเบียนคนอื่นบ่ช่วยเหลือคนอื่นบ่ให้โอกาสที่บุคคลที่มีโอกาสด้อยกว่าเฮาอย่างนี้ก็ทำให้จิตใจนั้นเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลงคือตัณหาราคะโทสะโมหะตามที่ว่ามาพระพุทธองค์ได้เตือนสติเจ้าพุทธเฮาว่าถ้าหากว่าบุคคลคนนั้นตัวตนจิตใจของคนนั้นได้พิจารณาตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์สอนว่าสรรพสิ่งในโลกนี้บัดเที่ยงแท้แน่นอนเป็นทุกข์บัดใจตัวตนเป็นสิ่งของบ่สวยบ่งามตามความเป็นจริงก็ทำให้เฮาได้สติได้เบาได้บางได้จางได้หายไปความที่จิตใจของเฮาตกอยู่ภายใต้ความนึกคิดทางกามความพยาบาทความเบียดเบียนก็จะโปร่งก็จะโล่งจะโปร่งจะแจ่มใสถ้าหากว่าเฮาได้สลัดจิตสลัดใจเฮาออกจากอกุศลวิตกถึง3ประการก็ทำให้จิตใจปลอดจิตใจโปร่งจิตใจนั้นจะแจ่มใสเบาสบายบ่เดือดบ่ร้อนบ่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนทุกอิริยาบถก็จะเป็นความสุขเป็นความสุขที่เกิดจากภายในจากจิตจากใจที่ได้ปลดได้เปลื้องเรียกว่าได้วิดน้ำคือกิเลสที่ท่วมทับใจก็จะทำให้เรือคืออัตภาพตัวตนของเฮานั้นได้เล่นไปถึงฝั่งตามที่ประสงค์ก็คือความสุขกายความสุขใจนะปราศจากอันตรายอันนี้ก็ถือว่าเฮาได้ปะได้พบได้ตกอยู่ในภายใต้เมตตาธรรมภายใต้หลักคำสอนของพุทธบิดาของพุทธบิดาคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายบางครั้งบางคราวจิตใจของเฮาอาจจะตัวตนจิตใจของเฮาอาจจะตกอยู่ภายใต้กุศลวิตก
อกุศลกรรมตามที่ว่ามาแต่ถ้าเฮาได้สลัดจิตสลัดใจใจปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงสรรพสิ่งเป็นสิ่งที่บ่เที่ยงแท้แน่นอนสรรพสิ่งนั้นมีความทุกข์มีความยากมีความลำบากสรรพสิ่งนั้นบ่ใจตัวบ่ใจตนที่แท้จริงถ้าเฮามัวเมานำจิตใจของเฮาไปยึดไปติดไปเกาะในสิ่งต่างหลายเหล่านั้นว่าเป็นของเฮาเป็นสมบัติของเฮาบ่ปล่อยบ่วางก็ทำให้จิตใจนั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตเต็มไปด้วยความพยาบาทเต็มไปด้วยความเบียดเบียนเต็มไปด้วยความต้องการที่จะเป็นเจ้าของบ่ว่าจะเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ทำให้จิตใจนั้นคับแคบเป็นจิตใจที่ผูกอาฆาตพยาบาทเป็นจิตใจที่เศร้าหมองเพราะเป็นจิตใจที่บ่โล่งบ่โปร่งบ่สบายเข้าไปยึดมั่นถือมั่นแต่ถ้าได้พิจารณาถึงตามความเป็นจริงตามธรรมชาติของสรรพสิ่งเฮาบ่ไปยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางคือเป็นไปตามสัจธรรมไปตามความเป็นจริงเฮาก็จะได้ปลอดโปร่งโล่งสบายอันนี้เป็นแนวธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บุรพาจารย์ได้อบรมได้สั่งสอนไว้ถ้าเฮาได้พินิจพิจารณาแล้วเฮาก็จะอยู่ด้วยความโปร่งด้วยความโปร่งด้วยความสบายบ่ยึดมั่นถือมั่นโดยเฉพาะขอฝากคือศรัทธาญาติโยมบ่ว่าจะอยู่ในครอบครัวบ่ว่าจะอยู่ในชุมชนบ่ว่าจะอยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง บ่ว่าจะอยู่ในสังคมระดับประเทศชาติเฮาบ่ควรละบ่ควรปล่อยบ่ควรเรียกว่าปล่อยเฉยในหลักของลิชวีอปริหานิยธรรม7ประการเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่งามเป็นหลักธรรมที่ป้องกันความล่มจมป้องกันความชิบหายไววอดเข้ามาสู่ตระกูลเข้ามาสู่ครอบครัวเข้ามาสู่สังคมประเทศชาติเปิ้นได้สั่งสอนไว้ถ้าหากจะให้ครอบครัวเจริญอยากจะให้สังคมเจริญทำให้ประเทศชาติเจริญก็คือจะต้องทำอะไรอย่างก็แล้วแต่จะต้องปรึกษาหารือซึ่งกันและกันประชุมกันเอามาที่ประชุมว่าบ่ได้ทำตามอะไรอย่างทำตามความชอบใจนะมีความพร้อมเพรียงในการทำหน้าที่นะทุกสิ่งทุกอย่างมีความพร้อมเพรียงกันหันชอบกันบ่แก่งแย่งกันแต่งตั้งบัดแต่งตั้งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปัจจัยของตระกูลของตัวเก่าปัจจัยประเพณีวัฒนธรรมของตัวเก่าปัจจัยรากเหง้าของบรรพบุรุษแล้วก็บ่เพิกบ่ถอนวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามที่บรรพบุรุษได้รังสรรค์มาก็คือบัดแต่งของใหม่แต่ว่ารักษาของเก่าไว้นะเพราะว่าของใหม่ที่นำมาจากบ่ฮู้เป็นของชนชาติใดประเทศชาติใดบ่ฮู้ตีไปตีมาแต่มาอ้างว่าเป็นของตัวเก่าอีกก็ทำก็คือเกิดความหายนะได้ต่อไปก็คือต้องเคารพนับถือ
บุคคลบ่ว่าจะผู้เฒ่าผู้แก่ที่ผู้เป็นคนผู้สูงวัยเคารพนับถือผู้ที่เปิ้นมีความสูงวัยสูงโดยจาตวรรณะแล้วก็เคารพนับถือผู้คนที่เป็นมีความสูงส่งโดยคุณธรรมเป็นผู้เป็นสังคมที่ให้เกียรติแก่กุลสตรีเป็นเพศที่อ่อนแอเป็นเพศแม่เฮาจะต้องให้เกียรติเปิ้นนะเพราะว่าเปิ้นก็ถือว่ามีสิทธิมีเสรีภาพบักกดบักขี่ก็คือเป็นบุคคลที่มีความเสมอตนเสมอตัวบ่เคารพสักการะวัตถุที่บุคคลที่เป็นของบ้านเมืองนี่ก็บ่ดีสรรพสิ่งต่างหลายที่เป็นจุดสักการะเป็นจุดเคารพของบ้านของเมืองเฮาจะต้องเคารพรักษาไว้อย่างตัวอย่างเจียงใหม่เฮาที่ได้ปะเรียกว่าเป็นเสาอินทขินที่ได้เรียกว่าได้เก็บไว้อย่างดีแต่บ่ฮู้คนเก็บบ่ได้บอกไผก็ทำให้ขาดการติดต่อเสาอินทขินสร้างในสมัยพระเจ้าติโลกราชเป็นเวลาหลายร้อยปีแต่ว่าปัจจุบันนี้ได้ปะแล้วได้พบแล้วก็ได้เอามาให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาร่องรอยต่อไปเพราะฉะนั้นวัตถุสิ่งของที่เป็นควรของที่เฮาเคารพรักษาก็จะต้องช่วยกันเคารพรักษาไว้แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะต้องคุ้มครองรักษาคนดีให้อยู่เป็นสุขบ่ให้คนบ่ดีมาเบียดเบียนถ้าเฮาบ่ช่วยกันรักษาคุ้มครองคนดีก็จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนคนใดไปคลุกคลีกับคนบ่ดีไปยกย่องสรรเสริญคนบ่ดีก็จะทำให้เกิดความบ่เรียบร้อยเกิดขึ้นในบ้านเมืองขาดความกลมเกลียวสามัคคีก็ทำให้ความคนดีอยู่บ่เป็นสุขคนบ่ดีมีอำนาจบาดใหญ่อย่างเป็นต้นเปิ้นก็บอกว่าบันดาลทำให้คนทำผิดหน้าที่ผู้น้อยทำหน้าที่เป็นคนใหญ่ถูกครอบงำถูกเบียดเบียนผู้เยาว์ก็จะทำหน้าที่ผู้ปกครองลูกศิษย์ลูกหาจ้องล้างครูบาอาจารย์ปิตามารดาบ่มีความหมายสำหรับบุตรธิดาสั่งสอนก็บ่เชื่อบ่ฟังหันหลังคือความกตัญญูกตเวทีบ่มีไผที่จะยำเกรงหรือหันความโดยเอาความหันของตัวเก่าเป็นใหญ่เป็นประมาณอันนี้เราเรียกว่าเป็นอาการที่ทำให้สังคมประเทศชาติล่มจมแต่ความสามัคคีทำให้เกิดความสะดุดในการเจริญงอกงามในการพัฒนาประเทศเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญได้พินิจพิจารณากันถึงเรื่องราวที่ได้กล่าวมาก็ฝากเนอะศรัทธาญาติโยมท่านใดที่ฟังมาตั้งแต่ต้นสิ่งใดที่เป็นความดีความงามก็ขอให้ได้พินิจพิจารณาแล้วก็ช่วยกันรักษาคุณงามความดีรักษาต่อยอดไว้ส่วนใดมันเป็นส่วนที่บ่ดีบ่งามเฮาก็เลิกเฮาก็ละเฮาก็ใจปัญญาพิจารณาถึงสาระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาภาพก็ขอฝากสาระธรรมให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณาก็ขอนำรายการจากท่านสาธุชนไปก่อนไว้โอกาสหน้าเฮาได้ปิกได้ปะมาปะกันแฮมข
อเจริญพรว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่จนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขายังหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขายังหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอถึงหมวดที่ว่าโดยโพชฌงค์แปลองค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ตรัสรู้ธรรมซึ่งว่ากันตามหลักความเป็นจริงแล้วก็คือองค์ธรรมในอริยมรรคในส่วนของจิตสิกขากับปัญญาสิกขานั่นเองเพียงแต่ว่าทรงแสดงไว้โดยโวหารอย่างหนึ่งก็ได้พูดมาถึงเรื่องของสติสัมโพชฌงค์องค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ตรัสรู้ธรรมคือสติแล้วก็ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์องค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ตรัสรู้ธรรมคือธรรมวิจยะหรือการวิจัยสอดส่องธรรมะซึ่งเราจะเห็นว่า
แต่ละข้อนั้น เมื่อเรามองไปเชื่อมโยงกับอริยมรรคมีองค์8ประการก็จะพบว่าเป็นเรื่องของอริยมรรคมีองค์8ประการดังกล่าวธรรมวิจัยก็คือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะในวันนี้จะพูดเรื่องวิริยะสัมโพชฌงค์เป็นองค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้สัสรู้ธรรมคือวิริยะหรือความเพียรพยายามโดยหลักการของความเพียรนั้นไม่ว่าจะทรงแสดงไว้โดยนัยยะอะไรก็ตามมันก็คือธรรมะที่ขจัดความเกียจคร้านให้ออกไปจากจิตใจแล้วก็เพิ่มความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวความบักบั่นความหมั่นพยายามบางครั้งเราอาจจะได้ยินคำว่าปรารภความเพียรบางครั้งอาจจะได้ยินคำว่าพยายามบางครั้งก็ใช้คำว่าบักบั่นคำว่าหมั่นคำว่าความเพียรเป็นเหตุลุกขึ้นทำการงานเป็นต้นคือตามปกติแล้วคนเรานั้นจะทนุถนอมตัวเองคือรักและห่วงใยตัวเองต้องการให้ตัวเองมีความสะดวกสบายไม่ต้องการให้เหน็ดเหนื่อยหรือประสบภัยอันตรายต่างๆเพราะอาการถนอมตนเหล่านี้มันเป็นเหตุให้บาปที่ไม่เกิดมันเกิดขึ้นที่เกิดแล้วก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นหลักการสำคัญในวิริยะสัมโพชฌงค์ก็คือให้บุคคลปลูกฝังความพอใจใช้ความพยายามกระทำความเพียรอย่างต่อเนื่องในการป้องกันความชั่วที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นและพยายามมองให้เห็นถึงความบกพร่องผิดพลาดที่มีอยู่ภายในใจของเราคือเรียกว่ามองเห็นโทษชัดเจนว่ามันเป็นโทษมันเป็นความบกพร่องมันเป็นความผิดพลาดก็พยายามลดละบรรเทาให้เบาบางจางคลายลงไปกุศลธรรมความดีทั้งหลายไม่ว่าจะมีชื่อยังไงก็ตามเพราะว่าการจะเพิ่มพูนความดีขึ้นมานั้นเราต้องใช้ความเพียรพยายามทั้งนั้นเช่นจะเพิ่มพูนหิริโอตตัปปะขึ้นก็ต้องใช้ความเพียรพยายามจะเพิ่มพูนขันติโสรจะก็ต้องใช้ความเพียรพยายามจะเพิ่มพูนสติสัมปชัญญะก็ต้องใช้ความเพียรพยายามคือหมายความว่าความเพียรมันเป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อให้คุณธรรมความดีที่ยังไม่เกิดได้เกิดขึ้นที่เกิดแล้วก็ดำรงอยู่ในเมื่อจิตใจของบุคคลในส่วนของความชั่วที่ยังไม่เกิดได้รับการป้องกันไว้ที่เกิดแล้วก็ได้พยายามลดละลงไปความดีที่ยังไม่เกิดก็พยายามสร้างสมขึ้นและความดีที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามรักษาไว้และในที่สุดจิตใจมันจะเต็มไปด้วยความดีแม้จะเป็นการเก็บการสะสมการพยายามกระทำกันไปบ่อยๆตามกำลังความสามารถที่จะกระทำได้เนี่ยแต่ประเด็นที่ต้องการจะเน้นในที่นี้ก็คือว่าจะต้องอาศัยปัจจัยประกอบเป็นตัวผลักดันเป็นตัวกระตุ้นที่ให้เกิดสำนึกแสดงว่าธรรมะที่จะเกิดเป็นความเพียรพยายามนั้นจะต้องมีปัจจัยเสริมสนับสนุนมันก็เหมือนกับว่าคนเราไปอยู่ในที่ใดในที่หนึ่งนี่นะแล้วก็อาจจะอ่อนแอจะไม่เข้มแข็งจะอ่อนไหวกับเรื่องต่างๆคนก็ต้องมีอุบายวิธีที่จะปลุกเร้าจิตใจเขาให้ฮึกเหิมให้กล้าหาญให้หวาดกลัวก็แล้วแต่ว่าจะใช้ในกรณีอะไรท่านจึงแสดงว่าการที่จะให้วิริยะสัมโพชฌงค์องค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้สัสรู้ธรรมเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีปัญญาเข้ากำกับเข้าไปตรวจสอบพิจารณาในเรื่องบาปบุญคุณโทษต่างๆแล้วประเด็นหลักที่ทรงเน้นเนี่ยคือประเด็นว่าจะต้องเห็นโทษภัยในอบายหมายความว่าความขี้เกียจ
ที่จะเจริญกุศลหรือการละอกุศลเนี่ยมันเป็นการบ่ายหน้าไปสู่อบายคือทางเสื่อมเราไม่รู้ตัวอย่างอื่นแล้วแม้ในปัจจุบันที่ปัญหาที่เรามาประรบกันปัญหาเรื่องโรคเอดส์ปัญหาเรื่องยาบ้าเป็นปัญหาซึ่งเกิดขึ้นจากการไม่พยายามใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นโทษของสิ่งเหล่านั้นเพราะที่จริงคนเราถ้ามองเห็นโทษมันก็ลดละเลิกได้ง่ายมันไม่ใช่ชีวิตเรามันไม่ใช่ใหญ่โตอะไรนักหนาแล้วคนส่วนน้อยเท่านั้นเองที่ตกเป็นทาสของโรคเอดส์เป็นทาสของยาเสพติดคนส่วนมากเขาก็เข้มแข็งก็อดกั้นอดทนไม่อ่อนไหวเลยกับอารมณ์เหล่านั้นได้แต่ว่าต้องมองไกลตัวอย่างที่เคยประรบให้ฟังว่าอย่างโอตตัปปะในความสะดุ้งกลัวต่อบาปคือทำไปทำมาเนี่ยคนเราเอาก็จริงเนี่ยทำยากนะให้แกกลัวบาปทำยังไงถึงจะปลูกฝังลึกลงไปจนถึงจิตสันดานคือกลัวนรกมันต้องให้กลัวถึงนรกนะถ้ากลัวยังไม่ถึงนรกแล้วเนี่ยจะยากเพราะอะไรเพราะว่าการกลัวว่าตนเองจะติเตียนตนเองได้เนี่ยคนบางคนแกไม่แคร์สักอย่างหนึ่งถือว่าสิ่งที่จะทำนั้นถูกต้องแล้วแกไม่สนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษชั่วเมืองผีให้ดีบางคนก็แล้วกันบางคนก็ไปแต่งทุพภาษิตอะไรออกมาเป็นอันมากเพื่อจะให้ตัวเองมีโอกาสได้ทำความชั่วแล้วโดยไม่มีความรู้สึกอับอายไม่รู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงต่อบาปกรรมอะไรเราจะมองว่าท่านผู้รู้ใกล้ควรแล้วจะตำหนิติเตียนเอาคนเหล่านี้บางทีก็ไม่แคร์ไม่สนใจคำว่ากล่าวตักเตือนพุ่งติงของวินยูชนทั้งหลายหรือว่ากลัวต่อโทษทุกข์ที่จะต้องได้รับจากบ้านเมืองเพราะเป็นการประพฤติผิดกฎหมายอย่างนี้ก็อีกแหละก็เป็นปัญหาว่ายิ่งในปัจจุบันด้วยแล้วการคอร์รัปชันการโกงกินการช่อราชบังหลวงการเรียกสินบาทค่าสินบนต่างๆเนี่ยเป็นความนิยมแพร่หลายจะมีการพูดกันก็นินทากันแพร่หลายนะฮะใน 100% นะคงไม่จริง 100% ดอกแต่ว่าข้าวแห่งความจริงในเรื่องนี้มันก็มีแต่ก็บอกว่าคนเราเดี๋ยวนี้มันขึ้นอยู่กับดวงก็อธิบายในเรื่องของโหราศาสตร์เรื่องไสยศาสตร์ได้ฟังว่ามันไม่มีเหตุผลในตัวของมันก็บอกว่าดวงในที่นี้ก็คือว่าดอนี่คือเด็กของใครวอนี่วิ่งทางไหนวิ่งกับใครวิ่งอย่างไรงอนี่เงินเท่าไหร่เงินมากหรือเงินน้อยเงินพอไหมสามารถเกลี่ยเฉลี่ยให้พวกที่ร่วมแรงร่วมใจกันได้รับโดยสัดส่วนที่พอควรไหมแต่ถ้าหากว่าครบ3อย่างมันก็จะเจริญก้าวหน้าซึ่งก็หมายความว่าคนประเภทนี้ก็คงจะมีอยู่แล้วก็เป็นตัวอย่างที่เขานำมาประรบกันก็แสดงว่าจะให้เขากลัวต่อการถูกจับกุมคุมขังลงโทษนี่จะยากนะฮะวันก่อนเนี่ยมีข่าวที่ค่อนข้างสลดใจที่ว่านายตำรวจระดับสัญญาบัตรคือร้อยตำรวจเอกไปจับผู้หญิง2 คนไปเรียกค่าไถ่ตั้ง5 ล้านต่อรองกันไปต่อรองกันมาเหลือ1 ล้านกว่าตำรวจก็ซ่อนกลจับเอามาได้เราลองนึกดูว่าคนซึ่งอยู่ในเครื่องแบบที่ประชาชนก็มุ่งหวังว่าคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอาก็จริงก็กลับเป็นคนทำลายสันติราษฎร์เสียเองคือความสงบสุขของประชาชนเสียเองนั่นก็แสดงว่าเขาไม่แคร์ต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจที่จะรับผิดชอบต่อกฎหมายบ้านเมืองเพราะมันถึงจุดหนึ่งก็คือต้องกลัวภัยในอบาย
อย่างในกรณีของวิริยะสัมโพชฌงค์ก็เป็นเช่นเดียวกันข้อแรกเนี่ยท่านขึ้นเลยนะฮะว่าต้องกลัวภัยในอบายหมายความมาตายแล้วบังเกิดในนรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นอสุรกายอย่างใดอย่างหนึ่งหรือแม้จะเป็นมนุษย์ก็จะยากจนขัดสนนานาถาหาที่พึ่งพำนักไม่ได้เป็นที่รังเกียจเดียดฉันของบุคคลทั่วไปจะต้องออกมาในลักษณะอย่างนั้นแต่พอถึงเรื่องอบายกลายเป็นปัญหาภูเขาเลยก็คนเดี๋ยวนี้โอกาสที่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์นี่จะน้อยมากแม้จะพยายามอธิบายขยายความอย่างในหนังสือกาลามสูตรพูดไว้ยังไงที่อาตมาทำเผยแพร่ออกไปเนี่ยเผยแพร่ไปหลายหมื่นนะฮะเพื่อชี้ให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าได้ดำรัสไว้ในที่นั้นเองในกาลามสูตรนั่นเองและในตอนสุดท้ายของกาลามสูตรหลังจากรับสั่งเรื่องอะไรต่อมีอะไรมามากพอแล้วก็ให้คนจับหลักโดยที่ทำความดีละเว้นความชั่วโดยยกความชั่วหลักขึ้นมาคือโลภโกรธหลงความดีหลักขึ้นมาก็คือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วก็ไปเจริญที่พรหมวิหารทั้ง4ประการต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายให้มีเมตตาต่อสัตว์ทั้งปวงให้มีกรุณาต่อสัตว์ที่ประสบทุกข์ภัยโรคให้มีมุทิตาต่อสัตว์ที่รอดพ้นจากทุกข์ภัยโรคให้มีเบกขาต่อสัตว์ที่ประสบผลกรรมของตนแล้วเมื่อทำได้อย่างเนี้ยก็จะได้รับความอุ่นใจ4ประการเหตุต่างว่าผลบุญผลบาปไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีคนเหล่านั้นเขาก็อยู่ดีมีสุขในชาติปัจจุบันแล้วนรกสวรรค์ไม่มีก็แล้วไปแต่ถ้าเผื่อนรกสวรรค์เกิดมีขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ก็แสดงว่าดี2ชาติเป็นอย่างน้อยนะฮะทีนี้ถ้าหากว่าเราทำความชั่วแล้วเอาแหละตีต่างว่านรกสวรรค์ไม่มีเราก็เดือดร้อนในชาติปัจจุบันถ้านรกสวรรค์มีขึ้นมาก็เดือดร้อนในชาติต่อไปด้วยเพราะการเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไว้เนี่ยมันไม่มีอะไรขาดทุนเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะอย่างน้อยก็ทำให้เราเป็นคนดีในภพชาตินั้นๆสามารถอยู่ดีมีสุขอยู่ร่วมกับคนอื่นโดยปกติสุขในชาตินั้นๆเพราะการกลัวภัยในอบายเนี่ยจึงเป็นฐานสำคัญที่ผลักดันให้เห็นว่าพอถึงนรกแล้วไม่มีการกินสินบนนะคนเราจะต้องเป็นไปตามกรรมที่ใดกระทำเอาไว้กรรมเป็นตัวจำแนกแบ่งแยกให้คนเลวและประณีตแตกต่างกันออกไปพระยมไม่ได้ตัดสินนะฮะแต่กรรมที่เขาทำนั่นเองตัดสินเขาคือจากการสังเกตเนี่ยพบว่าในกรณีที่พระยมไปตัดสินเนี่ยมันมีลักษณะก้ำกึ่งคืออะไรก็ไม่เด่นชัดความชั่วก็ไม่ชัดความชั่วก็ไม่มีความดีก็ไม่ปรากฏอะไรทำนองนี้นะแล้วท่านจะไปตั้งประเด็นใหม่ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบดูสภาพจิตคนเหล่านี้เป็นยังไงเช่นถามว่าเคยเห็นเทวทูตหรือไม่นะฮะถ้าเขาบอกเคยเห็นถามว่าเทวทูตคืออะไรและมีกี่อย่างอะไรบ้างเห็นแล้วมีความรู้สึกนึกคิดยังไงเขาก็ถามไปเรื่อยๆตัวนี้กลายเป็นมาตรวัดในพื้นฐานในด้านจิตใจของบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมหรือไม่แต่ว่าการนี้ทั่วๆไปแล้วก็ตายปั๊บก็เกิดปุ๊บนะฮะตกนรกปุ๊บขึ้นสวรรค์ปุ๊บเกิดเป็นมนุษย์ปุ๊บทันทีแต่ว่ามนุษย์มันไม่ปุ๊บแต่นั้นเองมันอยู่ในครรภ์อยู่นานนะฮะส่วนสัตว์เดรัจฉานบางชนิดมันก็อยู่เร็วบ้างอยู่ช้าบ้างแต่โอปปาติกะนี่ก็เกิดปุ๊บในทันทีเลยพ้นพวกอบายเนี่ยนอกจากสัตว์เดรัจฉานแล้วเป็นโอปปาติกะทั้งนั้นพวกสวรรค์ทั้งหลายพวกเทวดาทั้งหลายพวกพรหมทั้งหลายนี่โอปปาติกะทั้งนั้นวันตายปั๊บก็เกิดปุ๊บในทันทีทันใดถ้าเราเชื่อเอาไว้มันก็เป็นการปลอดภัยเพราะที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าเราจะเว้นบาปมาบำเพ็ญความดีอย่างพระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นหลักกลางๆเอาไว้นะว่าธรรมและอธรรมนั้นให้ผลไม่เสมอกันอธรรมย่อมนำไปสู่ทุกขติธรรมย่อมนำไปสู่สุคติ
มันเป็นกฎของธรรมชาติอย่างนั้นเนี่ยพระเจ้าไม่ได้สร้างขึ้นพระเจ้าค้นพบกฎเหล่านี้แล้วก็นำมาเปิดเผยชี้แจงแสดงให้บุคคลได้รู้ได้เข้าใจแล้วก็ทำใจยอมรับถึงความจริงว่าถ้าหากว่าต้องการจะให้เกิดความสวัสดีแก่ตนนั้นก็อย่าทำความชั่วถ้าทำความชั่วแล้วยากที่จะหลุดพ้นจากผลของความชั่วก็เรียกว่าไม่มีโอกาสจะหลุดพ้นจากผลของความชั่วเพียงแต่ว่าเร็วหรือช้าเท่านั้นเองนั้นต้องพิจารณาเห็นภัยในอบายให้ชัดเจนอย่างในรายการเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมอาตมาได้นำเสนอตัวอย่างของคนที่ตายไปแล้วไปเกิดในสวรรค์วิมานตายไปแล้วเป็นเกิดเป็นเปรตนะฮะก็รายละ10 ตอนนี้ก็กำลังพูดถึงตัวตนบุคคลที่สร้างความดีเอาไว้แล้วก็ได้บรรลุมรรคผลเป็นพระบุคคลในพระพุทธศาสนาอยู่ซึ่งเรื่องเหล่านี้ที่จริงแล้วก็ปรากฏในคัมภีร์พระพุทธศาสนานี่มากเหลือเกินแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าตั้งแต่พระพุทธเจ้าเริ่มตรัสรู้ใหม่ๆแล้วก็เริ่มแสดงเรื่องนรกสวรรค์แล้วแต่ว่าแสดงแก่คนซึ่งมีวาสนาบารมีแก่กล้าพอที่จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์พอแสดงแล้วเนี่ยท่านก็รู้ท่านเข้าถึงความจริงเหล่านั้นเพราะท่านก็เป็นพระอรหันต์ท่านก็มีตาทิพย์มีญาณอย่างรู้ถึงความจริงว่าอะไรเป็นอะไรได้และต้องเห็นอานิสงส์ของความเพียรนะฮะคือความเพียรเนี่ยไม่ว่าเพียรอะไรก็ตามแม้แต่เพียรละบาปบำเพ็ญบุญเพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เป็นการกระทำที่ควรแก่การภาคภูมิใจอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่าอย่าดูหมิ่นว่าบาปมีประมาณน้อยแล้วจะไม่ให้ผลเหมือนหยาดฝนที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยาดเนี่ยสามารถทำภาชนะที่รองรับไปเต็มได้ชั้นใดถ้าบุคคลมีความพอใจยินดีในบาปและก็สะสมบาปบ่อยๆในที่สุดจิตก็จะเต็มไปด้วยบาปเช่นเดียวกันฉะนั้นในการสะสมบุญกุศลก็มีลักษณะอย่างนั้นคืออย่าดูหมิ่นว่าบุญมีประมาณน้อยแล้วจะไม่ให้ผลมันเหมือนกับหยาดฝนที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยาดเนี่ยสามารถทำภาชนะที่รองรับให้เต็มได้ฉันใดจิตใจของคนที่สะสมบาปทำบาปบ่อยๆแล้วว่าพอใจในบาปเนี่ยพอใจในกุศลนะไม่ใช่พอใจในบาปพอใจในกุศลทำบุญบ่อยๆเนี่ยบุญก็จะนำความสุขมาให้แก่บุคคลเหล่านั้นเพราะเราจับหลักตรงนี้ได้เนี่ยก็จะเห็นว่าความเพียรมันมีอยู่ทั้งสองทางนะเพียรผิดกับเพียรชอบเพียรผิดก็เพียรแล้วนี่บาปมันเพิ่มขึ้นทุกข์มันเพิ่มขึ้นใครจะเพียรยังไงก็ตามถือว่าผิดอย่างนั้นลองกลับไปดูถึงการตกเป็นทาสของยาเสพติดทาสของการพนันทาสของความซ้ำซ้อนในทางเพศเนี่ยเป็นความเพียรผิดทั้งนั้นและผลสุดท้ายก็มีความทุกข์เป็นผลทั้งนั้นไม่มีใครที่ประสบความสุขเพราะการประพฤติการกระทำเช่นนั้นนั้นหลักการต้องการในเรื่องนี้ก็คือว่าต้องเห็นโทษในอบายคือโทษของการตกนรกแล้วก็เห็นอานิสงส์คือผลดีงามของความเพียรแล้วก็ดูแนวทางการดำเนินชีวิตที่เป็นเกณฑ์หลักสำคัญสุดๆนะคือพระพุทธเจ้าหรือเห็นว่าแบบการดำเนินชีวิตของพระพุทธเจ้านั้นเป็นแบบมาตรฐานโลกนะฮะโลกเทวโลกมาแล้วโลกพรหมโลกทั้งหมดแหละคือเป็นถือว่ามาตรฐานสูงสุดเราอาจจะทำระดับสูงสุดไม่ได้แต่ว่าโดยเสด็จรอยอยู่คนบาทไปใกล้ๆก็จะเป็นการดีเราเห็นว่าการมองอะไรของคนอย่างพระพุทธเจ้าตอนเป็นพระพุทธเจ้าไม่ต้องพูดนะคือสมบูรณ์แล้วเรามองเฉพาะตอนที่ทรงเป็นชาวบ้านธรรมดาสามัญเนี่ยนะเช่นในชาดกเสริวะชาดกซึ่งเป็นชาดกแรกๆในชาดกทั้งหลายเนี่ยถ้าก็เป็นพ่อค้าลูกปัดสามัญธรรมดาคนหนึ่ง
แต่มีความซื่อสัตย์สุจริตความจริงเป็นอย่างไงเนี่ยยอมรับถึงความจริงอย่างนั้นมีพ่อค้า2 คนคนหนึ่งต่อมาก็เกิดเป็นพระเทวทัตนะฮะคนหนึ่งก็ต่อมาก็คือพระพุทธเจ้าแต่นี้เราพูดถึงชาติไกลอดีตไกลลิบล้นนะฮะนานมากมันไปเห็นถาดทองคำด้วยกันเจ้าของบ้านไม่รู้พ่อค้าที่ต่อมาเป็นพระเทวทัตน่ะนิสัยก็ขี้โลภเห็นแก่ตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแกก็ทำทีเป็นไม่ยินดียินร้ายต่อถาดทองคำคือต้องการที่เอาลูกปัดเพียงเล็กน้อยไปแลกกับถาดทองคำแล้วก็ทำทีเป็นไม่สนใจก็เดินหนีไปคิดว่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่งแต่พ่อค้าซึ่งต่อมาเป็นพระพุทธเจ้าพอมาถึงเขาก็ถาดนั้นมาแลกเพื่อขอแลกเป็นลูกปัดให้หลานท่านไปเห็นเท่าตอนนั้นท่านบอกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดของแกเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยมีไม่มากพอจะไปแลกกับถาดนี้ได้เพราะถาดนี้เป็นถาดทองคำบ้านนั้นเป็นบ้านสกุลผู้ดีที่ตกยากยังเหลือแต่ยายแก่กับหลานสาวเล็กๆคนหนึ่งยายแก่เห็นว่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มากเลยก็บอกคุณจะให้เท่าไหร่ก็ให้มาแต่ว่าถาดนี้ฉันให้รางวัลคุณในฐานะที่เป็นคนซื่อสัตย์ท่านก็มอบทั้งหมดอ่ะแล้วขอค่าพาหนะเดินกลับเท่านั้นเองเป็นเหตุให้พ่อค้าคนแรกเนี่ยกลับมาทีหลังรู้ความจริงก็โกรธแค้นมากจนขนาดว่ากอบทรายขึ้นมาที่ฐานขอจองล้างจองผลาญพ่อค้าพระโพธิสัตว์เนี่ยทุกภพทุกชาติก็นี่นิสัยเป็นอย่างเงี้ยเห็นอะไรในคิดยังไงในเรื่องใหญ่มากเราเห็นว่าคน2 คนเห็นถาดใบเดียวกันแต่คิดคนละอย่างคนหนึ่งคิดตามความเป็นจริงว่าของมันมีค่ามันไม่สามารถที่จะไปซื้อหาอะไรได้แล้วก็ไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อได้แต่คนหนึ่งนี่คิดจะฮุบเอาเป็นสมบัติส่วนตัวโดยหน้าของความโลภเพราะในพื้นฐานแบบนี้ตัวอย่างพุทธประวัติทั้งหลายเราจะเห็นว่าแต่ละตอนเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเป็นแบบในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติภารกิจการงานต่างๆว่าเราได้ทั้งนั้นเพราะว่าสิ่งที่สัมผัสเนี่ยต่างคนต่างสัมผัสแต่สำหรับพระโพธิสัตว์แล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์จากทุกเรื่องที่ทรงสัมผัสก็ทรงใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบในการพินิจพิจารณาในการเลือกเฟ้นในการตัดสินใจประพฤติกระทำอะไรลงไปก็ตามทุกฟังทั้งหลายใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายในร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็คงพูดเรื่องวิริยะสัมโพชฌงค์เป็นองค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ตรัสรู้ธรรมคือวิริยะสัมโพชฌงค์คือพูดถึงสาเหตุได้เกิดเป็นแรงผลักดันแรงกระตุ้นเตือนให้ชีวิตของบุคคลดำเนินไปบนเส้นทางแห่งความเพียรพยายามวันก่อนก็ได้พูดถึงการพิจารณาเห็นโทษในอบายซึ่งเป็นผลมาจากการประพฤติชั่วหรือประพฤติทุจริตทำอะไรไปตามอำนาจของความโลภความโกรธความหลงแล้วก็มองอานิสงส์คือผลดีงามจากความเพียรพยายามเนี่ยที่จริงเรามีตัวอย่างบุคคลในโลกนี้มีเยอะแยะไปหมดจะเรามองระดับของการศึกษาเราเรียนบางคนที่ประสบความสำเร็จในการศึกษาเราเรียนนั้นเขาทุ่มเทเวลาชีวิตลงไปเพื่อการศึกษาเราเรียนในขณะที่คนอื่นเขาคุยเขาก็เรียนในขณะที่คนอื่นเขาเที่ยวเขาก็เรียนในขณะที่คนอื่นเขาสนุกสนานให้เขาก็เรียนในขณะที่คนอื่นเขาหลับนอนเนี่ยเขายังเรียนอยู่คือเป็นผู้ตื่นในขณะที่คนอื่นเขาหลับหลายปีมาแล้วได้อ่านเจอประวัติ
เศรษฐีที่ฮ่องกงคนหนึ่งเริ่มต้นจากขอทานนะฮะก็ว่ายน้ำหนีมาขึ้นที่เกาะฮ่องกงแล้วก็กลัวจะถูกจับก็เริ่มต้นเที่ยวหลบๆซ่อนๆขอทานได้เก็บเศษอาหารกินก่อนนะฮะแล้วต่อมาก็ขอทานแล้วก็เป็นกุลีรับจ้างแบกหามอะไรต่ออะไรพัฒนาตัวเองมาเรื่อยใช้เวลาเพียง20 กว่าปีจากเป็นหนุ่มอายุ17-18นะฮะอายุ40 กว่าเนี่ยก็เป็นเศรษฐีแล้วแต่ถ้าเราดูตอนเขาทำงานเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าเป็นการสมควรคือวันหนึ่ง24 ชั่วโมงเนี่ยแกใช้ทำงานตั้ง18 ชั่วโมงแม้ขนาดที่รวยเป็นเศรษฐีใหญ่แล้วนะยังทำงานทั้ง18 ชั่วโมงเวลากินเวลาพักผ่อนเวลาอาบน้ำเวลาหลับนอนอะไรต่างๆนี่อยู่ใน8 ชั่วโมงซึ่งอยู่ใน6 ชั่วโมงนะฮะไม่ใช่ธรรมดาธรรมันก็ว่ามีนาฬิกา2 เรือนเป็นนาฬิกาปลุกดังมากนาฬิกาเรือนแรกปลุกไม่ตื่นก็เรือนที่ 2ก็ปลุกต่อต้องตื่นแล้วตื่นยังรีบลุกขึ้นทันทีไม่มีการบิดขี้เกียจเราเกินว่าเป็นการสมควรแล้วที่เขาจะรวยทุกคนบางคนเนี่ยก็ศึกษาเราเรียนเอาจริงเอาจังเช่นพระบางองค์นี่ก็ศึกษาน่าดูเลยนะฮะไม่เป็นนันหลับอันนอนดึกดื่นเที่ยงคืนอยู่กันเลยเที่ยงคืนไปตลอดถ้าเขาประสบความสำเร็จเรามันก็สมควรแก่เหตุในคนที่ขยันทำมาหากินในเรื่องอื่นๆมันก็เป็นเช่นนั้นเพราะอานิสงส์ของความเพียรเนี่ยเราดูจากตัวตนของบุคคลนี้ได้แล้วพระพุทธเจ้าของเรานั้นเป็นแบบในการใช้ความเพียรพยายามที่เราสามารถจะดูตรงไหนก็ได้เรามามองย้อนกลับไปในสมัยที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเป็นราชกุมารยังทรงพระเยาว์เล็กๆพระราชกุมารที่มีพระชนมายุแค่7 ขวบในขณะที่คนอื่นเขาสนุกสนานกันในพิธีวัปปะมงคลแรกนาขวัญเนี่ยแต่พระราชกุมารกลับใช้โอกาสที่คนอื่นก็สนใจเรื่องอื่นเนี่ยมาสนใจเรื่องพระทัยของพระองค์มานั่งสมาธิทำจิตให้สงบจนบรรลุปฐมฌานเวลาไม่เยอะไม่นานเลยเราทำกันแทบตายนะยังไม่เกิดแต่ท่านทำไม่เท่าไหร่นี่ท่านเกิดแล้วนั่นก็แสดงว่าเป็นการใช้โอกาสที่มาถึงข้าวมันคุ้มค่ามันได้ประโยชน์มากที่สุดและการที่ท่านไปเที่ยวไปพบเห็นอะไรต่างๆก็พยายามบำเพ็ญประโยชน์จากสิ่งที่พบเห็นเหล่านั้นเช่นในคราวหนึ่งเนี่ยราชกุมารเทวทัตซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเห็นหงส์บินมาในอากาศก็ยิงด้วยธนูยิงด้วยศรนะฮะหงส์ก็ไปตกในอุทยานของเจ้าชายสิทธัตถะเจ้าชายสิทธัตถะไปจับประคองอย่างทนุถนอมเอาไปรักษาเดี๋ยวท่านส่งคนมาขอหงส์คืนท่านไม่ยอมให้ท่านบอกว่าถ้าหงส์ตายแล้วนั้นเป็นเจ้าของผู้ฆ่าเป็นเจ้าของแต่หงส์ที่ยังเป็นเนี่ยผู้ช่วยต้องเป็นเจ้าของสู้กันจนขึ้นโรงขึ้นศาลนะฮะในสุดก็มีเทวดามาตัดสินให้ราชกุมารสิทธัตถะทรงชัยชนะการเสด็จไปเที่ยวกับพระสหายได้พบเห็นเหตุการณ์ต่างๆเคยเป็นเที่ยวแบบปลอมพระองค์ไปนะฮะคือไม่มีใครรู้จักก็ไปสังเกตเห็นสิ่งต่างๆซึ่งเราก็เห็นกันเยอะนะสิ่งเหล่านี้มันมีเยอะไปเพียงแต่ว่าใครไม่ได้คิดเลยไปจนถึงขนาดนั้นท่านเห็นอีกาตัวหนึ่งมันโชว์ชิ้นเนื้อที่ร้านตลาดแล้วก็บินหนีไปอีกาตัวอื่นก็บินไปแย่งตัวที่ 2ไปแย่งพอทำเนานะฮะแต่ตัวที่ 3มาแย่งอีกนี่สู้ไม่ไหวในสุดอีกตัวที่ 1ก็อ้าปากเพื่อจะจิกตัวตอบ
มื่อก่อนเนี่ยบินหลบไปหลบมาอยู่ก็เสียดายเนื้อในปากนะยังอยากจะกินเนื้ออยู่แต่เมื่อถูก2 ลุม 1ก็สู้ไม่ไหวในที่สุดก็ขายเนื้อทิ้งตกลงไปข้างล่างนี่สุนัขตัวหนึ่งเห็นข้าวก็วิ่งก็งับไปตัวที่2ก็วิ่งเขาแย่งตัวที่3ก็แย่งต่อมันเป็นภาพธรรมดาที่เราสามารถจะเห็นที่ไหนก็ได้เพียงแต่ว่าเจ้าชายท่านได้คิดท่านมองเห็นชีวิตเนี่ยว่าการครอบครองเนี่ยคือการถูกยื้อแย่งใครครอบครองอะไรไว้มากเนี่ยในที่สุดก็จะไม่ได้ครอบครองมันก็ทำนองคล้ายๆกับที่คนจีนก็พูดเอาไว้เนี่ยคนไม่ผิดแต่ผิดที่มีหยกติดตัวคือคนเราถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีอันตรายมาสู่เช่นสมมติว่าคนขอทานเนี่ยแล้วอาจจะพิการด้วยนะขอทานด้วยเนี่ยไม่มีใครไปทำอะไรแกหรอกก็จะอยู่ปลอดภัยแต่ถ้าคนเหล่านั้นโดยเนี่ยฮะไปนั่งเอาเงินไปวางไว้ใกล้ๆจะถูกปล้นถูกจี้ถูกฆ่าคนใครก็ตามที่มันครอบครองเนี่ยมันจะมีคนจ้องยื้อแย่งแล้วตัวเองก็อาจจะบาดเจ็บล้มตายไปเพราะว่าการครอบครองพยายามจะครอบครองสิ่งเหล่านั้นเพราะอีกากับสุนัขเนี่ยมันเป็นตัวอย่างว่าที่แกเลิกจากครอบครองเนี่ยเพราะเห็นว่ามันไม่คุ้มแล้วจะมาเสี่ยงชีวิตด้วยอาหารด้วยชิ้นเนื้อเพียงชิ้นเดียวเนี่ยแต่เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงนี่มันไม่คุ้มแต่ถามว่าคนอื่นคิดได้หรือเปล่าอย่างยาบ้าเนี่ยมันคุ้มอะไรไหมสุราเนี่ยคุ้มอะไรไหมตลอดทั้งการมั่วสุมทางเพศก่อนเนี่ยดูฟังข่าวร่วมด้วยช่วยกันนะฮะเขาก็เปิดเอาฟังก็ดูมีเรื่องหนึ่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ17 ปีไม่น่าเชื่อนะฮะเด็ก17 ปีมีลูก2 คนคนหนึ่ง3 ขวบคนหนึ่ง10 เดือนกว่าแสดงว่าเด็กคนนี้มีสามีตั้งแต่อายุ13แล้วมันเด็กเล็กเหลือเกินน่ะเด็กยังเรียนหนังสือนะแต่ว่าปรากฏว่าพิธีกรก็สัมภาษณ์ทางวิทยุนะคือเธอไปนอนอยู่ที่เกาะกลางถนนที่เชิงสะพานพุทธแล้วก็สามีก็ถูกตำรวจจับตัวไปเพราะดมกาวเธอเองก็ดมกาวจะนึกดูลูกเนี่ยจะเหลืออะไรแล้วฟังแล้วนี่สลดหดหู่นะฮะพิธีกรเนี่ยเขาก็พยายามจะขอลูกไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนคือติดต่อกับคุณปวีณานะฮะเพื่อจะให้ไปอยู่ที่นั้นแกไม่ยอมให้เอาแกไปด้วยแกก็ไม่ยอมแกต้องการให้สามีแกออกมาเราก็มองกลับไปเพราะอะไรเด็กเหล่านี้มันก็ถามว่าเกิดที่ไหนปรากฏเด็กเกิดกรุงเทพนี่เองแต่เพราะขาดการศึกษาเด็กไม่มีความคิดเลยเป็นเด็กที่น่าสงสารมากไม่ลูกเดียวเนี่ยขอตายกับลูกแกไม่นึกว่าลูกเนี่ยพร้อมจะตายกับแกหรือเปล่าลูกเล็กลูกตัดสินใจไม่ได้แต่แกไปตัดสินใจแทนเขาหรือถ้าคนมีความคิดสักหน่อยเนี่ยให้ลูกรอดไปก่อนตัวเองจะเป็นไรก็ช่างเถอะแต่ให้ลูกรอดไปก่อนอันนี้ไม่เอาจะให้ลูกตายตามไปด้วยนั่นก็คือปัญหาเรื่องสิ่งที่เราสัมผัสเราพบเราเห็นเราได้ยินเนี่ยตัวอย่างมันเยอะไปตัวอย่างรุ่นเดียวกับหนูคนนี้เด็กผู้หญิง17 ปีนี่ที่ก็อยู่ในเครื่องแบบของนักเรียนอยู่ในเครื่องแบบของนักศึกษาอยู่ในฐานะของคนที่ทำมาอาชีพประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้เนี่ยมันก็เด็กก็ไม่ใช่เล็กนะฮะแต่นี่อะไรกับมีสามีตั้งแต่อายุ13แล้วก็มีลูกพ่วงติดมาด้วยงานอาชีพไม่มีดูสิไม่ทำงานอาชีพอะไรแล้วถามว่ากินข้าวที่ไหนก็ไปขอข้าวพระกินก็หมุนเวียนขอกันไปอย่างเงี้ยที่วัดโอนึงก็มีเยอะนะคนมาขอข้าวกินแต่ละวันมันเป็นภาพที่น่าสลดคือตัวอย่างที่ดีเยอะไปไม่ไปยึดถือเป็นแบบอย่างแต่เอาตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยมายึดถือเป็นแบบ
ในขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะนะไปเรียนเอาจากอีกาไปเรียนเอาจากสุนัขสามารถจะเรียนได้สามารถหาประโยชน์จากเรื่องเหล่านั้นได้เพราะแบบอย่างทั้งหลายเนี่ยที่จริงครูมันมีทุกคนทุกแห่งเราสังเกตว่าบางครั้งเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เอามาจากคนตอนเป็นราชกุมารนะคนแก่คนเจ็บคนตายที่เรียกว่าเทวทูตเนี่ยที่จริงมันเป็นภาพปกติธรรมดาเป็นผู้สื่อข่าวที่ประเสริฐแปลว่าไอ้แก่หนักๆเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะแต่ว่าแก่ทั่วไปก็ทรงเคยเห็นเพราะพระองค์เองก็ตั้ง29 พรรษาแล้วไม่ใช่เด็กแล้วเพียงแต่ว่าแก่ทรุดโทรมมากๆเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าถูกกีดกันเอาไว้ถูกขัดขวางเอาไว้ป้องกันเอาไว้อาจจะไม่เห็นจริงๆนะฮะแต่ว่าพระเจ้าสุโธทนะเองก็ต้องแก่29 ปีที่อยู่ด้วยกันพ่อกับลูกเนี่ยต้องเห็นพ่อแก่ไปเยอะแล้วคนที่ใกล้ชิดกับพระองค์พระนางมหาวชาวดีโคตมีก็ต้องทรงพระชราลงไปแต่ว่าแรงกระแทกใจที่แรงๆเนี่ยมันแก่มากๆป่วยหนักมากแล้วก็ตายเลยนะหมายความว่าแรงเหล่านี้ที่จริงกระแทกสูงแต่ถามว่าคนเราเนี่ยเคยเห็นภาพเหล่านี้ไหมก็เยอะไปฮะเวลานี้ที่จริงดูหนังสือพิมพ์ได้ทุกวันเลยครับภาพเหตุการณ์เหล่านี้มีปรากฏทางสื่อสารมวลชนทางโทรทัศน์ทางหนังสือพิมพ์เนี่ยมีอยู่เป็นอันมากเพียงแต่ว่าคนไม่ได้คิดเอาสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียนเท่านั้นเองเพราะหลักการอย่างหนึ่งที่พระเจ้าทรงสั่งสอนเนี่ยคือการไม่คบผ่านการคบบัณฑิตเนี่ยที่จริงก็คือยึดถือรูปแบบของท่านในโลกนี้มันมีรูปแบบคนสองกลุ่มคือคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็คือคนไม่ดีกลุ่มหนึ่งก็คือคนดีทีนี้ถ้าคนเราฝ่ายดีสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปยึดถือใครก็ตามนะฮะเป็นรูปแบบที่ก็เป็นคนดีเราก็ยึดถือท่านเป็นแบบเวลานี้ในวงการกระทรวงศึกษาธิการเขาปฏิรูปการศึกษาก็มีอะไรคำหนึ่งโก้จังเขาบอกว่าครูต้นแบบมันไม่ใช่ง่ายนะครูต้นแบบนี่เพราะว่าดูฟังแกพูดแล้วก็ไม่น่าจะมีต้นแบบอะไรได้มันสร้างเป็นภาพใหญ่โตขึ้นมาจนคล้ายๆกับการเคลื่อนไหวทุกอย่างนี่สามารถจะสั่งสอนคนอื่นได้ถึงมาว่าครูเหล่านั้นจะต้องดีสุดๆแต่นะฮะไม่งั้นเป็นต้นแบบแก่เด็กไม่ได้คือคำพูดในบางทีมันฟังแล้วสื่อสารไม่เข้าใจต้นแบบหมายความมาหล่อมากี่อันเนี่ยมันเหมือนกันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นครูคนนี้ก็สอนเด็กแล้วก็หล่อหลอมเด็กได้ดีเหมือนกับแกหมดมันก็เกินไปนะแต่ว่าบัณฑิตเนี่ยมันมีอยู่จริงในโลกอ่ะแล้วก็มีอยู่มากเพียงแต่ว่าเราก็จับประเด็นหลักสักอย่างสองอย่างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวในการดำเนินชีวิตประวัติเนี่ยของพระพุทธเจ้าเราลองดูที่ทรงทรมานพระวรกายก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยสิ่งที่นำมาแบบในการคิดมันก็ธรรมดานะไม่มีอะไรครั้งหนึ่งก็คือเรื่องสายพิณทรงชำนาญในการดีดพิณอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในขณะนั้นไม่ได้ฉุกคิดแต่นั้นเองว่าการปฏิบัติของพระองค์นั้นมันเป็นสายพิณประเภทตึงไปแล้วแล้วก็เมื่อก่อนที่อยู่ในวังนั้นก็เป็นสายพิณประเภทที่หย่อนไปไอ้ตึงก็ดีดขาดไอ้หย่อนก็ดีดไม่มีเสียงมันทำยังไงถึงจะหาจุดกลางได้ในหนังสือประทีปแห่งทวีปเอเชียเนี่ยท่านเขียนเป็นคำกลอนไว้ตอนนี้ตรงนี้ท่านเขียนเป็นคำกลอนไว้ว่าดีดพิณจับระบำจงทำสายให้พอดีตึงนักสายมาขาดเพลงพินาศหมดเสียงใสหย่อนนักสายหมดไปจงทำสายพอดีก็ฟังแต่นั้นเองก็คิดไปอีกเรื่องหนึ่งคือแทนที่จะสนพระทัยในเรื่องสายพิณไม่สนพระทัยการปฏิบัติของพระองค์เรามาวิเคราะห์ตรวจสอบการปฏิบัติของพระองค์เมื่อเวลาเนี้ยพระองค์เป็นสายพิณประเภทไหนเกินว่าเป็นสายพิณประเภทที่ตึงเกินไป
อดอาหารไม่ยอมเสวยเลยเนี่ยมันไม่ได้หรอกคนเราในที่สุดก็ตัดสินพระทัยเปลี่ยนวิธีการทีนี้เมื่อเปลี่ยนวิธีการแล้วมาบำเพ็ญมาเริ่มเสวยพระกยาหารจนพระวรากายมีเรี่ยวแรงมีกำลังกายแข็งแรงดีเป็นปกติแล้วเนี่ยก็มาเริ่มวิเคราะห์ตรวจสอบที่พระองค์เองเราเทียบเคียงกับท่อนไม้เห็นไหมครูเนี่ยท่อนไม้แต่เองเป็นครูคราวนั้นเป็นภาษาที่สละสลวยไพเราะมากหนังสือพุทธประวัติเนี่ยอาตมาจำได้ตั้งแต่เป็นเนรเล็กๆนะมันไพเราะมันซึ้งมากมันกินใจมากเลยเป็นท่อนไม้3 ท่อนท่อนหนึ่งเนี่ยแช่น้ำอยู่ไม้สดแต่ก็แช่น้ำอีกท่อนหนึ่งเป็นไม้สดแต่วางบนบกท่อนหนึ่งเป็นไม้แห้งและวางบนบกเกิดความคิดเป็นกระบวนการยิ่งใหญ่มากในข้อแรกก็สมณพราหมณ์เราใดเราหนึ่งที่กายก็ยังไม่ออกจากกามจิตใจก็ยังพัวพันหมกมุ่นอยู่ในกามสมณพราหมณ์เหล่านั้นแม้ใช้ความเพียรพยายามให้แสบเผ็ดยังไงก็ตามก็ไม่สามารถบรรลุคุณพิเศษได้เหมือนไม้สดที่ชุ่มอยู่ด้วยยางและวางไว้ในน้ำบุคคลผู้ต้องการไฟนำมาสีกันเนี่ยไม่สามารถจะให้เกิดไฟได้ท่อนที่2พอสมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งแม้กายก็ออกจากกามแล้วแต่ว่าจิตใจยังพัวพันหมกมุ่นอยู่ในกามสมณพราหมณ์เหล่านั้นแม้ใช้ความเพียรพยายามให้เสร็จเผ็ดสาหัสยังไงก็ตามจะไม่สามารถบรรลุคุณพิเศษได้เหมือนไม้สดที่ปราศจากยางจริงเหมือนไม้สดที่ชุ่มอยู่ด้วยยางแม้จะวางไว้บนบกก็จริงแต่ว่ามันก็ยังเปียกยางอยู่คนต้องการไฟนำมาสีเข้าเนี่ยไม่สามารถจะให้เกิดไฟขึ้นมาได้ในสุดมันก็มาตรวจสอบพระองค์ว่าพระองค์นี่เป็นท่อนไม้ประเภทไหนดูที่พระทัยก็เห็นว่าที่จริงมันค่อนไปทางท่อนไม้ประเภทที่3เพราะตอนนั้นทรงมาเป็นเพียรทางจิตมีความสงบเยอะแล้วนะฮะแต่ว่าไม่หมดแต่นั้นเองสมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งมีกายก็ออกจากกามแล้วทั้งจิตใจก็ไม่พัวพันหมกมุ่นอยู่ในกามสมณพราหมณ์เหล่านั้นเมื่อใช้ความเพียรพยายามที่ถูกทางก็สามารถบรรลุคุณพิเศษได้เหมือนไม้สดเหมือนไม้แห้งที่ปราศจากยางและวางไว้บนบกบุคคลที่ต้องการไฟนำมาสีก็สามารถให้เกิดไฟขึ้นมาได้นี่เราเห็นว่าครูนี่มันมีทุกคนทุกแห่งที่เขาพูดจะเอาเยี่ยงอย่างคือบางอย่างเนี่ยเอาทั้งเยี่ยงทั้งอย่างได้บางอย่างก็เอาอย่างแล้วเอาเยี่ยงที่เอาอย่างกาแต่ยาวเยี่ยงกาแต่เอาอย่างกาเนี่ยคือกามันขี้โกงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันขยันมันฉลาดมันตื่นเช้าไม่นอนจนตะวันโด่งเพราะฉะนั้นตัวอย่างของอีกาเนี่ยเอาเป็นแบบได้ในการตื่นเช้าแต่ว่าไม่เอาตัวอย่างในรูปของการขี้โกงชอบลักขโมยอาหารด้านตลาดต่างๆเนี่ยซึ่งก็ที่จริงก็เรื่องของสัตว์นะธรรมดาของสัตว์แกก็ไม่รู้ว่าจะลักขโมยหรือไม่แกก็หากินของแกก็เป็นปกติธรรมดาของแกเพราะการดูพิจารณาทางดำเนินชีวิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็สามารถจะจับหลักได้ว่าพระพุทธเจ้านี่สามารถเป็นแบบให้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแล้วไม่ยึดติดในสิ่งที่ทรงลงมือทำแต่ว่าทำอะไรทำจริงจะต้องพิสูจน์ยืนยันหลักการที่ถูกต้องได้ไม่ใช่ว่าทำหยุดคือจับอะไรจะทำจริงแล้วก็พิสูจน์ได้เด็ดขาดเลยว่าถูกหรือไม่ถูกเนี่ยเพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญในเรื่องความเพียรพยายามเนี่ยมันต้องเอาจริงเอาจังเวลาความเพียรก่อนจะตรัสรู้เนี่ยทรงทำความเพียรประเภทที่เรียกว่ายอมตายท่านเรียกว่าจาตุรงกมหาประธานคือความเพียรที่ประกอบด้วยองค์4ทรงอธิษฐานพระทัยแบบเด็ดเดี่ยวว่าเลือดเนื้อในกายของพระองค์จะเหือดแห้งไปก็ตามยังเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตาม ยังเหลือแต่เนื้อในกายของพระองค์จะเหือดแห้งไปก็ตาม ยังเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตาม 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 ยัง
หากว่าไม่สามารถตรัสรู้คุณพิเศษได้แล้วเนี่ยจะไม่ลุกขึ้นจากอาสนะตอนประทับนั่งคราวนั้นเนี่ยมีสองอย่างท่านเองคือตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่งั้นก็ตายไม่มีประตูที่สามให้ออกเพราะความเพียรในลักษณะนี้บางครั้งก็ทรงสอนพระเหมือนกันก็ทรงเห็นว่าบางองค์ก็ย่อหย่อนนะฮะจับปล่อยวางไม่ค่อยต่อเนื่องแล้วในที่สุดก็รับสั่งย้ำเตือนให้ใช้ความเพียรพยายามอย่างนั้นแน่นอนเราก็ไม่ถึงเอาขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าทำยังไงว่าอย่าอ่อนแอต่อปัญหาต่ออุปสรรคต่ออันตรายทั้งหลายงานทุกอย่างมันก็ท้าทายสติปัญญาของมนุษย์เราสามารถที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จได้หรือไม่การมองคนทั้งหลายเนี่ยคือคนที่ล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่น่าจะชื่นชมยินดีอะไรเพราะว่าเขาเองก็ตัวไม่รอดเราเป็นแบบอะไรไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นแรงผลักดันว่าเราไม่ต้องการเป็นอย่างที่เขาเป็นตกลงว่าไอ้คนขี้เกียจเนี่ยก็กลายเป็นเครื่องเตือนใจเราได้ว่าถ้าเราขี้เกียจอย่างคนเนี้ยเราก็จะเป็นอย่างคนนี้เราจะล้มเหลวอย่างคนนี้เราจะตกต่ำอย่างคนนี้เราก็ได้ประโยชน์จากคนเหล่านั้นวันขอทานเนี่ยบางทีก็เป็นครูเราได้ในการมองในการคิดในการพิจารณาเนี่ยเพราะฉะนั้นรูปแบบแต่ที่จริงมันเอาตรงไหนก็ได้แต่ว่าคิดเป็นหรือเปล่าคิดหาประโยชน์จากเรื่องเหล่านั้นให้ได้ทีนี้ปฏิปทาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราส่วนใหญ่เราก็ดูพวกชาดกนะเราจะเห็นว่าในเรื่องชาดกเนี่ยมันเป็นแบบในการดำเนินชีวิตของพระองค์แล้วก็แสดงให้เห็นทั้งบารมีธรรมในด้านต่างๆว่ามีอยู่เปี่ยมล้นภายในพระทัยของพระองค์ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคภัยอันตรายจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามจะทรงฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้และในที่สุดก็ประสบความสำเร็จที่มีความประณีตยิ่งขึ้นไปโดยลำดับวันวิริยะสัมโพชฌงค์เนี่ยเราจึงสามารถเรียนรู้ที่ไหนก็ได้นะฮะอย่างที่บอกและเวลาเนี้ยเรานำตัวอย่างบุคคลประสบความสำเร็จมาเผยแพร่กันในสื่อต่างๆเคยดูรายการโทรทัศน์เดี๋ยวคนซึ่งประสบความสำเร็จเป็นลูกชาวนายากจนคนหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จจนเป็นอะไรวันก่อนรู้สึกว่าเลขาธิการสปช.นะฮะคือสำนักประถมศึกษาแห่งชาติยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างแต่ก็ไม่ได้ฟังรายละเอียดเท่าไหร่นักเพราะว่ามีงานอยู่เพียงแต่ว่าเราก็มีตัวอย่างเหล่านี้นำมาเสนอกันให้ได้คิดและได้พิจารณากันทั้งฟังทั้งหลายแต่ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ร่มพระโพธิญาณในวันนี้คงปรารภถึงเหตุที่ให้เกิดวิริยะสัมโพชฌงค์ซึ่งได้ขยายมาโดยลำดับเห็นว่าเป็นนัยยะที่ครอบคลุมการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมะข้ออื่นๆด้วยเพราะว่าเราจะละชั่วหรือประพฤติดีก็ตามล้วนแล้วแต่ว่าต้องใช้ความเพียรพยายามด้วยกันทั้งนั้นคือได้เกิดวิริยะสัมโพชฌงค์นั้นคือหนึ่งพิจารณาเห็นภัยในอบายสองเห็นอานิสงส์ของความเพียรสามพิจารณาเห็นทางดำเนินของพระพุทธเจ้าแล้วก็สี่พิจารณาเห็นทางดำเนินของพระอริยบุคคลทั้งหลายก็ในที่นี้ใครจะยกตัวอย่างพระอริยบุคคลขึ้นมาสักรูปหนึ่งเป็นว่าท่านก็เป็นแบบฉบับในการใช้ความเพียรพยายามที่ต่อเนื่องเอาจริงเอาจังไม่ทอดทิ้งความพยายามไม่ว่า
จะหนักหนาสาหัสสากันยังไงก็ตามมีพระอรหันต์รูปหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นยอดแห่งสาวกทั้งหลายที่ใช้ความเพียรพยายามมากเป็นพิเศษท่านชื่อว่าพระโสนโกลิวิสะก็เป็นบุตรเศรษฐีมีฐานะทางสังคมสูงแต่ว่าที่แปลกก็คือฝ่าเท้าท่านบางแล้วก็มีขนอ่อนๆในงอกอยู่ที่ฝ่าเท้าก็กลายเป็นมนุษย์ที่แปลกพิสดารไปคนก็นำไปถวายให้พระเจ้าพิมพิสารในทอดพระเนตรแต่คนที่ต้องการดูก็แห่ตามไปดูนะฮะก็แบบไทยมุงทั้งหลายก็ยังนึกไม่ออกว่าดูไปทำอะไรก็ไม่เห็นมันได้อะไรขึ้นมานะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องแปลกตอนนั้นเองแต่ก็ให้คำตอบอะไรแกเราไม่ได้เราได้ประโยชน์อะไรในการดูอย่างเนี้ยเพราะงั้นพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าพระสากตะท่านจึงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้คนก็เบี่ยงเบนความสนใจจากคนที่มีขนที่เท้ามาดูที่อิทธิปาฏิหาริย์แล้วคนก็เฮกันมาดูที่ฝ่ายพระเถระจึงแสดงแล้วก็นำคนเหล่านั้นไปใกล้พระพุทธเจ้าแล้วก็เข้าไปกราบแทบบาทของพระพุทธเจ้าคนเหล่านั้นก็นึกว่าโอ้โหเมื่อก่อนภิกษุนี้มีอานุภาพมากกลายเป็นลูกศิษย์ของภิกษุอีกรูปหนึ่งคือเขายังไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็เลยก็เข้าไปเฝ้าพระเจ้าก็ทรงแสดงธรรมะสั่งสอนให้คนเหล่านั้นได้ฟังโสนโกลิวิสะเองโสนเองนี่เขาไปด้วยก็เกิดฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดเลื่อมใสสนใจที่จะออกบวชเมื่อคนหลีกกลับกันไปหมดแล้วแกก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเขาบวชเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาพระเจ้าก็ทรงประทานพุทธานุญาตให้ท่านได้บวชตามที่ต้องการแต่ท่านเป็นคนเอาจริงเอาจังคือทำอะไรเนี่ยทำจริงหมดจนถึงก็เดินจงกรมคือเจริญกรรมฐานนี่แหละคือกรรมฐานที่จริงมันก็ทำได้หลายแนวจะนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้หรือแม้แต่นอนก็ได้นะตัวการสำคัญมันอยู่ที่ใจซึ่งระลึกรู้อยู่ที่อารมณ์ซึ่งเรากำหนดระลึกก็แล้วแต่อะไรตัวที่ฝึกมากจริงๆก็คือสติสัมปชัญญะความเพียรนะฮะตัวที่ถูกฝึกนี่ฝึกสร้างสติสัมปชัญญะแต่ว่าความเพียรมันเป็นพลังขับเคลื่อนที่เสริมไม่มีสติสัมปชัญญะพอเกิดสติสัมปชัญญะตัวสมาธิตัวศรัทธาต่างๆก็เกิดตามมาเองเพราะงั้นพระโสนโกลิวิสะเนี่ยท่านก็ใช้อิริยาบถทั้งหลายเนี่ยในการเจริญกรรมฐานแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเดินจงกรมไม่ไหวเพราะเท้ามันบางแล้วก็ไม่ได้สวมรองเท้าสมัยนั้นยังไม่มีพุทธานุญาตเรื่องรองเท้าท่านก็เดินจงกรมกลับไปกลับมานะฮะจนเท้าแตกเลือดโชกก็เหมือนกับสถานที่ที่ถูกเขาฆ่าสัตว์มานะฮะพระพุทธเจ้าเสด็จไปดูแล้วก็รับสั่งสอบถามทราบความก็เรียกเธอมาและอธิบายให้เข้าใจเพราะความเพียรพยายามเนี่ยทำมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีถ้าทำมากเกินไปเนี่ยใจมันฟุ้งซ่านกายประสบทุกขเวทนาในสุดใจก็จะฟุ้งซ่านแต่ถ้าความเพียรมันน้อยใจก็จะไม่สงบเพราะฉะนั้นต้องให้ทำพอดีแล้วก็ทรงยกตัวอย่างเรื่องการดีดพิณซึ่งท่านมีความชำนิชำนาญอยู่แล้วท่านก็มาปรับความเพียรพยายามของท่านจนลงตัวพอดีในที่สุด
บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ที่ถือว่ายอดมากๆทำความเพียรเด็ดเดี่ยวมากๆคือไม่ได้คำนึงถึงจะเจ็บจะปวดจะทุกข์ทรมานอะไรก็ตามเราเห็นว่าปฏิปทาของพระอริยบุคคลเนี่ยก็น่าจะสำเร็จมันเหมือนคนรวยที่เขาประกอบอาชีพเขามาดูแล้วก็น่าจะสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าทำจริงมากในความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมากมุ่งมั่นต่อสู้กับชีวิตมันก่อนเนี่ยไปดูรายการอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะขยันแล้วรวยอะไรเนี่ยนะก็ที่จริงถ้ามีโอกาสก็พยายามฟังนะฮะพยายามฟังเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ในการสื่อสารธรรมะได้อย่างดีแล้วก็เป็นตัวอย่างบุคคลในบ้านในเมืองเราเพียงแต่ว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราคนในบ้านในเมืองเรามาเป็นแบบอย่างเนี่ยมันจะถูกริษยาเสียก่อนแล้วในที่สุดก็เอามาเป็นแบบไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นพระส่วนใหญ่ก็จะไปมองที่พระรัตนตรัยคือเอาพระพุทธเจ้าเอาพระอริยสงฆ์เนี่ยมาเป็นแบบรู้สึกว่าไม่ผูกพันกับตัวตนของบุคคลแล้วก็ท่านก็เป็นแบบที่สำเร็จรูปมาแล้วอย่างเมื่อหลายปีที่แล้วประมาณปศ2537เนี่ยนะฮะเราก็ทำหลักสูตรวิชาพระพุทธศาสนากันมีการเสนอที่จะเอาประวัติพระเถระที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยฮะที่ดังๆอยู่มีชีวิตอยู่เนี่ยมาให้เด็กศึกษาแล้วเรียนอาตมาก็เลยค้านเอาไว้บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าพระปุถุชนเนี่ยเราไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าว่าเราเรียนจนเด็กรู้สึกดื่มด่ำเคารพนับถือศรัทธาต่อท่านรูปนั้นได้มากแต่ว่าในที่สุดต่อมาเนี่ยท่านปรากฏว่าเป็นคนที่มีความผิดพลาดบกพร่องอะไรขึ้นมาเนี่ยเด็กมันช็อกโลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังในการที่จะไปยกตัวอย่างใครขึ้นมาเนี่ยเพราะงั้นเราเอาตัวอย่างพระอรหันต์ที่ท่านใช้ความเพียรพยายามอย่างแรงกล้าอย่างพระจักคุบาลในอีกองค์หนึ่งเป็นลูกเศรษฐีมีทรัพย์มากสละทรัพย์สมบัติออกบวชตั้งแต่วัยยังหนุ่มอยู่น้องชายขอร้องไม่ให้บวชเพราะว่าให้บริโภคทรัพย์สมบัติให้สบายซะก่อนค่อยบวชตอนแก่ๆท่านก็มีเหตุผลของท่านน่ะท่านบอกคนแก่จะทำอะไรได้แม้มือเท้าของตัวเองยังควบคุมไม่ได้จะประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ยังไงในสุดท่านก็ตัดสินใจบวชแต่บวชแล้วเนี่ยมันเกิดไม่แน่ใจต่อชีวิตหน่วยชีวิตเราจะอยู่ได้ตลอดเหรอแล้วถ้าเกิดตายในระหว่างนี้จะทำยังไงในที่สุดก็ตัดสินใจบำเพ็ญกรรมฐานเข้าป่ากับเพื่อนภิกษุด้วยกันแล้วก็อธิษฐานคนอื่นว่าอธิษฐานบ่ทำเนานั้นท่านอธิษฐานดุเดือดมากคือถือไม่นอนเป็นวัดคืออยู่อย่าบทยืนเดินนั่งแต่จะไม่นอนไม่ให้หลังนี่ถึงพื้นมันก็ทำไปได้หรอกแต่ไปพอถึงกลางพรรษาเข้าเนี่ยไปเดือนกว่าเนี่ยตามันไม่เล่นด้วยแล้วตามันเกิดอาการผิดปกติขึ้นมามีน้ำตาไหลแล้วก็มีตาแดงเพื่อนก็ไปหาหมอมาให้ดูแลหมอก็วางยาหมอสมัยนั้นก็เก่งเหมือนกันนะคือถ้านอนหยอดยาตามปกติแล้วเนี่ยแกรับประกันในหายเลยแต่เนื่องจากท่านอธิษฐานว่าอย่างนั้นท่านก็ไม่ยอมนอนเพื่อจะหยอดยาแล้วก็นั่งหยอดไอ้น้ำยามันก็ไม่เข้าไปนะฮะ
ในสุดหมอก็ขอร้องก็แล้วอ้อนวอนก็แล้วขู่ก็แล้วท่านก็ไม่ยอมในสุดหมอก็เลิกรักษาท่านก็มาถึงคราวที่จะต้องเลือกว่าจะเอาตาในหรือตานอกกันแน่จะเอาตาในไว้โดยละทิ้งสัจจะปฏิญาณหรือสัตยาธิฐานของตัวเองหรือว่าตานอกมันจะบอดก็บอดไปจะสร้างตาในคือปัญญาให้มันเกิดขึ้นให้ได้ในสุดท่านก็เลือกเอาตาในแล้วตาก็บอดพร้อมกับกิเลสหมดพร้อมกับตาบอดนั่นคือแสดงความเพียรพยายามที่สุดยอดเป็นตัวอย่างแต่ว่าตัวอย่างขนาดนั้นมันคนมีวาสนาบารมีระดับพระอรหันต์เพียงแต่ว่ายกมาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าผลสำเร็จในชีวิตของคนไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามไม่มีอะไรที่สำเร็จได้ลอยๆไม่มีอะไรที่ร่วงหลุดมาจากฟากฟ้าแต่เป็นเรื่องที่คนจะต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างแรงกล้าแล้วก็ดูตัวอย่างบุคคลเหล่านี้สามารถจะดูที่ไหนก็ได้ประการต่อไปก็คือเคารพต่อบิณฑบาตคือหมายความว่าพระเราเนี่ยเลี้ยงชีวิตด้วยอาหารและบิณฑบาตที่คนอื่นเขาบริจาคให้แล้วก็ชาวบ้านก็ให้การทนุบำรุงอุปถัมภ์พระก็มีหน้าที่ศึกษาประพฤติปฏิบัติเผยแผ่กันไปแต่ว่าการที่เขาให้เนี่ยการที่เขาทนุบำรุงด้วยจตุปัจจัยโดยอาหารและบิณฑบาตเพราะเห็นว่าพระท่านมีหน้าที่ศึกษามีหน้าที่ประพฤติปฏิบัติมีหน้าที่เผยแผ่มีหน้าที่ดูแลรักษาพระศาสนาเขาเองทำมาหากินประกอบอาชีพแต่พระนั้นไม่ได้ประกอบอาชีพอย่างเขาก็ให้การทนุบำรุงเราก็นึกว่าชีวิตของเรานั้นเนื่องด้วยคนอื่นถ้าคนอื่นก็ไม่ให้เลี้ยงดูไม่ทนุบำรุงไม่อุปถัมภ์เราก็อยู่ไม่ได้ดังนั้นท่านจึงสอนให้พิจารณาถึงคุณูปการที่ชาวบ้านเขาอุปการะต่อพระสงฆ์เพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติไปให้เหมาะสมแก่คนที่ชาวบ้านเขาทนุบำรุงด้วยปัจจัยสี่ไม่เห็นแก่ความเกียจคร้านเห็นแก่ความสะดวกสบายเพียรพยายามประพฤติปฏิบัติพัฒนาตัวเองอย่างเอาจริงเอาจังแล้วก็เมื่อเราพิจารณาเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความสำนึกว่าที่จริงเราก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไรกับเขาคือนึกบางทีเนี่ยก็อย่างวันก่อนเนี่ยเขานิมนต์ไปปาฐกถาที่จังหวัดขอนแก่นก็ญาติโยมเหล่านั้นเราไม่รู้จักสักคนหนึ่งนะแต่ไปถึงนี่ปรากฏว่าโยมเขาคุ้นอ่ะเขาทักทายเขาเข้ามาหาเขาแสดงความดีอกดีใจเพราะเขาได้ดูรายการโทรทัศน์ที่มาออกในวันเสาร์มันในวันจันทร์อังคารพุธวันเสาร์ทางช่อง 9ไปต่างจังหวัดที่คนรู้จักเยอะขึ้นเครื่องบินคนก็รู้จักทักทายยกมือไหว้เข้ามาหาเจอที่แอร์พอร์ตก็มีคนรู้จักว่าเนี่ยเราก็ที่จริงเราก็ไม่รู้จักกับเขาไม่เป็นญาติพี่น้องอะไรกับเขาแต่ว่าเขาก็ให้ความเคารพนับถือให้ความเป็นกันเองให้ความสนิทสนมคุ้นเคยเพราะว่าก็เห็นว่าเราทำงานพระศาสนาเพราะว่าที่เขาอ้างนี่เขาอ้างเรื่องดูรายการโทรทัศน์นะฮะดูรายการโทรทัศน์ก็ไม่ได้ถามว่าฟังวิทยุด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเขาดูรายการโทรทัศน์เขาบอกเขาดูทุกเช้าเอาขนาดว่ามาถึงแอร์พอร์ตแล้วจะเช็คอินไปแล้วนะฮะจะเข้าจะออกไปแล้วเนี่ยแอร์โฮสเตสที่เขาเจ้าหน้าที่ที่เขาเช็คตั๋วเนี่ยเขาพอเห็นก็ดีใจยกมือไหว้ดีอกดีใจแหมดิฉันนี่ฟังท่านเทศทุกคืนทุกหัวรุ่ง
เพิ่งเห็นหน้าวันนี้เองอะไรเนี่ยเราก็เราก็ไม่รู้จักเขาก็อนุโมทนาเขาเท่านั้นเองทีนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าพระนั้นเป็นคนของประชาชนแต่ว่าการคิดอย่างนี้มันไม่ใช่คิดเฉพาะพระนะฮะความคิดเนี่ยมันคือความเพียรพยายามเนี่ยเป็นเรื่องของคนทุกคนต้องทำไม่ใช่ว่ากะเกณฑ์ให้พระทำเพียงอย่างเดียวเราเองก็ต้องทำด้วยข้อต่อไปก็คือพิจารณาความเป็นธรรมทายาทคือพุทธบริษัททุกคนเนี่ยถือว่าเป็นธรรมทายาทคือผู้รับมรดกธรรมของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะต้องตระหนักในภารกิจในการทำหน้าที่ของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือหน้าที่หลัก4ประการอย่างที่ว่าเนี่ยคือพยายามศึกษาเต็มตามสติกำลังของเราพยายามประพฤติปฏิบัติให้เต็มตามสติกำลังของเราแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ชี้แจงแสดงศาสนธรรมแก่บุคคลอื่นโดยวิธีการต่างๆนะมีความหลากหลายโดยวิธีการต่างๆแล้วก็เมื่อมีศาสนภัยมีอันตรายต่างๆเกิดขึ้นแก่ศาสนานั้นจะต้องมีความพร้อมที่จะแก้ไขปรับประวัติเหล่านั้นให้ยุติลงด้วยความเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นภารกิจในฐานะของศาสนาทายาทแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะว่าวันก่อนไปอ่านพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับประชาชนเป็นนักวิชาการเป็นด็อกเตอร์คนนี้เขาชอบพูดอะไรมันเวอร์เกินเหตุเกินผลไปเรื่อยเลยหลายครั้งหลายหนแล้วเคยสังเกตเขาหลายครั้งหลายหนแล้วน่าจะยังไม่เคยบวชเรียนมาในศาสนาคือไปเข้าใจว่าชาวบ้านเนี่ยมีหน้าที่ในการมาบริหารคณะสงฆ์มาปกครองคณะสงฆ์คือที่จริงมันทำหน้าที่กันสมัยพุทธกาลก็ไม่มีหรอกชาวบ้านมาปกครองคณะสงฆ์เนี่ยไม่มีหรอกเขามาอุปถัมภ์แล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนพุทธบริษัทด้วยกันหมายความว่าพระก็เป็นพุทธบริษัทฝ่ายนักบวชเขาก็เป็นพุทธบริษัทฝ่ายฆราวาสแล้วต่างคนก็อยู่ในศีลในธรรมตามต้องควรแก่ฐานะตัวเองรักษาแค่ศีล5จะมาบริหารพระสงฆ์ได้ยังไงพระสงฆ์ไม่รักษาศีลทั้ง207คือไม่รู้จักประมาณตัวเองนะฮะพูดจาแล้วก็ดูแล้วมันน่าสลดไม่รู้จักประมาณตัวเองเลยพวกคนนี้ตัวเองในศีล5รักษาได้หรือเปล่าเคยรักษาศีล8ไหมเคยรักษาศีลอุโบสถไหมในโอกาสต่างๆเนี่ยนั่นก็คือมันไม่ใช่เจ้านายนะฮะเรามีศักดิ์สถานะเป็นศาสนาทายาทด้วยกันแต่ไม่ใช่ชาวบ้านเป็นเจ้านายพระหรือพระเป็นเจ้านายชาวบ้านแต่ว่าอาศัยซึ่งกันและกันศาสนานั้นพุทธบริษัทต้องช่วยกันดูแลรับผิดชอบในการศึกษาก็ศึกษาโดยกันตามสมควรแก่ฐานะในการปฏิบัติก็ปฏิบัติโดยกันตามสมควรแก่ฐานะในการเผยแผ่ก็เผยแผ่ด้วยกันอย่างน้อยนี่ชาวบ้านก็เผยแผ่ภายในครอบครัวสั่งสอนลูกหลานให้อยู่ในศีลในธรรมให้อยู่กระร่องกระรอยไม่ตกเป็นทาสของยาบ้าไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเสพติดให้โทษทั้งหลายไม่มัวเมาหมกมุ่นในพวกอบายมุขทั้งหลายไม่เที่ยวเตะในกลางคืนไม่เป็นนักเลงสุราเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรอะไรต่างๆเนี่ยนั่นก็เป็นเรื่องที่จะต้องชี้แจงแนะนำสั่งสอนกันไม่ใช่ว่าโยนให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นทายาทแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งคือต้องมองถึงตัวหลักศาสนาพระศาสนานั้นเป็นองค์กรเป็นสถาบันที่พัฒนาขึ้นมาจนมาถึงยุคสมัยปัจจุบันเราจะเห็นว่าหลักการสำคัญนั้นคือการที่พระศาสนาจะดำรงอยู่แล้วก็ทำหน้าที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลอำนวยความสุขให้แก่พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยทำยังไงจึงจะให้เกิดความตระหนักรับผิดชอบต่อศาสนาไม่ใช่ต่อพระสงฆ์ไ
ไม่ใช่ว่ามาอยากจะมาคุมพระสงฆ์มาสั่งการอย่างนั้นอย่างนี้พูดจานี่คือแสดงไม่รู้เรื่องศาสนาเลยนะเป็นบอกว่าเพื่อจะเปิดโอกาสให้พระศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยมากยิ่งขึ้นพระที่เขาทำงานเนี่ยเขาจบแล้วก็ศึกษาจบมาแล้วต่อไปก็อยู่ที่การปฏิบัติทีนี้อย่างวัดเนี่ยนะฮะอย่างวัดเนี่ยวันก่อนก็ไปเจอท่านอาจารย์ทูลกิปะปัญโยอะไรเนี่ยเป็นบารมีนะฮะคือพระเราในท่านอยู่โดยบารมีของท่านเขาสามารถสร้างเจดีย์ได้เสร็จภายใน15 เดือนใช้เงินตั้ง85 ล้านญาติโยมขนมาให้เองมาหามาให้เองแต่ลองมามีคณะกรรมการมีชาวบ้านไปทำหลายๆคนเนี่ยนะฮะชาวบ้านไปทำมันทำไม่ได้เพราะก็ศรัทธาในพระก็ไม่ได้ศรัทธาในชาวบ้านเพราะอาจารย์คูณในท่านทำได้ก็คืออาจารย์คูณทำได้อาจารย์บัวท่านทำได้ก็คืออาจารย์บัวทำได้มันไม่ใช่ว่าให้มีกรรมการจะ500ก็ไม่มีทางนะฮะเพราะเขาจะนับถือพระองค์ใดองค์หนึ่งเท่านั้นเองเขาไม่ได้นับถือในรูปขององค์กรต้องเข้าใจอย่างนั้นว่าไม่ใช่ว่าชาวบ้านมาเป็นกรรมการวัดอยู่มากๆแล้วมาควบคุมพระอยู่ด้วยแล้วก็คนจะนับถือคนจะเข้าวัดส่งเสริมสนับสนุนศาสนาจะพังเอาเพราะว่าเจตนาร้ายต่อศาสนาไม่ได้เจตนาดีต่อศาสนาเลยคนที่คิดอย่างเงี้ยผลสุดท้ายนี่ใครก็จะบวชเพราะอะไรเพราะว่าบวชเนี่ยถูกบังคับด้วยวินัยมหาศาลแล้วนี่ยังถูกบังคับโดยชาวบ้านอีกซึ่งตัวเองศีลไม่ได้รักษาแต่ก็ตั้งใจเข้ามาจะบังคับพระมาควบคุมพระแล้วใครก็จะบวชทำไมก็อยู่ข้างนอกมาบังคับพระดีกว่าได้เข้ามาวัดเหมือนกันได้เข้ามาในฐานะบังคับพระคืออ่านแล้วมันสลดพวกนี้มันคิดยังไงความคิดความอ่านเขาเป็นยังไงกันมาหวังดีต่อศาสนาจริงหรือพวกนี้ศรัทธาในศาสนาจริงหรือเปล่าวิถีชีวิตเนี่ยเขาอยู่โดยพุทธธรรมจริงหรือเปล่าหรือว่าแสดงเป็นต้องการจะได้สถานะว่าเป็นนักปราชญ์ทางศาสนาก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เด่นเป็นพิเศษอะไรนะคือต้องแสดงความเป็นอุบาสกพุทธบริษัทเนี่ยต้องแสดงความเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยมันพิสูจน์ถึงความเป็นพุทธศาสนิกชนเรื่องการนึกถึงศาสนาจึงเป็นประเด็นหลักที่น่าจะพิจารณาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งท่านฟังทั้งหลายและลงประโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่หลวงปู่โพธิญาณกำลังนำเสนอสัมโพชฌงค์7 ประการมาถึงวิริยะสัมโพชฌงค์องค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้สัสรู้ธรรมคือวิริยะได้แก่ความเพียรด้วยความกล้าหาญความบักบั่นมุ่งมั่นไปสู่ผลที่ดีงามในชั้นต่างๆโดยมีผลสูงสุดเป็นเป้าหมายซึ่งแน่นอนว่าในภาคสนามจริงๆก็เหมือนกับการวิ่งแข่งมาราธอนคือจากจุดสตาร์ทนั้นก็ออกกันเยอะแต่วิ่งไปก็ออกจากสนามไปวิ่งไปก็ออกจากสนามไปจะถึงจุดหมายปลายทางได้ไม่กี่คนการปฏิบัติธรรมะในทางศาสนาไม่ว่าจะอยู่ในสายไหนก็ตามสายเศรษฐกิจสังคมการเมืองการศาสนาการบรรลุอริยมรรคอริยผลนี่เราก็จริงแล้วก็เป็นยอดแหลมของเจดีย์คือคนที่ไปบรรลุผลสูงสุดอยู่ที่ยอดแหลมของเจดีย์นั้นจะมีอยู่น้อยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ฐานล่างหรือฐานข้างบนของเจดีย์ตอนนั้นเด็กเพราะคนในสังคมส่วนใหญ่เราถ้ามองในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยก็เราจะเห็นว่าเป็นคนชั้นล่างกับคนชั้นกลางนี่มากคนชั้นบนก็มีไม่ค่อยมากเราทั้ง100อยู่ระดับสูงก็คิดว่าประมาณสัก 4-5% แล้วก็ลองลดหลั่นกันลงมาโดยลำดับ
ก็มาอยู่ที่คนชั้นกลางกับคนชั้นล่างคือเศรษฐกิจมากเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะในด้านความรู้เองมันก็มีลักษณะอย่างนั้นคือคนที่ความรู้ลึกซึ้งแตกฉานในสาขาวิชาการจริงๆไม่ว่าสายใดก็ตามก็จะมีน้อยก็เป็นยอดแหลมแต่จะมีสัก5-6% จนถึง 10%แล้วนอกนั้นก็จะลดหลั่นกันลงมาแต่เรื่องคุณธรรมนั้นจะน้อยนะครับคือคุณธรรมระดับสูงจริงๆเป็นระดับระยะบุคคลเนี่ยจะมีอยู่น้อยอย่างที่พระเจ้าทรงแสดงว่าคนส่วนน้อยเท่านั้นที่เข้าฝั่งถึงฝั่งคือพระนิพพานได้คนส่วนใหญ่ก็ทำได้เพียงเลาะๆฝั่งไปเท่านั้นเองเพราะพระองค์ประกอบของความเพียรพยายามที่จะให้เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์นั้นจะต้องอาศัยปัจจัยเสริมคือสนับสนุนอยู่หลายๆเรื่องเนื่องจากความเพียรเป็นธรรมะหลักคือสรุปว่าสติสัมปชัญญะความเพียรเนี่ยเป็นธรรมะหลักเราเห็นว่าพอมาถึงสัมโพชฌงค์ก็ทรงเรียงเอาไว้ต่อกันเลย3ข้อสติสัมโพชฌงค์องค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ตรัสรู้ธรรมคือสติธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์องค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ตรัสรู้ธรรมคือธรรมวิจัยคือการพิจารณาการสอดส่องธรรมะแล้วก็วิริยะสัมโพชฌงค์องค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ตรัสรู้ธรรมคือวิริยะความเพียรในความเพียรที่เป็นสัมโพชฌงค์หรือแม้แต่เรียกชื่ออย่างอื่นก็ตามนะคือชื่อนี้ไม่แปลกหรอกอย่างที่บอกว่าวิริยะสัมโพชฌงค์ก็คือสัมมาวายามะธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ก็คือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะสติสัมโพชฌงค์ก็คือสัมมาสติโดยเวลาอธิบายเวลาองค์เนื้อหาของธรรมะหรือองค์ธรรมจริงๆมันก็คืออริยมรรคเป็นองค์8ประการนั่นเองคือการที่จะเกิดเป็นวิริยะที่ต่อเนื่องแล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความบากบั่นมีความหมั่นขยันเอาจริงเอาจังมุ่งไปสู่ผลสูงสุดในทางพระพุทธศาสนานั้นจะต้องอาศัยการพิจารณาเห็นภัยในอบายทั้ง4แล้วก็เห็นอานิสงส์ของความเพียรพยายามพิจารณาเห็นทางดำเนินของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าทรงประสบความสำเร็จในชีวิตของพระองค์ทุกลำดับขั้นตอนของพระชนมชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากความเพียรพยายามทั้งนั้นและเป็นความเพียรพยายามสุดๆผลสุดๆมันก็เกิดขึ้นและเมื่อดูตัวอย่างพระยาบุคคลทั้งหลายคือระดับต่างๆที่จริงตรงนี้ท่านเราดูในพระบาลีนะฮะจะมีในประวัติของพระเทระพระเทรีประวัติของอุบาสกอุบาสิกาที่มีบทบาทสำคัญแม้ว่าท่านเหล่านั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสถานะทางเศรษฐกิจดีแต่ว่าทางธรรมะก็เป็นผลมาจากความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องเศรษฐกิจนั้นเราอาจจะเห็นว่าท่านรับมรดกมาจากบรรพชนของท่านแต่ว่าธรรมะเป็นเรื่องที่ท่านลงทุนสร้างเองเศรษฐกิจท่านก็ลงทุนสืบสานลงทุนบริหารเองจนมีความดำรงมั่นคงอย่างหนักแน่นทางเศรษฐกิจทางธรรมะทางสังคมและทางด้านของคุณธรรมภายในใจของท่านแล้วก็ลดต่อบิณฑบาตก็หมายความว่าสำนึกคุณของพุทธบริษัทที่ให้การทนุบำรุงด้วยปัจจัยทั้ง4ประการและพิจารณาถึงความเป็นธรรมทายาทคือที่ต้องรับมรดกธรรมะของพระพุทธเจ้าในข้อนี้มีในธรรมทายาทสูตรพระเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ว่าให้พุทธบริษัทเนี่ยพยายามเป็นธรรมทายาทอย่าได้เป็นอามิสทายาทเลยแล้วทรงอุปมาว่ามันเหมือนกับในขณะที่พระองค์เสวยเสร็จแล้วอาหารในบาตรยังเหลืออยู่แล้วก็มีพระ2 รูปก็มาเฝ้าพระองค์ยังไม่ได้ฉันอาหารพระองค์รับสั่งถามว่า
ใครต้องการฉันก็ได้ก็มีอาหารเหลืออยู่ คือทรงสรรเสริญคนที่ไม่ขอเป็นอามิตทายาทคือไม่ขออาหารที่เหลือแต่ทรงสรรเสริญคนที่มุ่งเป็นธรรมทายาทคือรับมรดกธรรมของพระพุทธเจ้ามรดกธรรมเมื่อกล่าวโดยสรุปก็คือว่ามีการศึกษามีการปฏิบัติจนได้รับผลตามต้องควรแก่ฐานะและนำธรรมะเหล่านั้นไปเผยแผ่และช่วยกันดูแลรักษาพระศาสนาเอาไว้ให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงหนักแน่นตลอดไปก็หมุนวนสืบต่อกันมาเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าสืบสารปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนั่นเองแล้วก็ต้องพิจารณาถึงพระศาสดาของเราว่าองค์ของพระศาสดาที่ทรงทำหน้าที่ในด้านต่างๆเช่นทรงทำหน้าที่ต่อโลกที่เรียกว่าโลกัตถจริยานั้นทรงทำงานด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลแก่บุคคลทั้งหลายอย่างแท้จริงคนบางคนพระองค์เสด็จไปโปรดเนี่ยตั้งแต่เริ่มถางป่าเพื่อจะทำนาแล้วไปตีสนิทสนมคุ้นเคยกับเขามาโดยลำดับจนถึงนาเขาล่มข้าวกล้าที่กำลังออกรวงกำลังสุกแล้วเกิดล่มเพราะว่าน้ำหลากลงมาแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ไปเป็นเพื่อนปลุกปลอบขวัญกำลังใจแก่เขาแล้วก็ทรงให้ธรรมะซึ่งเป็นหลักทางใจแก่ท่านได้เป็นอริยคุณได้เป็นพระยาบุคคลระดับโสดาบันเพียงเพื่อจะปวดคนเป็นคนเดียวเนี่ยทรงใช้เวลาตั้งค่อนปีจึงสามารถปวดเขาได้เราดูต้องความเพียรพยายามที่เกิดขึ้นจากความกรุณาเดี๋ยวถ้าเรามองพระพุทธเจ้าสองช่วงนะช่วงแรกคือก่อนที่จะตรัสรู้เป็นความเพียรที่กำกับด้วยสติสัมปชัญญะโดยมุ่งไปสู่ผลสูงสุดคือการตรัสรู้มีการลองผิดลองถูกสารพัดแต่พอได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนั้นเป็นความเพียรที่ทรงกำกับด้วยความกรุณาคือหมายความว่าการกระทำทั้งหมดนั้นเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่บุคคลอื่นเป็นการอนุเคราะห์ต่อชาวโลกไม่ได้มุ่งไปว่าพระองค์จะได้อะไรแต่มุ่งไปที่ผู้ฟังนั้นจะรับประโยชน์อะไรจากการสอนของพระองค์นั้นการทำงานด้วยความกรุณานั้นเป็นการทำงานที่มีพื้นฐานคือความบริสุทธิ์พระทัยอย่างแท้จริงไม่ได้ต้องการคำตอบว่าจะเทศอะไรจะเทศแก่ใครจะเทศที่ไหนจะเทศอย่างไรเทศไปแล้วเนี่ยพระองค์จะได้ประโยชน์อะไรแต่ก็ตั้งคำถามว่าเทศไปแล้วนี่เขาจะรับประโยชน์อะไรและพระองค์ก็เสด็จไปทำงานเหล่านั้นในฐานะที่เป็นโลกัตถจริยาบางครั้งบางคราวหนทางไกลบางครั้งบางคราวก็เสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสังเกตยิ่งไปกว่านั้นเราสังเกตมานานแล้วว่าเวลาเป็นงานใหญ่ๆที่พระเจ้าเสด็จไปโปรดหรือไปปราบนะฮะหรือไปทรมานก็ตามก็แล้วแต่จะเรียกคนที่มีความโหดร้ายมีความรุนแรงมีความพยองลำพองนั้นพระเจ้าจะเสด็จไปโดยลำพังพระองค์โดยไม่มีบริษัทบริวารไปห้อมล้อมไปเป็นนั้นมากก็คงจะต้องการจะทำงานให้เกิดประสิทธิภาพจริงๆพอพระไปกันมากๆมันก็มีปัญหาเหมือนกันอย่างที่ตอนเสด็จไปบิณฑบาตแล้วก็ถูกพระเทวทัตปล่อยช้างนาลาคิรีให้มาเพื่อให้แทงพระองค์ก็เราเห็นภาพเลยว่าพระสงฆ์ปุถุชนที่ติดตามอยู่เป็นอันมากเนี่ยมันทำให้เสียความรู้สึกเปล่าพอช้างวิ่งมาแปนมาเนี่ยท่านวิ่งหนีไปก่อนยังเหลือแต่พระอานนท์อยู่องค์เดียวที่ไม่ยอมหนี
เอานั้นวิ่งหนีไปแต่ละภาพมันออกมาไม่สวยสมมติว่ามีการถ่ายภาพวิดีโอไว้ภาพโทรทัศน์ไว้เนี่ยเราก็แล้วก็เห็นภาพไม่สวยแต่ถ้าหากพระเจ้าเสด็จไปโดยลำพังพระองค์นั้นมีความกล้าหาญที่สูงสุดไม่มีความหวาดหวั่นพรั่นพรึงอะไรด้วยประการทั้งปวงถ้าเราถ่ายภาพเอาไว้จะเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากในการเสด็จไปทรมานพระองคุลิมานซึ่งในขณะที่เป็นหมาโจรอยู่เนี่ยถ้าเราลองจินตนาการดูและเราหมายความเราดูเหตุการณ์ตรงนั้นอยู่นะพระเจ้าเสด็จดำเนินไปด้วยพุทธลีลาที่สง่างามยิ่งในขณะที่โจรองคุลิมานวิ่งไล่เนี่ยยังแบงเหมือนกันด้วยความอาฆาตมาร้ายแต่ในความรู้สึกเนี่ยแสดงอาการเครือบแคลงสงสัยไม่แน่ใจว่าก็ท่านเดินธรรมดาเนี่ยทำไมเราวิ่งไม่ทันเพราะเราเห็นว่าความอยากฆ่าเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นความอยากรู้ว่าทำไมมันวิ่งไม่ทันเลยก็ตะโกนไปข้างหน้าบอกสมณะหยุดก่อนพระเจ้ารับสั่งว่าเราหยุดแล้วก็ยิ่งสงสัยใหญ่ท่านพูดของท่านยังไงท่านก็ยังเดินอยู่นี่แต่ท่านบอกว่าท่านหยุดแล้วเธอนั่นสิยังไม่หยุดในสุดก็ถามเราจะเห็นว่าถามคราวต่อมาเนี่ยถามด้วยความสงสัยว่าทำไมจึงกล่าวท่านซึ่งหยุดแล้วว่ายังไม่หยุดจะกล่าวพระองค์ซึ่งยังไม่หยุดคือยังเสด็จพุทธดำเนินไปเนี่ยว่าหยุดแล้วพระเจ้าก็ให้ปัญญาให้แสงสว่างคือปัญญาแก่เขาว่าเราชื่อว่าหยุดแล้วจากการฆ่าสัตว์การเบียดเบียนสัตว์การไม่ประทุษร้ายสัตว์แต่ว่าเธอนั้นยังไม่หยุดการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ประทุษร้ายสัตว์ยังมีมือที่ชุ่มด้วยโลหิตของคนอื่นอยู่เพราะเธอชื่อว่ายังไม่หยุดแต่เราหยุดแล้วเข้าใจนะเพราะพอเข้าใจนี่ปัญญามันเกิดเราเห็นว่ากิเลสคือโลภะคืออยากได้นิ้วเนี่ยมันก็สงบโทสะนั้นสงบมานานแล้วตั้งแต่เริ่มสงสัยแล้วในที่สุดมันก็เหลือแต่ปัญญาที่ปรากฏแก่ใจโทสะก็สงบโลภะก็สงบโมหะก็สงบเหลือแต่ปัญญาปรากฏก็อยากจะรู้ธรรมะก็เข้าไปคว้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็แสดงธรรมะให้ฟังก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสนี่เราจะเห็นว่าเป็นความพยายามที่กอบด้วยมหากรุณาอย่างสูงการเสด็จไปโปรดองคุลิมานนั้นคนก็ห้ามปรามนะครับเป็นห่วงพระพุทธเจ้าแม้พระเจ้าเสด็จไปบอกว่าโจรร้ายกำลังรออยู่ข้างหน้าก็อย่าได้เสด็จไปในที่นั้นประเดี๋ยวจะถูกโจรฆ่าแต่พระพุทธเจ้าก็คงเสด็จพุทธดำเนินไปอย่างไม่ประวัติพลันพรึงแต่ประการใดสมมติว่าเราถ่ายภาพไว้ทุกขั้นตอนเนี่ยท่านลองจินตนาการดูว่าภาพบุคลิกภาพเนี่ยยิ่งใหญ่มากในขณะที่โจรองคุลิมานไล่ล่าและพระเจ้าเสด็จพุทธดำเนินไปอย่างนั้นก็ดีเพราะพุทธดำรัสที่สัตว์ตอบแต่ละประโยคแต่ละตอนก็ดีนั้นมันสง่างามมันยิ่งใหญ่และถ้าเราโค้ดภาพของแววตาใบหน้าของท่านองคุลิมานเนี่ยเราเห็นว่าเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากแต่ของพระพุทธเจ้ากลับมีความสงบเย็นพระเนตรนั้นเปี่ยมด้วยมหากรุณาพระทัยนั้นสงบเย็นพระพักสงบเย็นไม่มีพิเศษอะไรเลยภายในพระทัยของพระองค์ก็คือเรื่องของกรุณาแท้ๆแต่เราเห็นว่าความเพียรความพยายามที่เกิดขึ้นจากการกรุณาเนี่ยมันเป็นความเพียรพยายามที่ทำเพื่อคนอื่นได้รับประโยชน์จากการทำงานด้วยความเพียรพยายามของพระองค์เพราะในฐานะที่เป็นโลกัตถจริยาต้องทำประโยชน์ต่อชาวโลกในฐานะที่เป็นภูลเชษฐ์ในฐานะที่เป็นโลกเชษฐ์คือพี่ชายคนโตของชาวโลกในฐานะเป็นโลกนาถหรือที่พึ่งของชาวโลกในฐานะเป็นโลกนายกเป็นผู้นำของชาวโลกนั้นเป็นบุคลิกภาพที่สง่างามแล้วก็ยิ่งใหญ่
ในฐานะที่ทรงเป็นราชโอรสของราชกุลทั้งสองสกุลคือราชกุลสักยะและโกริยะทรงเสด็จไปโปรดพระญาติโดยเฉพาะคราวสำคัญที่พระญาติเตรียมกองทัพรบจะฆ่ากันก็จะเสด็จเข้าไปแต่ก็ซักถามสอบถามให้พระญาติเหล่านั้นบรรเทาโทสะแล้วหันมาขจัดโมหะโดยการใช้ปัญญาพิจารณาสอดส่องถึงเจตนารมณ์ของทั้งสองฝ่ายที่กำลังกระทำกันอยู่ว่าเป็นความเหมาะความควรขนาดไหนควรจะประพฤติต่อหรือควรจะงดเว้นในระยะนั้นรับสั่งถามว่ากำลังจะทำอะไรกันท่านเหล่านั้นก็กราบทูลว่ากำลังจะทำสงครามกันทำสงครามเรื่องอะไรต้องการจะแย่งน้ำในแม่น้ำโรฮินีเอาน้ำไปทำอะไรเอาน้ำไปทำนาคือถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูบน้ำขึ้นมากเกินไปในอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีน้ำไม่พอใช้ในการเกษตรกรรมแล้วก็จะเกิดความลำบากในการทำนาก็รับสั่งให้คิดว่าน้ำกับกษัตริย์เนี่ยอะไรมีค่ามากกว่ากันคนเหล่านั้นก็เริ่มได้คิดว่ามันเทียบกันไม่ได้เลยน้ำกับกษัตริย์แล้วก็เป็นการต้องควรหมายที่จะเอากษัตริย์ซึ่งมีค่ามากเนี่ยมาแลกกับน้ำซึ่งมีค่าน้อยเป็นการสมควรไหมเป็นการสมควรหรือเปล่าแล้วในสุดราชวงศ์ทั้งสองก็คิดต้องกันเราจะเห็นว่าเป็นการทำงานด้วยความเพียรพยายามเป็นอย่างสูงในการใช้อุบายวิธีที่จะโน้มน้าวพระทัยของพระญาติทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแล้วก็รู้ว่าอะไรควรเว้นอะไรควรประพฤติเนี่ยเพราะว่าจิตใจที่มุทะลุบุกบั่นมุ่งมั่นมาอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นจิตใจที่เหี้ยมโหดรุนแรงถ้าหากว่าไม่สอนให้คิดเองนะฮะไปป้อนแต่ข้อมูลคือให้ตัดสินใจเชื่อเอาเลยเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้หยุดคิดแล้วในที่สุดมันจะยากในการที่จะคิดต่อไปหรือปฏิบัติตัวต่อไปเพราะพระพุทธเจ้าก็จะใช้ข้อมูลจำนวนหนึ่งให้เขาคิดต่อจากข้อมูลตรงนั้นแล้วข้อมูลนั้นจะไม่มีความสลับซับซ้อนเป็นข้อมูลแบบธรรมดาในพื้นฐานของชีวิตที่คนทั่วๆไปนี่ก็สามารถจะคิดได้คนนี้เราจะเห็นถึงลักษณะของความเพียรพยายามของพระพุทธเจ้าที่ต้องการให้คนสองฝ่ายซึ่งมีความขัดแย้งกันมามีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและในที่สุดก็ยุติด้วยการไม่ทำศึกสงครามกันหรือว่าในฐานะที่ทรงเป็นพระพุทธเจ้าในฐานะเป็นศาสดาผู้เอ็นดูต่อเหล่าสาวกทั้งหลายเราจะพบว่าทรงทำหน้าที่ทุกๆอย่างโดยความเพียรพยายามในการฝึกปรือในการอบรมแล้วก็ทรงใช้อุบายวิธีต่างๆหลากหลายแต่มันมีเป้าหมายอย่างเดียวกันก็เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เหล่าสาวกทั้งหลายเหล่านั้นแต่ในฐานะที่ท่านเหล่านั้นปฏิญาณตนเป็นก็เรียกสาธรรมิกคือภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีนาสิกขาปนาเนี่ยยอมสละตนออกมาบวชในพระพุทธศาสนามันก็ชอบที่จะมีความพร้อมมากพอในการศึกษาในการปฏิบัติจนได้สัมผัสผลสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาวันเราจึงพบว่าบางทีนี่ทรงมีอุบายวิธีในการฝึกคนเหล่านั้นเช่นว่าคราวหนึ่งพระภิกษุที่พระเชตวันที่ปราสาทของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีขณะพระพุทธเจ้าประทับอยู่ด้วยนะฮะก็ยังคึกขนองกันพระเจ้าอยู่ชั้นบนของปราสาทข้างล่างเนี่ยส่งเสียงกันลั่นคุยกันลั่นขาดความเคารพขาดความสำนึกระมัดระวังพระเจ้าเสด็จลงจากปราสาทมาอยู่ข้างนอกทรงกำหนดพระทัยให้พระโมคคัลลานะมาพระโมคคัลลานะก็เข้ามาเฝ้ารับสั่งว่า
ให้ตักเตือนพระเหล่านี้ท่านหน่อยพระโมคคัลลานะก็ใช้อิทธิฤทธิ์เขย่าปราสาทปลาก็ตกใจวิ่งหนีกันกระเจิงไปคนละทิศละทางพอขวัญสติคืนมาแล้วก็เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าประกราบทูลเรื่องอัศจรรย์ว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาแต่มันไหวเฉพาะอาคารหลังนั้นเท่านั้นตรงอื่นไม่ได้ไหวเป็นเรื่องเฉพาะเป็นอิทธิฤทธิ์ที่พระโมคคัลลานะท่านใช้พระเจ้าก็รับสั่งว่าพระองค์ให้พระโมคคัลลานะเขาดำเนินการเพื่อต้องการจะตักเตือนให้ภิกษุเหล่านั้นได้สำรวมระวังได้รู้จักคิดว่าในการใช้ชีวิตเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนานั้นควรจะดำเนินชีวิตยังไงควรจะแบบปฏิบัติตัวยังไงจึงจะเป็นความถูกต้องดีงามบางครั้งบางคราวก็ส่งใช้ความเพียรพยายามในการจะดึงคนสักคนหนึ่งเนี่ยซึ่งจิตมันตกอยากจะสึกแล้วไม่ต้องการจะอยู่ในพระพุทธศาสนาแล้วพระเจ้าก็ทรงมีอุบายวิธีหลากหลายเช่นว่าสอบถามเรื่องทรัพย์สินเงินทองที่จะใช้เวลาสึกออกไปเป็นฆราวาสมีเงินทุนอยู่เท่าไหร่ท่านก็บอกว่ามีเท่านั้นเท่านั้นก็รับสั่งให้เอาเมล็ดกรวดมานั่งนับแยกประเภทค่าใช้จ่ายกันไม่พูดเรื่องอื่นพูดเรื่องค่าใช้จ่ายค่านั้นเท่านั้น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 ก็นับออกไปเรื่อยคือการนับเนี่ยมันทำให้จิตมันสงบพอถ้าจิตไม่สงบมันก็นับไม่ถูกแล้วจิตสงบมันจิตพร้อมที่จะพัฒนาปัญญาขึ้นไปเราจะเห็นว่าเป็นอุบายวิธีในการฝึกคนของพระพุทธเจ้าพอในสุดพูดไปพูดมาก็ปรากฏว่าความปรารถนาที่จะได้จะมีจะเป็นมันเยอะเหลือเกินแต่เงินที่จะตอบสนองความต้องการเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นมีไม่พอแล้วก็จบลงด้วยท่านเหล่านั้นได้สำนึกแล้วก็ไม่สึกก็นี่ก็คือแบบอย่างของศาสดาที่ใช้ความเพียรพยายามในทุกๆช่วงของชีวิตเนี่ยมันเป็นแบบในการดำเนินชีวิตของบุคคลทั้งหลายได้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าจะดึงส่วนไหนตอนไหนเข้ามาใช้เกิดประโยชน์เท่านั้นเองต้องฟังทั้งหลายได้ร่มโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ร่มโพธิญาณกำลังนำเสนอถึงเหตุให้เกิดวิริยสัมโพชฌงค์สืบต่อมาโดยลำดับคือท่านจำแนกแสดงเหตุไว้11ประการด้วยกันคือ1พิจารณาเห็นภัยในอบาย2เห็นอานิสงส์ของความเพียร3พิจารณาเห็นทางดำเนินของพระพุทธเจ้า4พิจารณาทางดำเนินของพระอริยสงฆ์5เคารพต่อบิณฑบาต6พิจารณาความเป็นธรรมทายาท7พิจารณาถึงพระศาสดาก็เราพูดมาถึงประเด็นที่7คือให้พยายามยึดถือแนวของธรรมะคือสรุปว่าที่เป็นองค์ธรรมบ้างที่เป็นธรรมะปฏิบัติซึ่งมีอยู่ในตัวตนของบุคคลแล้วก็น้อมนำมาหาเรามาตรวจสอบที่เราดูว่าคุณธรรมเหล่านั้นเรามีหรือไม่ถ้าไม่มีก็พยายามไม่มีขึ้นถ้ามีแล้วก็พยายามไม่เพิ่มพูนขึ้นเพราะว่าจะมีโดยสมบูรณ์นั้นเป็นไปไม่ได้เพราะถ้ามีสมบูรณ์เราก็เป็นพระอริยบุคคลไปแล้วนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เราไม่ค่อยคุ้นคือพิจารณาตระกูลของพระศาสดาแล้วยกตนเป็นโอรสข้อนี้ก็คงจะมองไปที่การสืบสันตติวงศ์ในราชกุลสักยะเพียรใส่ความองอาจความกล้าหาญมีความเพียรพยายามฝ่าฟันอุปสรรคอันตรายและสถาปนาราชวงศ์ขึ้นมาจากกลุ่มคณะบุคคลที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเท่าไหร่แต่ก็กลายเป็นสามารถสร้างประเทศชาติขึ้นมาเจริญรุ่งเรืองเป็น2อาณาจักรในพื้นที่จะไม่ใหญ่โตกว้างขวางเป็นประเทศไทยหรือเป็น
มลรัฐอยู่ในปัจจุบันแต่ก็สมับยุคสมัยตรงนั้นก็ถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่ทีเดียวข้อนี้พึงสังเกตจุดเด่นก็คือการสร้างกรุงกบิลพัสมีใจความโดยสรุปว่าพระเจ้าโอกากากราชนั้นได้ครองพระนครตำบลหนึ่งก็ไม่ได้ปรากฏโดยพระนามว่านครนั้นชื่ออะไรเพราะเป็นเรื่องคล้ายๆก็ย้อนรอยประวัติศาสตร์ไปไกลมากแล้วก็เรามีพระมเหสีแล้วก็มีราชโอรส4 พระองค์กับราชธิดา5 พระองค์มีพระราชธิดาเป็นหัวปีอยู่พระองค์หนึ่งแล้วนอกนั้นก็โอรสธิดาก็เคียงคู่กันมาเป็น4 คู่ต่อมาพระมเหสีที่วงคตพระองค์ก็ได้มเหสีใหม่พระมเหสีใหม่ประสูติพระราชโอรสก็เป็นลูกชายองค์เล็กนะฮะเป็นที่พอพระทัยชื่นชมยินดีมากก็ทำให้เผลอพลั้งพระโอษฐ์ขอให้พระมเหสีใหม่นั้นขอในสิ่งที่พระนางต้องการได้คือต้องการอะไรก็ขอได้จุดอ่อนตรงนี้เราพบบ่อยนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับของกษัตริย์เนี่ยคือกษัตริย์ตามปกติแล้วเขาเรียกกษัตริย์จัดแล้วไม่คืนคำเพราะการกษัตริย์อะไรของกษัตริย์ที่จริงจะต้องมีความสุขุมรอบคอบรอบด้านคือมองหน้ามองหลังให้ชัดเจนมากพอสมควรแต่ว่าท่านก็เผลอๆอย่างพระเจ้าโอกากากราชนี่ก็1แหละเท้าทศรถในเรื่องรามเกียรติ์ก็2แหละแล้วก็ตลอดถึงแม้แต่เป็นอะไรล่ะเป็นพระอิศวรซึ่งครั้งพระโอษฐ์พระราชทานพรในนนทกเป็นต้นเนี่ยแล้วผลสุดท้ายก็ทำไปแล้วเนี่ยมันสร้างปัญหาแล้วท่านก็ตามแก้เองไม่ได้ก็กลายเป็นมรดกบาปที่ถ่ายทอดกันไปแล้วกว่าจะแก้ได้นี่คนก็ต้องบาดเจ็บล้มตายกันเป็นนั้นมากโดยคำพูดของคนเพียงประโยคเดียวแต่นั้นเองแต่ในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นบทเรียนที่จะต้องสำรวมระวังว่าแม้แต่คำพูดเพียงประโยคเดียวซะว่าถ้าฐานะของบุคคลเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นประธานาธิบดีเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ก็ไม่เบาทีเดียวนะฮะพูดไปประโยคหนึ่งในบางทีกระทบกระเทือนฟ้าดินกันทีเดียวก็ในที่สุดพระนางก็ได้ขอพระราชสมบัติให้พระโอรสองค์เล็กของพระนางทำให้พระเจ้าโอกากากราชตกพระทัยมากแต่ว่าก็พลั้งพระวาจาพระราชทานพรไปแล้วจะคืนคำก็ทำไม่ได้จึงเรียกพระราชโอรสพระราชธิดาทั้ง9 พระองค์บอกให้ขนทรัพย์สมบัติต่างๆออกไปสร้างเมืองกันใหม่พระราชโอรสพระราชธิดาพร้อมด้วยเสนาข้าราชการประชาชนที่รักใคร่ผูกพันกับพระราชโอรสพระราชธิดาก็ออกไปสร้างพระนครอยู่ใกล้เชิงผาหิมพานต์เป็นดงของไม้สักกะอันเป็นที่อยู่ของท่านกบิลดาบสมาก่อนท่านกบิลดาบสก็ทราบความว่าพระราชโอรสพระราชธิดาเหล่านั้นจะมาสร้างบ้านสร้างเมืองก็ส่งมอบที่ดินตรงนั้นให้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบ้านเมืองเนื่องจากเป็นที่อยู่ของกบิลดาบสมาก่อนแล้วก็เป็นดงของไม้สักจึงสถาปนาราชวงศ์ว่าสักยวงศ์แล้วก็สถาปนาเมืองว่ากบิลพัสคือเมืองที่สมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติเป็นอันมากเป็นทรัพย์สมบัติเป็นอันมากอันเป็นที่อยู่ของกบิลดาบสมาก่อนจากจุดตรงนี้ทำให้พระเจ้าโอกากากราชเมื่อทรงทราบข่าวคราวว่าพระราชโอรสพระราชธิดาสามารถสร้างบ้านแปลงเมืองในเวลารวดเร็วแล้วก็ต่อมาก็จับคู่เป็นสามีภรรยากันเองในหมู่พี่น้องเพราะว่าไม่ปรารถนาที่จะเกี่ยวข้องกับคนในวรรณะอื่นเนื่องจากถือชาติสกุลแล้วก็กลายเป็นจารีตอย่างหนึ่งในแวดวงของกษัตริย์นะฮะคือทั่วโลกนั้นจะแต่งงานกันในวงศาคณะญาติของตัวเอง
ก็ทำให้พระเจ้าโอกากราชทรงเปล่งพระโอษฐ์สรรเสริญความสามารถของพระราชกุมารว่าองค์อาจหนอองค์อาจหนอวิริยะนี่ที่จริงก็แปลว่ากล้าหาญนะฮะก็คือองค์อาจกล้าหาญนั่นเองก็มาจากวีระที่แปลว่าแกล้วกล้าคือกล้าหาญไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคอันตรายทั้งหลายทีนี้มันนึกดูว่าพระศาสดาของเราเนี่ยสืบสานปฏิวงศ์กันมาอย่างนั้นแล้วก็พระองค์เองก็เป็นแบบฉบับในการใช้ความเพียรพยายามที่ต่อเนื่องเราก็เปรียบเหมือนโอรสนะฮะก็เรียกว่าสมณสักยบุตรที่จริงพวกพระเนี่ยเขาเรียกสมณสักยบุตรแต่ว่าสมณะที่เป็นบุตรของพวกสักยะเพราะนั้นก็ต้องตระหนักสำนึกที่จะประพฤติปฏิบัติให้ใกล้เคียงกับพระศาสดาแต่ว่าจากการสังเกตในพระบาลีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นพุทธวจนะคือพระพุทธเจ้าไม่เคยเรียกพระสามัญเนี่ยพระสามัญชนว่าเป็นลูกหรือเป็นโอรสแต่ว่าคนที่ทรงเรียกโอรสหรือเรียกว่าลูกเนี่ยจะต้องเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบันขึ้นไปนี่เป็นประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตแต่ว่าในกรณีนี้เราเทียบเคียงว่าในฐานะที่เราก็เป็นศาสนิกในศาสนาหรือจะเทียบเป็นโอรสอะไรก็ตามเราเทียบเป็นความรู้สึกในใจนะไม่จะไปพูดออกไปเพราะว่าพูดออกไปก็รู้สึกว่ามันห่างไกลพระศาสดานี่โดดเด่นสูงส่งเหลือเกินแต่ว่าเราก็ห่างไกลกับท่านมากเหลือเกินแต่นึกไว้ภายในใจที่จะมุ่งมั่นจะประพฤติปฏิบัติก็คงไม่เป็นเรื่องเสียหายอะไรแต่วาทะเหล่านี้เป็นวาทะของพระอัตถกถาจารย์นะฮะคือท่านเขียนในตอนหลังเพื่อใช้เป็นแรงกระตุ้นผลักดันให้เกิดฉันทะอุตสาหะที่จะประพฤติปฏิบัติพัฒนาตนเองขึ้นไปให้บรรลุเป้าหมายที่ตนต้องการในเรื่องการศึกษาก็ดีการปฏิบัติก็ดีการเผยแผ่ก็ดีการประกอบอาชีพก็ดีการศึกษาเราเรียนก็ดีอะไรก็ได้นะหมายความว่าที่เป็นการสร้างสรรค์พัฒนาให้เกิดความเจริญก้าวหน้าขึ้นในชีวิตของตนในเรื่องนั้นๆก็โดยต้องใช้ความเพียรพยายามเป็นหลักเรานึกถึงเพื่อนพรหมจรรย์ก็หมายความว่าเพื่อนที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมด้วยกันเนี่ยเราจะเห็นว่าในยุคในสมัยไหนก็ตามเช่นสมมติว่ายุคสมัยนี้เรามองถึงการศึกษาเพื่อนบางคนก็เป็นปริญญาธรรม9ประโยคเป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกเราก็อยู่ในจุดไหนล่ะแต่ว่าถ้าแนวฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงก็คือว่าต้องฝันให้สูงไว้ในสายปริญญาธรรมก็มองไปที่ปัญญาเป็นปริญญาเอกในสายของปริญญาก็มองไปที่ดุษฎีบัณฑิตในสายนักธรรมก็มองไปที่นักธรรมด้านเอกในสายการศึกษาด้านอื่นก็มองให้สูงเอาไว้นะแล้วก็ฝันพยายามฝันแล้วก็พยายามที่จะประพฤติกระทำทีนี้พอถึงช่วงหนึ่งเนี่ยในการทำงานก็ต้องใช้ความเพียรพยายามมุมานะบากบั่นเช่นสมมุติว่าการอบรมสั่งสอนก็ดีการเป็นครูบาอาจารย์สอนในชั้นเรียนต่างๆก็ดีมันก็ล้วนแล้วแต่มีแบบมีปฏิปทาหลักที่พระพุทธเจ้าทรงกระทำเป็นแบบมาแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่นำสืบพระศาสนามาเนี่ยอย่างสมมติว่าเราเทียบเคียงปัจจุบันเราอาจจะย้อนไปไม่ต้องไกลเท่าไหร่บุรพาจารย์ใหญ่คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรานุโรรสทรงอยู่ในยุคสมัยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากเครื่องพิมพ์ดีดก็เข้าใจว่ายังไม่มีนะก็ยังไม่มีไม่ได้พบเอกสารที่เป็นตัวพิมพ์ดีดพบเอกสารที่เป็นเขียนแต่ว่าทรงผลิตงานไว้จำนวนมหาศาลมากๆและสร้างสรรค์บุกเบิกแนวคิดใหม่ๆขึ้นมาจนกลายเป็นความเจริญก้าวหน้าที่สืบต่อกันมาจนถึงเราในยุคปัจจุบันมันก็ชอบที่จะนำมาคิดต่อมาศึกษาต่อเพื่อดำเนินตนเองไปบนเส้นทางของบุรพาจารย์หรือว่ามองที่ตัวเพื่อนซึ่งอยู่ด้วยกันใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับเราเห็นว่าเขาก็เด่นกว่าเราก็มีเขาเสมอเราก็มีเขาด้อยกว่าเราก็มีเราก็ไม่ใช่แข่งดีแต่ว่าแข่งกันทำดี
โดยชื่นชมกับคนที่ทำดีคือการแข่งดีนั้นเป็นการดูหมิ่นคนที่เขาทำดีแต่การแข่งขันกันทำดีนั้นเป็นการชื่นชมต่อคนที่ทำดีเห็นท่านทำดีเราก็อยากจะทำอย่างท่านอยากจะเป็นอย่างท่านอยากจะมีอย่างท่านอยากจะเหมือนท่านเพื่อให้ประสบความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าเช่นเดียวกับที่ท่านได้ประสบความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าตลอดถึงพระยะบุคคลนะฮะตลอดถึงพระยะบุคคลทั้งหลายคือเพื่อนพระพรหมจารีแล้วก็พระอริยบุคคลต่างๆที่จะมาเป็นแบบประพฤติปฏิบัติก็แล้วแต่ว่าคือตามปกติแล้วเราไปชื่นชมในปุคลิกภาพของพระอริยบุคคลบางองค์บางจุดบางประเด็นนะฮะคือเราเอามาทุกประเด็นไม่ได้หรอกบางเรื่องมันฝันก็ไปถึงได้ยากแต่ว่าบางประเด็นเนี่ยก็มันมีแนวที่เราจะยึดถือเป็นหลักเป็นแนวในการถือตามปฏิบัติตามท่านได้ทีนี้การคบหาสมาคมการเกี่ยวข้องกับคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญบุคคลคบคนเช่นใดเป็นมิตรและเสพสนิทกับคนเช่นใดเนี่ยก็จะเป็นอย่างคนเช่นนั้นการคบคนดีก็มีความโน้มเอียงที่จะไปสู่ความเป็นคนดีคบคนชั่วก็มีความโน้มเอียงจะไปสู่ความเป็นคนชั่วเพราะฉะนั้นก็ให้พยายามเลือกคบหาสมาคมกับคนดีอย่าไปคบคนที่เป็นคนเกียจคร้านนะฮะจะนำเราเสียหมดเลยคือเสียงานบางทีเนี่ยชวนคุยในเรื่องที่ไม่ชวนคุยจะมาจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอยู่นี่ใกล้ๆก็ทำให้สูญเสียเวลาไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะแนวชีวิตของฆราวาสเป็นแนวของผู้ครองเรือนเนี่ยคือบางทีมีคนก็โทรศัพท์มาปรึกษาเรื่องราวต่างๆก็น่าเห็นใจเขานะคือว่าชีวิตผู้ครองเรือนมันก็ยุ่งอ่ะคือคนอื่นมาทำให้ยุ่งเยอะเขาเรียกว่าภากิจจาภกนิยามีคนนั้นมาคุยเล็กคุยน้อยอะไรแต่ไรเป็นพระเราก็เหมือนกันนะตอนอยู่ต่างจังหวัดมาเจอสภาพแบบนี้เราเสียเวลาเป็นวันแล้วก็ดูแล้วทบทวนตั้งแต่เช้าถึงค่ำเนี่ยมันไม่ได้สาระประโยชน์อะไรแต่เวลามันก็หายไปเนี่ยคนนั้นมาคุยนิดมาคุยหน่อยคนนั้นแวะมาคนนี้มาไม่ได้หยุดอะเป็นวันๆแต่พอมาอยู่กรุงเทพก็พยายามปรับตัวเองคือใครมาก็คุยกันแต่เป็นกิจลักษณะแล้วจะไม่คุยนานนะฮะจะไม่คุยนานคือคุยพอเสร็จเรื่องก็ถือจบกันเพราะเราก็ต้องมีงานทำอยู่ตลอดก็หางานให้แก่ตัวเองทำตลอดถึงแม้จะไม่มีตำแหน่งหน้าที่อะไรก็ตามเราก็มีงานทำว่าเราได้ตลอดจะทำให้เรารู้สึกว่าเราบริหารเวลาเราใช้เวลาได้ไม่ถึงกับเวลามันหายไปโดยไม่ค่อยจะคุ้มค่าแต่แนวมาคุยตัวเนี้ยบางทีเนี่ยก็นึกสลดอย่างพระใหม่ที่บวชที่วัดในแต่ละปีเนี่ยมาก็เตือนในชั้นเรียนคือไม่เตือนตรงๆตัวคนเฉพาะตัวเตือนในชั้นเรียนคือเตือนทั้งหมดแล้วก็พูดแล้วพูดอีกเวลาอธิบายธรรมะก็เตือนยกตัวอย่างก็เตือนเขาให้สร้างสำนึกคือญาติโยมเนี่ยเข้ามาน่าเกลียดจริงๆนะเช้าก็มาเที่ยงก็มาเย็นก็มาพระก็น่าเอ็นดูคือไม่ญาติโยมมาจะไม่มานั่งคุยก็น่าเกลียดมานั่งคุยก็เสียเวลาแล้วผลสุดท้ายแกก็เรื่องข้างนอกวัดเนี่ยมาคุยให้ลูกหลานตัวเองฟังอย่างเนี้ยญาติพี่น้องตัวเองฟังเป็นเพื่อนมั่งอาจจะเป็นแฟนกันมั่งอะไรแต่ไรเนี่ยก็มาเนี่ยเป็นเรื่องสิทธิที่น่าเสียดายว่าเขาเอาพระมามอบให้อยู่กับวัดเนี่ยประมาณ3 เดือนนะที่จะให้ทางวัดฝึกปรืออบรมแต่ตัวเองก็มาแย่งเวลาไปหมดเหมือนกับลูกป่วยเข้าห้องICUพ่อแม่จะต้องมาเฝ้าญาติจะต้องมาเฝ้าเพื่อนจะต้องมาเฝ้าพี่น้องจะต้องมาเฝ้าเนี่ยมันพอดีมีปีหนึ่งที่โยมเขาตั้งเป็นคำถามแล้วให้อาตมาตอบแล้วก็พิมพ์เผยแพร่บอกว่ารู้ว่าใช้ว่าใส่บาตรแบกหามเป็นหนังสือเล่มเล็กๆเลยก็แจกให้พระใหม่เนี่ยเอาไปแจกกันพระใหม่เขาก็เอาไปญาติโยมมาเขาก็แจกไปญาติโยมก็ได้อ่านก็ปีนั้นค่อยดีนะค่อยดีว่ามีโยมมารบกวนพระใหม่น้อยไปเพราะว่าได้อ่านแล้วก็รู้สึกตัวพระใหม่เองเขาก็ไม่กล้าพูดแต่นี่คือจะดึงโอกาสต่างๆนี้เสียหมด
แต่ไม่ได้เรื่องอะไรแล้วแกมาคุยซ้ำซากกันนะคุยยุ่มยิ้มมันบางทีก็ของมานั่งกินอยู่ด้วยนั่งคุยกับพระในคนเดียวนี้โอ้โหพูดยากจังคือเราจะพูดต่อหน้ามันพูดไม่ได้ก็เสียเวลาเปล่าๆพูดแล้วก็โกรธคือต้องพูดก็ต้องอธิบายตรงๆพอตรงๆเขาก็โกรธตอนสมัยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไอ้นั่นสามีบวชนะภรรยามาเช้ามาเที่ยงมาเย็นมาเฝ้าอย่างนั้นนะหนังสือหนังหาหลักสูตรกฎเกณฑ์ระเบียบแบบแผนของวัดเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยใช้กับพระรูปนี้ไม่ได้เข้ามาถึงเดือนที่2แล้วมันต้องพูดอ่ะคือโกรธก็โกรธไปแต่ว่าต้องพูดเลยก็พอดีก็เข้าไปพูดเลยบอกว่าเนี่ยสามีคุณเนี่ยก็มาบวชต้องการบวชเพียง3 เดือนแต่คุณก็ย้ายบ้านมาอยู่ในวัดมาคุยกันอยู่เหมือนกับผัวเมียเหมือนเดิมคือถ้าคิดจะเป็นเช่นนี้สึกไปเลยดีกว่ามันไม่ได้เสียหายต่อบรรยากาศของวัดก็เสียบรรยากาศหมดพระโผล่มาจากกุฏิก็เจอผู้หญิงมานั่งคุยอยู่กับพระบรรยากาศมันก็เสียหมดเขาก็โกรธนะก็โกรธก็คือโกรธหรือไม่โกรธเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้สนใจเพราะเราเป็นครูบาอาจารย์เราก็ต้องพูดเท่านั้นเองแต่เราไม่ได้โกรธเขาแต่สงสารเขาว่าทำไมผัวเมียนี่อยู่กันตั้งก่อนจะบวชก็ตั้งนานแล้วสึกไปก็อีกไม่รู้จะอยู่กันจนตายนะอีกตั้งกี่ปีก็ไม่รู้ปล่อยให้ผัวได้ศึกษาเราเรียนมาทำวินัยบ้างได้ไหมไปเหมาะสมกับการได้เข้ามาบวชแต่นี่เป็นประเด็นที่ยุ่งยากแล้วต่อไปในวงการศาสนาจะยุ่งยากเรื่องญาติโยมตรงนี้จะยุ่งยากมากๆเลยเพราะว่าคนจะไม่ค่อยประสีภาษาในเรื่องศาสนามากยิ่งขึ้นแล้วจะไม่รับผิดชอบในเกินกฎเกณฑ์เงื่อนไขของพระวินัยเนี่ยพระวินัยคุยกับผู้หญิงยังไงไม่ได้อยู่ในที่หลับตารับหูกับผู้หญิงไม่ได้เลยแต่ใดเนี่ยวินัยนี่จะปฏิบัติรักษายากทีนี้พอไปอธิบายแกก็โกรธหาว่าถือตัวเลยแต่มันยุ่งมากนะเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าให้เว้นการคบหากับคนที่เกียจคร้านแล้วคบหากับคนที่มีความหมั่นขยันรู้จักกาลเทศะรู้จักอะไรควรไม่ควรเวลาอะไรควรจะทำอะไรเรียกว่ามันคุ้มค่ากับเวลาที่จะกำลังจะเสียไปเนี่ยคือคนขยันเนี่ยเขามีงานมีการจะต้องทำแล้วถ้ามาคุยกับเราก็กระตุ้นให้เราเกิดความมั่นขยันโดยเขาจะคุยง่ายมากเพราะเขาก็เสียเวลาเขาเหมือนกันซึ่งผิดกับคนเกียจคร้านตัวเองทั้งอยู่ส่วนตัวก็ไม่ทำงานแต่พอมาคุยกับเราก็ทำให้งานเราเสียด้วยมันก็เสียเวลาเยอะนะไม่ใช่เล่นนะและปัญหาสำคัญว่าต้องการคุยอะไรก็คุยให้เสร็จแล้วก็จบแล้วก็กลับมันไม่ต้องคุยยุ่มยิ้มเรื่องเล็กๆน้อยๆคุยเรื่อยเจื่อยไปไร้สาระแก่นสารยังไงมันสำหรับบางกรณีเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ไม่มีงานอื่นมันก็ได้นะในบางกรณีนี่ก็ได้แต่โอกาสแบบนี้โครงสร้างของพระเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงวางไว้เนี่ยถ้าเรามองแบบจริงๆนี่นะมันไม่มีโอกาสที่ไปคุยเรื่องไร้สาระแก่นสารอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะวางเวลาเป็นบล็อกไว้ตลอดแล้วก็เรื่องที่จะต้องจัดจะต้องทำมันมากเกินที่เราจะต้องมาเสียเวลาไปนั่งคุยกันหรือคุยเรื่องไร้สาระประโยชน์กันเพราะฉะนั้นถ้าคบกับคนขยันแล้วมันส่งเสริมสนับสนุนมันกระตุ้นเร่งร้าวตักเตือนให้เราเกิดฉันทะอุตสาหะที่จะใช้ความเพียรพยายามไปเต็มที่เป็นเม็ดเต็มหน่วยแต่ใจเราเองต้องมีพื้นฐานนะเขาเรียกว่าโน้มเอียงไปสู่วิทยาสัมโพชฌงค์คือมีความพอใจมีความยินดีมีความชอบต่อการใช้ความเพียรพยายามยังไม่มีอะไรเนี่ยคือนั่งหลับตานั่งดูลมหายใจเข้าออกวันก่อนไปดูภาพยนตร์รายการวิปัสสนาในคุกของท่านโคเอ็ดก้าอะไรต่ออะไรเนี่ยเคยได้ยินนะชื่ออาจารย์ของท่านเนี่ยท่านอะไรยินคุยอะไรเนี่ยพม่าตอนนั้นพระอุบาสกเด่นๆอยู่ทางลังกาเนี่ยท่านมาราเกล่าแล้วที่พม่าเนี่ยท่านเนี่ยครูบาอินคุณเข
ขินอะไรเนี่ยก็เป็นเก่งในการปฏิบัติทางจิตก็สามารถจะเอาเนี่ยเกินนั่งดูลมหายใจเข้าออกตัวเองยังดีกว่าที่จะไปคุยเรื่องไร้สาระแก่นสารจับได้บ้างจับไม่ได้บ้างนะหัดจับลมเอาไว้ดูลมเอาไว้แล้วก็ติดตามลมไปให้ใจสงบแล้วมันจะออกมาเป็นรูปสมาธิก็ได้ออกมารูปปัญญาก็ได้ก็ช่างมันนั้นก็ถ้าออกมารูปสมาธิก็เป็นสมถะออกมาทางรูปปัญญาก็เป็นวิปัสสนาก็สรุปว่าก็ได้ทั้งสองทางแต่ดีกว่าการคุยเรื่องไร้สาระประโยชน์เพราะในแวดวงของการคุยเนี่ยก็เรียกว่ากถาวัตถุ10เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่จะช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนกระตุ้นเร่งเร้าตักเตือนเชิญชวนชักชวนให้มีฉันทะอุตสาหะที่จะประพฤติปฏิบัติพัฒนาตัวเองให้มีความสงบประณีตเยือกเย็นขึ้นไปโดยลำดับแล้วก็สัมผัสวิริยะสัมโพชฌงค์สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นพูดเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องความมักน้อยเรื่องความสันโดษเรื่องความชอบสงัดเรื่องความไม่เกี่ยวข้องโดยหมู่เรื่องการประลบความเพียรเนี่ยก็จะพูดในแนวเนี้ยเพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันโน้มน้าวเข้าหาความสงบเย็นมีความช่ำชื่นมีความเบิกบานมีความแจ่มใสนะปรากฏอยู่ภายในจิตใจจึงเป็นเรื่องที่ต้องปลูกฝังนะฮะต้องปลูกฝังความพอใจในวิริยะสัมโพชฌงค์ให้สูงขึ้นไปโดยลำดับและในที่สุดจิตใจมันจะไปเองต้องฟังทั้งหลายใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้แต่เวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรม
ดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันวันนี้วันแรม4 ค่ำเดือนอ้ายวันนี้ตรงกับวันอังคารที่9 ธันวาคมพระพุทธศักราช 2568 รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้และรายการธรรมะอื่นๆจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาที่รวมกันอยู่ในแอปพลิเคชันนี้48สถานีรับฟังได้ตลอด24 ชั่วโมงและสามารถรับฟังได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยท่านจะพกพาโทรศัพท์มือถือไปที่ไหนก็สามารถเปิดรับฟังสถานีวิทยุทั้ง48สถานีนั้นได้โดยสะดวกจึงขอเรียนเชิญเจริญพรศรัทธาสาธุชนใช้โทรศัพท์มือถือของเราดาวน์โหลดสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเหล่านี้เอาไว้ให้ทั่วถึงกันแล้วเปิดรับฟังธรรมะดีๆจากสถานีวิทยุเหล่านั้นซึ่งมีครูบาอาจารย์ของเราเป็นผู้เปิดธรรมะให้เราฟังใครฟังหลวงพ่อปัญญานันทะก็มีให้ฟังใครชอบฟังพระอาจารย์พยอมก็มีให้ฟังใครจะฟังท่านพระอาจารย์สมชาติแสงธรรมส่องชีวิตก็มีให้ฟังใครจะฟังพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณปอ.ประยุตโตก็มีให้ฟังโดยเฉพาะพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยเปิดให้ฟังกันเกือบทุกสถานีเลยท่านจะไม่พลาดโอกาสดีๆจากแอปพลิเคชันนี้ดาวน์โหลดกันไว้นะโยมนะเอาล่ะท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้จะไม่ได้พูดอะไรมากมายจะเปิดคลิปตอบปัญหาธรรมะของหลวงพ่อสุรชัยให้พวกเราได้ฟังกันยาวๆเลยมีอยู่หลายเรื่องหลายตอนเราลองตั้งใจฟังกันดูว่าวันนี้จะนำเรื่องอะไรมาเปิดให้พวกเราได้ฟังกันพอจบเป็นช่วงๆตอนๆก็จะมาสรุปสั้นๆให้พวกเราได้เข้าใจกันยิ่งขึ้นแล้วก็เปิดต่อไปเรื่อยๆก่อนอื่นประชาสัมพันธ์ข่าวงานบุญให้พวกเรามีส่วนร่วมกันใกล้จะถึงวันงานแล้ว
งานปริวาสกรรมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมณวัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยระหว่างวันที่1 ถึง 10 ธันวาคมในคืนวันที่4 ธันวาคมมีกิจกรรมพิเศษงานปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมสอดแจ้งเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์บูรพมหากษัตริย์11 พระองค์ท่านใดที่เคยมาร่วมกิจกรรมกันแล้วขอให้มาร่วมกันท่านใดที่ยังไม่เคยมาขอให้ท่านได้มากันสักครั้งแล้วท่านจะรู้เองว่าการออกมาจากบ้านแล้วมาร่วมงานที่เป็นบุญเป็นกุศลในลักษณะเช่นนี้เนี่ยดียังไงถ้าท่านไม่มานั่งฟังอยู่แต่ที่บ้านท่านจะไม่ได้รับประสบการณ์และบรรยากาศแท้ๆจริงๆของการอยู่ปฏิบัติธรรมฟังธรรมตลอดทั้งคืนถึงรุ่งเช้าว่าเป็นอย่างไรมาหาประสบการณ์กันนะโยมนะคืนวันที่4มาร่วมงานกันที่วัดศรีอุดมวงศ์พอถึงรุ่งเช้าวันที่5 ธันวาคมเราก็นำข้าวสารอาหารแห้งมาทำบุญใส่บาตรในช่วงเช้าเสร็จแล้วอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์บูรพมหากษัตริย์ของเราเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในฐานะที่เราเป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทยอยู่ใต้พระบารมีขององค์พระมหากษัตริย์ขอให้เราร่วมด้วยช่วยกันนะญาติโยมนะสืบสารรักษาต่อยอดกันไว้เรายังมีพระสงฆ์เป็นผู้นำในการสร้างบุญสร้างบารมีอยู่ถ้าเราไม่มีพระสงฆ์แล้วใครหนอจะนำพวกเราทำอย่างนี้โยมรับรองได้ว่าคฤหัสถ์คฤหัสถ์ที่จะพาเราทำได้เช่นนี้เนี่ยมีน้อยมากและอาจจะไม่มีเลยก็ได้แต่ที่ยังมีอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะมีพระสงฆ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลบางสิ่งบางอย่างกันอยู่ถ้าไม่มีพระสงฆ์คฤหัสถ์จะอยู่ทานทนกันได้ถึงขนาดนี้หรือที่นำผู้คนปฏิบัติธรรมนำคนออกไปนู่นไปนี่กันเนี่ยอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะโยมแต่พูดถึงความเป็นจริงเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในข้อนี้หลวงพ่อสุรชัยฉันทสูโรที่ทางรายการนำคลิปเสียงของท่านมาเปิดให้ฟังทุกวันเนี่ยท่านกล่าวท่านพูดไว้อย่างชัดเจนเลยมีโยมเขาถามว่าถ้าหากประเทศไทยเรามีแต่อุบาสกอุบาสิกาไม่มีพระสงฆ์เหลืออยู่เลยสักรูปหนึ่งเนี่ยจะสืบทอดพระพุทธศาสนาไปได้ไหมหลวงพ่อตอบปฏิเสธพลวันเลยไม่ได้ท่านย้ำแล้วย้ำอีกไม่ได้โยมแล้วท่านก็แสดงเหตุผลให้เราฟังกันไปแล้วอันนี้ชัดเจนคือเมื่อใดก็ตามยุคใดก็ตามที่เกิดสภาวะลิงคะอันตรธานเมื่อไหร่นั่นแหละคือสัญญาณบ่งบอกว่าพระพุทธศาสนาเริ่มที่จะสาบสูญไปจากโลกแล้ว
มันจะน้อยลงจะด้อยลงจะหมดกำลังลงไปเรื่อยๆเพศคฤหัสถ์ญาติโยมสืบสารพระพุทธศาสนาไว้ไม่ได้ญาติโยมพระพุทธศาสนาที่สืบสารได้เนี่ยด้วยเพราะมีสังฆกรรมดำเนินอยู่สังฆกรรมที่เกิดขึ้นด้วยวินัยกรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติขึ้นไว้คือเรื่องของศีล127ศีล8ของฆราวาสและศีล5ของฆราวาสทั้ง3ส่วนนี้ร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้พระพุทธศาสนายังคงดำรงมั่นอยู่ได้ถึงวันนี้แต่ถ้าเมื่อใดลิงคะอันตรธานหมายความว่าเพศภาวะของพระภิกษุสงฆ์ไม่มีเหลืออยู่แล้วสังฆกรรมและวินัยกรรมก็หยุดลงทันทีไม่มีผู้สืบต่ออีกต่อไปแล้วโยมแล้วทุกอย่างก็จะอันตรธานลงไปเรื่อยๆจนหมดคนก็จะไม่อยู่ในศีลในธรรมกันแล้วแต่ไปอยู่ในไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ศีลไม่ใช่ธรรมเพราะฉะนั้นในขณะที่ยังมีพระสงฆ์ปฏิบัติกิจนำพาพวกเราบำเพ็ญบุญกุศลกันอยู่ขอให้เราร่วมด้วยช่วยกันไว้นะโยมอย่าทิ้งนะถ้าโยมทิ้งพระก็จะทิ้งโยมเหมือนกันไม่ได้ขู่นะโยมลงไม่มาวัดกันสิแล้วพระจะอยู่กันได้ไหมเล่าพระท่านก็ไม่อยู่ท่านก็ย้ายถิ่นฐานของท่านไปในถิ่นที่มีคนเขาส่งเสริมสนับสนุนก็ไปอยู่ตรงนั้นโยมแล้วส่วนมากก็น่าจะหนีไปอยู่ทางอีสานกันหมดนั่นแหละเพราะทางอีสานนั้นปลูกข้าวตลอดทั้งปีไม่ได้หมายความว่าไปเพื่อไปฉันข้าวญาติโยมนะแต่น้ำจิตน้ำใจของคนภาคอีสานเนี่ยเขาสูงส่งมานมนานแล้วที่สูงส่งก็เพราะเหตุว่าพระพุทธศาสนามาเจริญรุ่งเรืองอยู่ทางภาคอีสานเนี่ยก่อนส่วนใดของประเทศไทยมีมาตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช8คือพ.ศ. 8หลักฐานก็คือองค์พระธาตุพนมที่ในตำนานกล่าวขานกันมาหลายชั่วอายุคนว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จพุทธดำเนินมาที่นี่และพระมหากัสสปะก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของพระอุรังคธาตุเนี่ยมาบรรจุไว้ที่พระธาตุพนมแห่งนี้พระพุทธศาสนาจึงมาเจริญอยู่ในจิตใจของชาวอีสานมาตั้งแต่นั้น2,000 กว่าปีมาแล้วโยมภาคอีสานเนี่ยจึงมีพระอริยบุคคลอุบัติขึ้นมากที่สุดในโลกณปัจจุบันนะตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ก็มาสำเร็จกิจของพระศาสนาอยู่ทางภาคอีสานนี่แทบจะทั้งนั้นเลยแล้วท่านก็กระจัดกระจายออกไปเผยแผ่พระศาสนาตามภาคต่างๆภาคเหนือก็มีภาคกลางก็มีภาคใต้ก็มีตะวันออกตะวันตกอยู่ทั่วไปหมดเลยพระพุทธศาสนาจึงเจริญมั่นคงในใจของคนไทยเรามาโดยตลอดและมาในยุครัตนโกสินทร์ตั้งแต่ตอนต้นมาครูบาอาจารย์ที่สืบทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างถูกหลักถ
ถูกวิธีการ ท่านก็ร่วมด้วยช่วยกัน สืบสารคำสอนนั้นมาจนถึงวันนี้ ในรูปของคำพีร์พระไตรปิฎกสาธุชนทุกท่านถ้าไม่มีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในรูปของคำพีร์พระไตรปิฎกครูบาอาจารย์สายกรรมฐานปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนก็จะมีแต่ฌานลาภีบุคคลเท่านั้นแหละแต่ที่มีพระอรหันต์มีพระอริยบุคคลเกิดขึ้นในภาคอีสานก็เพราะท่านทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในตำรับตำรามาแล้วทั้งนั้นแล้วท่านก็นำไปสารต่อด้วยการประพฤติวัดปฏิบัติตนอยู่ในศีลอยู่ในธรรมจนกระทั่งเข้าถึงอมตะธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเข้าถึงนั้นได้ด้วยจึงเป็นอริยบุคคลกันมากมายท่านสาธุชนทั้งหลายและถามว่าในยุคนี้ยังมีพระอริยบุคคลอยู่ไหมเราก็ต้องไปฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎกสิพระพุทธองค์ตรัสไว้คราหนึ่งว่าตราบใดที่พระภิกษุสงฆ์ยังทรงพระธรรมวินัยอยู่ตราบใดอริยมรรคมีองค์8ยังคงดำเนินยังคงปฏิบัติกันอยู่ตามมรรคมีองค์8เนี่ยโลกใบนี้จะไม่สิ้นพระอรหันต์โยมแล้วในประเทศไทยเราพระสงฆ์ยังปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8กันอยู่ไหมเล่าโยมก็ลองศึกษาดูมีหรือไม่อันนี้อาตมาตอบแทนครูบาอาจารย์ไม่ได้เพราะยังไม่ได้บรรลุธรรมยังไม่ใช่อริยบุคคลเป็นพระสงฆ์ปุถุชนอยู่ญาติโยมยังต้องศึกษายังต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับญาติโยมนี่แหละเพราะฉะนั้นเรามาศึกษาเรียนรู้แล้วนำไปปฏิบัติด้วยกันไม่ทิ้งกันญาติโยมหลวงพ่อสุรชัยท่านพูดไว้ตอนหนึ่งเกี่ยวกับพุทธบริษัท4ของเราเนี่ยเหมือนกับญาติเหมือนกับพี่น้องกันถ้าเป็นพี่น้องกันเป็นญาติกันแล้วเนี่ยเวลาญาติคนใดคนหนึ่งเพรียงพร้ำล้มลุกคลุกคลานด้วยเหตุด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ญาติกันจริงๆจะไม่เหยียบย่ำทำลายซ้ำจะไม่โพลธนาด่าว่าจะไม่ขับไล่ไสส่งแต่จะดำรงไว้ด้วยความเมตตาและความกรุณาต่อญาติพี่น้องกันไม่ทำลายกันแต่ทุกวันนี้มีพี่น้องกันทำลายกันไหมโยมมีไหมอันนี้โยมต้องพิจารณาดูกันเองนะสำหรับอาตมาภาพนั้นไม่ขอตอบเพราะรู้อยู่ในใจรู้เห็นอยู่แต่ไม่พูดมีหรือไม่มีท่านทั้งหลายไปศึกษาหาข้อมูลกันดูนะแต่สำหรับเหล่าบรรดาอาตมาภาพแล้วขอทำหน้าที่ทำงานด้านเผยแผ่พระพุทธศาสนานี้ไปเรื่อยๆโยมสร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศลไปอย่างนี้แหละจนกว่าจะบรรลุถึงพระอริยะนั่นแหละโยมชาตินี้ไม่ได้ก็ไปชาติหน้าชาติหน้ายังไม่ได้ก็บำเพ็ญกันไปปฏิบัติกันไปต่อไปพบชาติต่อไปเรื่อยๆเชื่อ
พระพุทธเจ้าว่าสั่งสมบุญกุศลบารมีไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งบุญบารมีก็จะเต็มพอเต็มแล้วบริบูรณ์แล้วพอได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแหละบรรลุเลยเห็นไหมฮะเพราะนั้นอย่าประมาทในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลนะโยมนะนานๆจะมีสักทีหนึ่งไม่ได้รบกวนญาติโยมบ่อยๆหรอกนะโยมนะเดือนธันวาคมเนี่ยก็มีงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมที่วัดศรีอุดมวงศ์แล้วก็ยังมีงานปฏิบัติธรรมที่พระธาตุพนม2 วัน13-14 ธันวาคมจากนั้นในเดือนต่อไปเดือนมกราคมปีหน้าปฏิบัติธรรมสัญจรครั้งที่1ประจำปีพระพุทธศักราช 2569 กำหนดวันจัดงานเรียบร้อยแล้วคือวันที่17-18 มกราคมพระพุทธศักราช 2569 สถานที่จัดงานก็คือพระธาตุนาดูลจังหวัดมหาสารคามไปร่วมงานกันนะรายการคดีโลกคดีธรรมจะนำของที่ระลึกไปแจกญาติโยมที่มาร่วมงานด้วยเป็นอะไรอย่างไรนั้นไปรับกันที่งานนะโยมนะโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นแฟนรายการคดีโลกคดีธรรมฉมังเนี่ยพอรับไปแล้วจะปลาบปลื้มยินดีสุดๆก็แล้วกันละโยมของขวัญชิ้นนี้นะอาตมาภาพจะมอบให้สำหรับญาติโยมที่ตอบปัญหาอาตมาได้เกี่ยวกับบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์รับไปก่อนเลยโยมส่วนใครที่ท่องไม่ได้แต่สามารถจดจำ2 ประโยคที่อาตมาภาพรณรงค์ในรายการมาโดยตลอดได้ก็รับของได้เช่นกันโยมซ้อมกันไว้นะแล้วเดี๋ยวอาตมาภาพจะให้เล่นเกมกันช่วงกลางคืนกลางค่ำนี่แหละตอนที่กำลังง่วงเนี่ยโยมแจกของที่ระลึกญาติโยมทุกธรรมาสเรียกว่าครูบาอาจารย์รูปไหนแสดงธรรมจบแจกของหลังจากนั้นแสดงธรรมจบแจกของกันทุกธรรมาสเลยโยมนะใครต้องการก็ไปร่วมงานกันที่พระธาตุนาดูล17-18 มกราคมเสร็จจากนั้นก็มีกิจกรรมงานปฏิบัติธรรมสัญจรครั้งต่อไปจะนำไปประกาศในงานที่พระธาตุนาดูลในเบื้องต้นนี้ได้คุยกันไว้ว่าจะไปจัดกันที่จังหวัดสกลนครที่พระธาตุเรนูญาติโยมคงจะรู้จักกันนะมีบทเพลงที่เกี่ยวกับเรนูนครโด่งดังมากขับร้องโดยสอนคีรีศรีประจวบญาติโยมก็คงจะรู้จักกันดีเนาะเพลงนี้ที่บอกว่าเรนูนครถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลังนะญาติโยมก็คงจะฟังกันได้คงจะเคยฟังกันนะนั่นแหละโยมเรนูนครนั่นแหละจะไปจัดกันครั้งที่2ที่นั่นนะเอาละใครสะดวกไปกับครูบาอาจารย์รูปไหนก็ติดต่อไปที่ครูบาอาจารย์รูปนั้นนะไม่ว่าจะเป็นวัดอารามมงคลวัดป่าจริยธรรมวัดสวนป่าดอนยานางวัดบ้านปลาคูนวัดศรีอุดมวงศ์วัดสามชุกวัดหนองกายวัดฝายหินอันนี้อยู่ไกลเชียงใหม่ไม่รู้จะมาได้หรือเปล่าญาติโยมก็ไม่อยากจะรบกวนครูบาอาจารย์ท่านเพราะว่าต้องใช้จ่ายเยอะในการเดินทางเนี่ย
เพียงแค่แสดงความจำนงก็แล้วกันแล้วโยมก็เดินทางมาที่พระธาตุนาดูลกันนะโยมนะเอาละท่านสาธุชนวันนี้ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวจะให้เรามาฟังสิ่งที่ดีๆจากหลวงพ่อสุรชัยด้วยกันวันนี้จะเริ่มต้นด้วยการตอบธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดของคนหลวงพ่อท่านตอบปัญหาโดยมีหัวข้อที่บันทึกไว้ในคลิปว่าวิธีตัดสินคำพูดว่าเป็นคนชั่วหรือคนดีด้วยหลัก4 ข้อนี้ลองมาฟังดูสิว่าหลวงพ่อท่านจะยกธรรมะข้อไหน4 ข้อมาเป็นเครื่องตัดสินคำพูดของคนในยุคปัจจุบันว่าอันไหนเป็นคำพูดที่ดีอันไหนเป็นคำพูดที่ชั่วไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้ณ บัดนี้พระเจ้าทรงให้วิธีตัดสินนะตัดสินคำพูดของคนชั่วกับคนดีเราลองดูไว้นะว่าใครเป็นคนชั่วใครเป็นคนดีเนี่ยฟังจากคำพูดมีหลักการอย่างหนึ่งหลักการคือ4 ข้อที่แยกคนชั่วกับคนดีคำพูดของคนชั่วเนี่ยคือพูดถึงความชั่วของผู้อื่นทั้งที่เขาไม่ได้ถามถ้ามีการถามก็พูดถึงความชั่วของคนอื่นอย่างพิสดารอย่างเจรไนเลยพวกเนี้ยอย่างเนี้ยก็เรียกว่าคำพูดของคนชั่วนะ1 ข้อละข้อที่ 2พูดถึงความดีของตนเองฉันจบปรริญญา9นะโดยที่ไม่มีคนถามถ้ามีคนถามก็จะเจรไนถ้าเป็นปรริญญา108เลยคือพูดถึงความดีของตนทั้งที่ไม่มีใครถามถ้ามีคนถามแล้วพูดแบบพิสดารนี่คือคนชั่วคำพูดของคนชั่วนะ2 ข้อนะ2 ข้อแล้วคำพูดของคนดีมียังไงพูดถึงความดีของคนอื่นทั้งที่ไม่ได้ถามถ้ามีคนถามก็พูดอย่างพิสดารนี่คือคนดีคำพูดของคนดีแล้วก็ที่ 4พูดถึงความชั่วของตนเองโดยที่ไม่มีคนถามว่าตัวเองทำอะไรผิดนะยอมรับในพระพุทธศาสนาเนี่ยพุทธเจ้าฝึกพระให้ยอมรับความผิดของตนเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาตำรวจไม่ต้องมาเสือกเลยหรือว่าใครก็ไม่ต้องพระต้องพิจารณาและปรงอาบัติเนี่ยเขาเรียกว่าพูดถึงความชั่วของตนทั้งที่ไม่มีคนโจทย์คือพระต้องปรงอาบัตินี่คือความดีถ้าเกิดมีการถามก็พูดถึงความชั่วของตนอย่างพิสดารครบถ้วนนี่คือคำพูดของคนดีทีนี้สื่อที่ทุกวันนี้มันออกมาจ้วงจับอย่างผู้ยี่ผู้ยำเนี่ยอ้างถึงความชั่วคนนู้นพรรณนาความชั่วของคนนี้เนี่ยมองแล้วเป็นเวลาเป็นเดือนๆแล้วนะมองมาดูอันนี้นี่คือวาจาของคนชั่วแท้ๆเลยแล้วก็ขยายไปให้ผู้คนเป็นจำนวนมากผู้คนก็รับอิทธิพลซึมซับของความชั่วของคนแล้วก็แยกไม่ออกว่าอันนั้นคือความชั่วตั้งที่เขาพูดเนี่ยเป็นพูดถึงความชั่วมันกลับยกย่องว่าเขาพูดดีมันก็เลยรู้ว่าอันนี้เป็นความเสื่อมถอยโดยรวมของศีลธรรมเอาละท่านผู้ฟังหลวงพ่อสุรชัยท่านตอบปัญหาข้อนี้จบลงไปแล้วถึงลักษณะของคนชั่วคำพูดของคนชั่วกับคำพูดของคนดีชัดเจนนะคนชั่วเนี่ยเวลาคำพูดของเขาดูแล้วเป็นความชั่วก็คือพูดเรื่องความชั่วของคนอื่นอย่างพิสดารทั้งที่ไม่มีใครเขาถามหรือข้อ 2พูดเรื่องความดีของตนเองโดยพิสดารไม่มีใครถามเหมือนกันแต่ยกตัวเองอยู่ตลอดนี่คือลักษณะของคำพูดคนชั่วแต่ถ้าคำพูดของคนดีนั้นพูดเรื่องราวของความดีคนอื่นโดยที่ไม่ต้องให้มีใครมาถามก็พูดความชั่วของตนเองก็เหมือนกันจรนัยบอกผู้อื่นโดยไม่ต้องมีใครมาถามค
คือยอมรับว่าตนเองชั่วนี่คือลักษณะของคำพูดของคนดีแล้วท่านก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าสื่อทุกวันนี้ก็เข้าข่าย2 ข้อแรกคือนำเสนอแต่เรื่องชั่วของคนอื่นทั้งที่ไม่มีใครเขาถามเลยนำมาโพลธนานำมาออกอากาศให้คนรู้อย่างกว้างขวางมากมายอันนี้แหละเป็นคำพูดของสื่อชั่วหลวงพ่อท่านพูดชัดนะโยมอาตมาไม่ได้ว่านะนำคำของท่านมากล่าวเพราะฉะนั้นชัดเจนนะท่านผู้ฟังทุกวันนี้พวกเรายังเสพสื่อชั่วกันอยู่ไหมโยมนำเอาเรื่องชั่วของคนอื่นมาสาธยายออกอากาศให้เราฟังกันทุกวันนะโยมเรายังดูคนชั่วกันอยู่ไหมโยมถ้ายังดูกันอยู่เราก็จะรับเชื้อชั่วนั้นใส่เข้าไปในใจเราด้วยนะแล้วเราก็อาจจะกลายเป็นคนชั่วไปกับคนพวกนั้นด้วยหรือไม่อันนี้ต้องพิจารณาตัวเราเองกันด้วยนะโยมเราทำความชั่วไปกับคนพวกนี้ด้วยไหมทำไปกับสื่อชั่วเหล่านั้นด้วยไหมโยมพิจารณาตัวเองนะอาตมาไม่ได้ว่าใครเพียงแค่พูดเพื่อให้ทุกคนเทียบเคียงตัวเราเองว่าชั่วหรือไม่ชั่วอันนี้เป็นคลิปแรกที่เปิดให้พวกเราได้ฟังกันนะมาดูในคลิปต่อไปหลวงพ่อท่านจะตอบปัญหาธรรมะข้อใดไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเด็กรุ่นสมัยนี้นะคะเขาบอกว่าทำไมพุทธศาสนาน่ารำคาญจังศาสนาอื่นดูเขาบริสุทธิ์ดูเขาไม่เห็นมีต้องมาทำสิ่งที่ไม่ดีเลยทำไมศาสนาพุทธว่าเป็นสันติแต่ทำไมถึงมีเรื่องน่ารำคาญเยอะจังค่ะหลวงพ่อก็บอกว่าการรับรู้ของเรามันแคบไงเราต้องไปดูความจริงในระดับโลกเนี่ยก็ถึงจะรู้ว่าความบริสุทธิ์หมดจดของไม่มีศาสนาใดเทียบแม้แค่%เลยนะเทียบไม่ได้แค่2%เลยอย่าว่าแต่เทียบ100%ได้ที่ต้องไปในโลกอะค่ะเอาเฉพาะประเทศไทยเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินเลยนะคะก็ใช่เพราะมันอยู่ในลักษณะของการมุ่งทำลายเนี่ยก็คือมันเป็นโลกอยู่ในกาลาก็เลยได้รับข้อมูลเฉพาะส่วนที่เขากำลังทำร้ายพ่อแม่ตัวเองก็ยังมองไม่รู้จะมีความรู้สึกว่าในประเทศไทยเราเนี่ยศาสนาอื่นเขามีความประพฤตินักบวชของเขาเป็นความประพฤติที่ดีงามมากศาสนาพุทธซะอีกเขาทำชั่วในระดับที่ก่อการร้ายฆ่าคนกันตูมกันเป็นหมื่นเป็นแสนนะมันยังไม่มีใครรู้เลยของพุทธเนี่ยไม่ได้มีความชั่วในระดับฆ่าคนนะมันเอามาตีท้องร้องเปล่าถ้าระเบิดถึกทึงเลยอันนั้นก็เลยดูว่าคนตามันบอดเมื่อมันหูมันหนวกมันก็เลยรับรู้เฉพาะตรงนั้นตกกระสอดทำภาพไว้แค่นั้นมันรับรู้ได้ในทางที่เป็นมิจฉาถ้าเปิดโลกทัศน์ให้กว้างนะก็จะเห็นเลยว่าโหสิ่งหัศจรรย์มากเลยพุทธศาสนาได้รู้จักนักบวชที่แท้จริงคือพระพุทธศาสนาเนี่ยแต่ก็ต้องยอมรับว่าข่าวออกมาทุกทีพระที่มีความประพฤติที่ไม่งามก็ทำจริงนะคะทำจริงมันเทียบเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะเทียบความจริงแล้วมันน้อยมากเลยน้อยอย่างเหลือเกินแต่มันถูกมาขยายก็เป็นแสนเท่าตัวล้านเท่าตัวจะน้อยจะมากก็แล้วแต่ว่าก็มีข่าวทุกวันเขาก็ขยายไงก็มาวนเอามาวนเอามาก๊อปนั้นก็โดยสรุปแล้วในศาสนาพุทธยังไงก็ยังเป็นศาสนาที่ประเสริฐประเสริฐกว่าแสนเท่าตัวได้กับศาสนาคือเรื่องนี้ต้องให้พวกคนในสหประชาชาติตัดสินได้คือสหประชาชาตินี่หมายถึงประเทศต่างๆให้เขารับรู้ข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆของประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยแล้วเขาก็ลงความเห็นได้ก็เป็นอันชัดเจนนะท่านผู้ฟังการที่ลูกหลานคนไทยเยาวชนไทย
ที่กล่าวหาใส่ร้ายว่าร้ายพระพุทธศาสนาว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้โดยอ้างข่าวสารที่กระพือที่โหมกันอยู่ในสื่อที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็มาบอกว่าศาสนาพุทธไม่เห็นดีอะไรเลยมีแต่พระชั่วพระที่ไม่ดีหลวงพ่อท่านก็เลยขยายให้ฟังว่าที่คุณเห็นกันอย่างนั้นน่ะก็คุณไปดูสื่อพวกนี้มันนำเอาแต่สิ่งที่ไม่ดีซึ่งมันมีอยู่เพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นเองแต่มันนำเอามาขยายซะเป็นแสนเท่าท่านว่าแล้วทำไมล่ะคนเมื่อดูสิ่งที่เขาเอามาขยายเป็นแสนเท่าก็เกิดความรู้สึกว่ามันไม่ดีอันนี้คนดูเนี่ยก็ถือว่าไม่มีปัญญาเหมือนกันไม่มีโลกทัศน์ท่านใช้คำว่าไม่มีโลกทัศน์ไม่ดูอะไรให้มันกว้างลองไปดูในระดับสหประชาชาติระดับโลกก็สิไปถามเขาดูว่าศาสนาพุทธเนี่ยกับศาสนาอื่นๆในโลกเนี่ยอันไหนดีกว่ากันหลวงพ่อท่านก็ยืนยันกันก็ย้ำนะว่าศาสนาพุทธน่ะดีกว่าหลายแสนเท่าเลยท่านว่าไม่มีการก่อสงครามไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใครอะไรต่างๆไม่มีเลยแต่ศาสนาอื่นมีแต่สงครามฆ่ากันไม่หยุดไม่หย่อนท่านยกตัวอย่างให้ฟังเพราะฉะนั้นใครที่ยังคิดว่าศาสนาพุทธไม่ดีพระสงฆ์ในศาสนาพุทธเลวชั่วไม่ดีขอให้คิดกันใหม่โดยใช้สติปัญญาศึกษาข้อมูลให้กว้างให้ไกลให้ลึกไม่ใช่ได้ยินเพียงแค่ข่าวกระพือโหมกันอยู่กับพวกสื่อชั่วหลวงพ่อท่านพูดนะเมื่อตอนคลิปแรกดูแต่สื่อชั่วใจเรามันก็เลยชั่วตามสื่อกันไปด้วยไปดูข้างนอกที่โลกเขายกย่องศาสนาพุทธกันบ้างเถอะอะไรลักษณะอย่างนี้นะโยมนะอาตมาก็มาเสริมให้พวกเราได้เกิดความเข้าใจร่วมกันที่ถูกต้องนะโยมนะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปสิว่าหลวงพ่อท่านจะตอบปัญหาข้อใดอีกบางคนมีจิตใจที่คิดบ่อนทำลายวัดมีมากแล้วไม่ต้องสร้างมันไม่บอกว่าบ่อนมีมากแล้วซ่องมีมากแล้วพวกปลามีมากแล้วอบายมุขมีมากแล้วมันกลับส่งเสริมแต่วัดมีมากมันบอกว่าไม่ดีมันสิ้นเปลืองทำให้นึกถึงอมาตย์เต่าดำเลยนะอมาตย์เต่าดำเนี่ยตอนที่พระเจ้าประสิทธิโกศลถวายอาสัตถิสถานมีอมาตย์เต่าดำน้ำนิพระเจ้าประสิทธิโกศลว่าทำให้ราชทรัพย์เนี่ยสิ้นเปลืองเพราะให้พวกพระสมณะพวกเนี้ยกินแล้วก็ไปนอนไม่เห็นมีประโยชน์อะไรทำให้ราชทรัพย์นี่สิ้นเปลืองอย่างมากมายเสียดายไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้านำราชทรัพย์เหล่านี้ไปสร้างคาสิโนก็จะดีสร้างคับสร้างบาร์สร้างบ่อนสร้างอะไรต่ออะไรเนี่ยสร้างถนนหนทางตามที่มันคิดนะตามที่มันพูดแต่พอให้มันทำจริงๆมันไม่ทำหรอกมันจะพูดเพื่อที่จะตัดรอนคนอื่นเลยคิดอย่างนี้แล้วก็ตำหนิพระเจ้าประสิทธิโกศลพระพุทธเจ้าเนี่ยกำหนดพระทัยแล้วรู้ถึงความคิดของอมาตย์เต่าดำว่ามันคิดชั่วถ้าพระพุทธเจ้าจะอนุโมทนาทานที่พระเจ้าประสิทธิโกศลทำแล้วให้สมควรแก่ทานเนี่ยศีรษะของอมาตย์เต่าดำเนี่ยจะแตกเป็น7 เสียงณขณะที่พระองค์ทรงแสดงอนุโมทนาจบเพราะความคิดชั่วอย่างนั้นน่ะนั้นพระองค์ทรงอาศัยพระกรุณาแล้วนะไม่ทรงแสดงธรรมในทานคาถาให้สมควรแก่ทานทรงแสดงธรรมเพียงแค่บทเดียวสั้นๆแล้วก็ทรงเสด็จลุกกับพระเชตวันพระเจ้าประสิทธิโกศลซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์แท้ๆเนี่ยเกิดความรู้สึกอะไรเกิดอะไรขึ้นฉะนั้นพระองค์จึงไม่แสดงไม่อนุโมทนาบุญให้สมควรแก่ทานที่ทำแล้วเราทำทานอะไรที่บกพร่องไปน้อทานที่ยิ่งใหญ่เห็นปานนี้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเลยต้องอดรนทนไม่ได้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าไปที่พระเชตวันแล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็กราบทูลพระองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุเพราะปัจจัยใดหนอ
เป็นเหตุให้พระองค์ไม่ทรงอนุโมทนาทานให้สมควรแก่ทานพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามหาบพิตรบริษัทไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันสังคมนะถ้ามีคนคิดตัดรอนบั่นทอนทดซอกก่อนพระธรรมะพระวินัยพระทานของคนที่บำเพ็ญทั้งหลายนะก็เรียกว่าสังคมมีบริษัทบริบทไม่บริสุทธิ์จะมีคนพาลที่ชี้ให้เห็นบุญเป็นบาปแล้วถ้าเกิดมีพระที่ทรงคุณเนี่ยออกมาเจรไนยคุณสมควรให้ชัดเจนมีน้ำหนักนะพวกนี้ศีรษะจะแตกเป็น7 เสี่ยงนั้นพระท่านส่วนมากก็จะอาศัยความกรุณานะก็จะนิ่งๆไม่ค่อยจะไปอะไรก็จะบอกกล่าวเฉพาะญาติโยมภายในว่าทำดีได้ดีนะพวกนี้ก็กำลืบอ่อนเซาะตัดรอนดิดรอนขนขวายเพื่อความมิใช่ลาภขนขวายเพื่อความไม่ใช่ประโยชน์ขนขวายเพื่อความอยู่ไม่ได้ขนขวายเพื่อด่าว่าภิกษุทั้งหลายอย่างนี้จะเกิดอาการอย่างนี้เพื่อตัดรอนทานของผู้คนก็เรียกว่าอาเพศจะเกิดในสังคมเลยก็วิบัติเรื่องราวอะไรซ้ำเกิดอะไรซ้ำซ้อนขึ้นมาความวิบัติต่างๆนานาก็เกิดขึ้นก็มันก็เกิดแล้วก็เกิดจากพวกมีนักวิชาเกินที่เป็นแบบประเภทอมาตย์เต่าดำเนี่ยสาธุชนผู้ฟังทุกท่านคำตอบคลิปนี้ของหลวงพ่อเนี่ยทำให้เราได้มองเห็นภาพประเทศไทยของเราที่ผ่านมาชัดเจนเลยพระสงฆ์วัดวาอารามในประเทศไทยของเราทำประโยชน์ให้กับสังคมมากมายมหาศาลแต่พวกอมาตย์เต่าดำท่านใช้คำนี้นะในพระไตรปิฎกเขียนเอาไว้ท่านก็ยกมาอมาตย์เต่าดำพวกเนี้ยมองไม่เห็นประโยชน์แล้วก็ชี้โทษกล่าวโทษสารพัดสารเพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้รับทานอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้าประเสนที่โกศลพออมาตย์เต่าดำคนนี้ซึ่งเป็นบริษัทที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยกล่าวกับพระเจ้าประเสนที่โกศลในลักษณะดังกล่าวที่เราฟังหลวงพ่อท่านพูดเนี่ยคือขัดต่อทานของพระเจ้าประเสนที่โกศลไปสารพัดเลยไปให้มันทำไมพวกพระพวกนี้กินแล้วก็นอนไม่เห็นมีประโยชน์คำในลักษณะเช่นนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยเราแล้วนะโยมเกิดจริงๆนะและไม่ใช่เกิดอย่างเดียวมันยังบ่อนแซะทำลายวัดวาอารามในพระพุทธศาสนาของเราแล้วด้วยพวกอมาตย์เต่าดำเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังเช่นวัดพระธรรมกายอย่างเนี้ยแล้วก็ล่าสุดวัดพระบาทน้ำพุอย่างเนี้ยโยมชัดเจนนะอาตมาว่าชัดเจนเลยก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันว่าจริงหรือไม่จริงเป็นไปตามนั้นหรือไม่อันนี้ฝากไว้ให้คิดกันช่วงท้ายรายการวันนี้ญาติโยมอาตมาไม่ได้เป็นพวกใครทั้งนั้นแหละพูดตามหลักพระธรรมวินัยแต่ถ้าใครมีจิตลำเอียงช่วยไม่ได้นะลำเอียงเพราะรักเพราะโกรธเพราะหลงเพราะกลัวอย่างใดอย่างหนึ่งช่วยไม่ได้อยากลำเอียงเองนี่พระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยมีความลำเอียงนะตรงไปตรงมาเมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ต้องบอกว่าเกิดเหตุนั้นขึ้นตรงๆแล้วมันเกิดจริงๆวัดพระธรรมกายเนี่ยสมมุตินะครับไปทำความเสื่อมเสียอะไรให้กับบ้านเมืองนั่นน่ะไปทำความเสื่อมเสียให้อะไรกับพระศาสนามีไหมเอาความจริงขึ้นมาพูดกันมีตรงไหนบอกมาเสียหายยังไงนะฮะวัดพระบาทน้ำพุหลวงพ่ออลงกฎอย่างเนี้ยท่านไปทำความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองตรงไหนมีแต่ช่วยเหลือคนยากคนจนคนป่วยคนใกล้จะตายเอาไปดูแลอยู่แต่ถูกทำลายนี่เขาเรียกว่าทำลายผลประโยชน์
ที่พระพุทธศาสนาจะควรมีควรได้ใช่หรือไม่อันนี้ขอฝากอมาตย์เต่าดำทั้งหลายด้วยนะฟังแล้วเอาไปคิดกันถ้าหากยังจะทำกันอย่างนี้ต่อเดี๋ยวกรรมมันจะส่งผลในชาตินี้เร็วๆนี้แหละถ้ายังไม่หยุดกันนะฝากเอาไว้ด้วยนะอมาตย์เต่าดำทั้งหลายนะเอาล่ะญาติโยมเวลาของรายการหมดแล้วต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องไม้แห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายและหลวงพ่อโพธิญาณในวันนี้จะพูดเรื่องปีติสัมโพชฌงค์องค์ธรรมที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้สัจรู้ธรรมคือปีติเป็นลักษณะของความเอิบอิ่มซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของบุคคลก็แนวคล้ายๆกับดีใจแต่ว่าดีใจนั้นมักจะปรารภพวกวัตถุต่างๆเนี่ยเป็นเกณฑ์ส่วนปีติจะเป็นเรื่องของนามธรรมเป็นความรู้สึกเอิบอิ่มปีติที่ได้ทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นสมมติว่าพ่อแม่ที่มีลูกชายเพียงคนเดียวลูกจบการศึกษาก็เกิดปีติเอิบอิ่มใจลูกได้บวชเรียนก็เกิดปีติเอิบอิ่มใจคือคล้ายๆกับไม่หิวและอิ่มเอิมอยู่ตลอดระยะเวลาลักษณะของปีตินั้นปรากฏทุกขั้นตอนของการปฏิบัติกรรมฐานเป็นกุศลธรรมแต่ว่าบางช่วงเนี่ยก็เป็นอุปสรรคบางช่วงก็เป็นเป้าหมายบางช่วงพอถึงแล้วก็กลายเป็นอุปสรรคแต่ว่าพอบรรลุมรรคผลเองก็มีปิติคือเป็นธรรมปิติคือท่านอยู่ด้วยความเอิบอิ่มอยู่ในธรรมมีอาการเป็นความสุขความสงบความเอิบอิ่มเปี่ยมล้นอยู่ภายในจิตใจของท่านเป็นอาการที่ยากต่อการสัมผัสแต่ระดับสัมโพชฌงค์นะครับเพราะว่ามันเป็นผลของความสมบูรณ์แห่งสติสัมปชัญญะความเพียรที่ว่ามาในตอนต้นก็หมายความว่าเป็นผลรวมของจิตสิกขากับปัญญาสิกขาคือสัมมาวายามะกับสัมมาสติเป็นจิตสิกขาและสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญาสิกขาซึ่งก็เรียกว่าธรรมวิจัยนั่นเอง
บางครั้งก็เกิดเป็นพักๆบางครั้งก็แผ่ซ่านทั่วไปในร่างกายด้วยจิตใจที่อึบอิ่มเปี่ยมล้นบางครั้งก็มีอาการโลภโผนคืออาจจะถึงตัวลอยขึ้นมาก็ได้บางครั้งก็อาจจะเป็นยุบยับยุบยับทำเนื้อตามตัวอะไรเนี่ยก็ดูยากแต่อาการที่ท่านแสดงไว้ในบาลีก็มีเพียง 4-5 อาการเท่านั้นแต่ถามว่าปีติสัมโพชฌงค์นี่เกิดขึ้นได้ยังไงคือโครงสร้างนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมกับในเรื่องอื่นๆที่ทรงแสดงเอาไว้หมายความมาให้บุคคลพยายามศึกษาเป็นตอนไปแล้วก็เกิดเป็นความชัดเจนแจ่มแจ้งในแต่ละเรื่องนะฮะคือหมายความว่าในชั้นแรกเนี่ยก็ให้รู้ชัดว่าโพชฌงค์แต่ละข้อเนี่ยมันปรากฏขึ้นภายในจิตของเราหรือไม่นะถ้าปรากฏก็ขอให้รู้พอมาถึงช่วงนี้ก็รับสั่งแสดงไว้โดยเนื้อหาเดียวกันคือเปลี่ยนแต่พอตัวประธานว่าหนึ่งเมื่อปีติสัมโพชฌงค์องค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้คือปีติความปลื้มกายปลื้มใจมีอยู่ภายในจิตก็ยอมรู้ชัดว่าปีติสัมโพชฌงค์มีอยู่ณภายในจิตของเราในกรณีที่มีปีติเป็นกุศลธรรมก็พยายามรักษาปีติเอาไว้หรือว่าทำหน้าที่เพียงรู้ว่ามีปีติเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งสติระลึกรู้อยู่ที่อารมณ์ของกรรมฐานที่เรากำหนดระลึกต่อไปหรือเมื่อปีติสัมโพชฌงค์ไม่มีอยู่ณภายในจิตก็รู้ว่าไม่มีการไม่มีนั้นก็อย่างที่บอกไว้ว่ามันอาจจะมีกุศลธรรมข้ออื่นหรืออาจจะมีอกุศลธรรมข้ออื่นเพียงแต่ว่าในขณะนั้นไม่มีปีติแต่การไม่มีปีติไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรเพราะว่าจิตเนี่ยเขาเกิดร่วมกับเจตสิกเอกุปาดาเขาเรียกว่าเกิดร่วมกันเอกนิโรธาก็ดับร่วมกันแล้วก็มีอารมณ์อย่างเดียวกันเอกาลัมบนวัตถุกามีวัตถุแล้วก็มีอารมณ์อย่างเดียวกันมีวัตถุที่ตั้งเนี่ยอย่างเดียวกันก็มีอารมณ์อย่างเดียวกันเพราะก็ดูในกรณีที่ถ้าเป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็พยายามรักษาประคับประคองไว้ถ้าเป็นอกุศลก็พยายามลดละบรรเทาก็ตามสมควรแก่กรณีแต่ว่าการเกิดเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดตามลำดับอย่างนี้เราก็แล้วแต่มันจะเกิดท่านที่เจริญกรรมฐานมาจะสังเกตได้ว่าอารมณ์กรรมฐานของเรานั้นมันก็แล้วแต่มันคือบางทีใจมันโน้มเอียงไปในทางที่จะสงบจะตั้งสติระลึกรู้อยู่รู้ก็สนใจระลึกเรื่องอะไรก็ปล่อยเข้าไปแต่มันเป็นกุศลหรือเป็นกลางๆก็แล้วกันทีนี้บางทีเนี่ยปัญญามันแหลมคมมันแก่กล้าขึ้นมามันต้องการคิดวิเคราะห์ตรวจสอบพินิจพิจารณาก็ปล่อยปัญญาเขาคิดไปแล้วก็พยายามให้ปัญญาเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริงในสังขารธรรมเหล่านั้นตามหลักของวิปัสสนามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะฮะคล้ายๆกับเราขับรถเนี่ยมันก็พยายามให้ไปตามที่มันควรจะไปก็แล้วกันถนนมันเลี้ยวมันสภาพถนนเป็นยังไงเราก็ไม่รู้อะแต่ว่ารถไปในทางที่มันควรจะไปก็แล้วกันจิตใจของบุคคลเราเวลาเจริญกรรมฐานมันก็มีลักษณะอย่างนั้นทีนี้เมื่อปีติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดเนี่ยสามารถจะเกิดขึ้นด้วยประการใดก็รู้ชัดโดยประการนั้นแล้วหนึ่งความเจริญบริบูรณ์ของปีติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วด้วยประการใดก็รู้ชัดด้วยประการนั้นวันประเด็นที่เราจะมาพูดกันก็คือว่าปีติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดเนี่ยสามารถจะให้เกิดขึ้นได้โดยประการใดก็รู้โดยประการนั้นลักษณะของปีตินั้นเป็นเรื่องของความเอิบอิ่มที่เกิดขึ้นที่กายแล้วก็ที่จิตเป็นตัวเสวยนะฮะแต่มันเกิดขึ้นที่กายก็ได้ที่จิตด้วยก็ได้
เป็นอาการที่ปรากฏได้ทั้งทางกายแล้วก็ทางจิตท่านแสดงถึงเหตุเกิดเอาไว้หลายข้อด้วยกันแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าพวกกลุ่มของอนุสตินะฮะคือการตั้งสติระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยคุณของศีลคุณของจาคะเป็นต้นเนี่ยแต่ละอย่างพวกแนวอนุสติทั้งหลายอนุสติก็เว้น 2-3 อย่างที่ไม่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดปิติเป็นหลักนะฮะแต่ว่าบางคราวบางจังหวะมันก็อาจจะเกิดได้เพียงแต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวหลักในที่นี้จะพูดถึงเรื่องพุทธานุสติพุทธานุสติก็คือการตั้งสติตามระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งก็เมื่อไปศึกษาถึงวิธีการที่ท่านแสดงสั่งสอนไว้จำแนกไว้เป็นประมาณ4 ระดับนะฮะคือบางระดับมันก็มีรูปแบบบางระดับไม่จำเป็นไม่ต้องมีรูปแบบอะไรระดับหนึ่งก็คือการนำเอาพระพุทธคุณที่เรามาสวดสาธยายตามปกติแล้วเราจะพบว่าเราจะสวดบทนะโมตัสสะบทอรหังสัมมาสัมพุทโธแล้วก็บทสำคัญเนี่ยคือบทอิติปิโสภควาเพราะงั้นก็บทอิติปิโสภควานี่มาสาธยายไปสาธยายกลับไปกลับมาคือทั้งหมดนั่นแหละเหมือนกับเราเวลาเดินเวียนเทียนเราก็เดินสาธยายพุทธคุณรอบแรกธรรมคุณบทที่2สังฆคุณบทที่3ก็เดินสาธยายไปกี่รอบก็ช่างสาธยายไปเรื่อยๆหรือทยายรวดไปเลยก็ได้นะฮะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยสาธยายรวดไปเลยก็ได้เพราะว่าจุดหลักจริงๆเนี่ยต้องการจะให้สติมันเกาะอยู่กับพระพุทธคุณเวลานั้นกายเราก็สุจริตวจีเราก็สุจริตใจเราก็สุจริตมันก็มีความชัดเจนว่าคุมใจให้อยู่ในสุจริตทางกายทางวาจาทางใจการสวดนั้นอาจจะสวดเป็นภาษาบาลีก็ได้สวดเป็นภาษาไทยคือแปลเป็นภาษาไทยก็ได้แต่ว่าประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าให้จิตสงบอยู่กับบทสวดเพราะว่ามันจะเกิดจิตานุภาพขึ้นมาอย่างเราสวดกันหลายๆคนเนี่ยนะฮะสวดกันหลายๆคนแล้วสวดกลับไปกลับมาอย่างที่ท่านบอกว่าสวดลักขีนี่คือสวดเป็นแสนจบแต่เวลานี้ที่จริงก็เล่นเดียวกันนั่นนะฮะหมายความว่าเช่นสมมติว่าคน10,000 คนเนี่ยก็สวดแสนจบก็คือสวด10 ครั้ง10 จบจบละ10,000 จบละ10,000ก็รวมแล้วก็10 จบก็100,000ก็แสดงว่าคนละจบนะฮะก็แยกคนมาที่จริงมันก็ถือว่าจบเดียวเพราะว่าเราสวดพร้อมกันต่างก็สวดจบเดียวก็ดูแล้วก็แต่ละคนก็สวด10 จบเท่านั้นเองแต่ก็ลูกเล่นเยอะนะฮะมันก็เหมือนกับแนวของแถวทางพวกลามะเนี่ยนะฮะลามะนี่เขาจะมีไอ้เตียงหมุนนะครับก็เครื่องหมุนเนี่ยตัวหมุนเนี่ยเขาจะจารึกอักษรพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเอาไว้แล้วก็ไม่หมุนก็ถือว่ามันมีค่าเท่ากับสวดสาธยายคือผลน่ะต้องการได้ดีๆมากๆแต่ว่าเหตุเนี่ยไม่ค่อยชอบทำเลยก็หาทางรวยลัดกันโดยวิธีการต่างๆแต่แนวที่พึงทำจริงๆก็คือว่าในแนวที่เราสวดสาธยายอิติปิโสภควาเนี่ยนะติดตามว่าเราสวดแปลอิติปิโสภควาแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหังเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทโธสัตรู้ดีสัตรู้ชอบโดยพระองค์เองวิชาจานะสัมปันโนทรงสมบูรณ์วิชาได้จรณะสุขโตเสด็จไปดีแล้วโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกอนุตตโรปริสดามาสารถิทรงเป็นสารถีที่ฝึกคนได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีสารถีอื่นจะยิ่งไปกว่าสถาเดวะมนุษย์สานังทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบานภควาเป็นผู้มีโชคเป็นผู้จำแนกแจกจ่ายธรรมเป็นผู้มีภคธรรมแต่ถ้าสวดเนี่ย
เราสวดบาลีดีกว่าเพราะว่ามันทำใจให้สงบได้สงบได้ดีกว่าที่จะสวดและแปลนะเพราะว่าแปลแล้วเราจะคิดตามไปมันก็เกิดปัญญานั่นแหละที่จริงไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเพียงแต่ว่าในกรณีแปลเราไปใช้อีกขั้นหนึ่งคือไม่ได้ใช้ขั้นนี้ก็สวดเป็นภาษาบาลีเนี่ยแต่ถ้าเราสวดกันมากๆเราสวดหลับตานะนั่งพับเพียบไว้สบายๆแล้วก็สวดหลับตาถ้าคนดังสวดเราสวดบ้างเราฟังได้บ้างสวดบ้างหยุดบ้างนะเราสวดต่อเนื่องกันไปเป็นชั่วโมงเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเราไปล่องลอยอยู่ในที่เวิ้งว้างห่างไกลได้ยินแต่เสียงพระพุทธคุณกระหึ่มมาจากมันเป็นสุขเป็นสงบแล้วก็เกิดปีติขึ้นมาได้เหมือนกันเฉพาะช่วงนี้นะเกิดปีติได้เหมือนกันแต่ว่าต้องทำเป็นปกตินะฮะทำเป็นปกติไม่ใช่ว่าสวดรอบสองรอบจะเกิดปีติอย่างจากการสังเกตเวลาเราไปตอบปัญหาไปบรรยายในที่ใดที่หนึ่งเนี่ยหรือนั่งสมาธินิดเดียว10 กว่านาที20 นาที30 นาทีนี่จะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นโลภจังเลยคือการเจริญสมาธินี่เป็นเรื่องของคนแต่การจะให้ผลเมื่อไหร่มากน้อยยังไงมีอาการยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของสมาธิมันไม่ใช่เรื่องของการไปเร่งรัดเอาการไปข่มขู่เอาหรือว่าอ้อนวอนขอร้องเอาเรามีหน้าที่สวดเราก็สวดไปเรื่อยๆสงบมันก็สงบไม่สงบก็ไม่สงบแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนี่อย่างที่บอกว่ากายเราก็สุจริตวจีเราก็สุจริตใจเราก็สุจริตที่มีความชัดเจนว่าเราสุจริตครบทั้งใจทั้งวาจาแนวที่สองเนี่ยคือเอาพระพุทธคุณบทใดก็ได้นะฮะจริงๆบทใดก็ได้นะมาสาธยายเนี่ยก็ไม่ว่ากันคือบทที่บริกรรมเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเอาบทดีๆกับบทกลางๆคือเรียกว่ากุศลกับอัพยากฤิเนี่ยไม่เอาตัวไม่ดีมาสาธยายเพราะตัวไม่ดีสาธยายแล้วกิเลสมันเกิดเช่นสมมติว่าเราไม่ชอบคนคนหนึ่งแล้วเราชื่อเขามาเรียกเนี่ยชื่อก็มาภาวนาบริกรรมอยู่บ่อยๆเนี่ยใจไม่เกิดสงบมันจะเกิดกิเลสมันจะเกิดราคะจะเกิดโลภะจะเกิดโทสะจะเกิดโลภะกันแล้วแต่ว่าเรามีความรู้สึกต่อบุคคลนั้นยังไงแต่ถ้าสิ่งที่เป็นกุศลเนี่ยเมื่อเรามาภาวนาที่ตามปกติที่เขาใช้บทพุทโธอยู่มากเนี่ยเพราะว่าพุทโธเนี่ยมัน2 พยางค์คือพระพุทธคุณเนี่ยไม่มีบทไหนที่มีอยู่2 พยางค์อย่างมากก็อย่างน้อยเนี่ยก็3 พยางค์เช่นภควาอย่างเงี้ย3 พยางค์อรหังอย่างเงี้ย3 พยางค์สุขโตอย่างเงี้ย3 พยางค์เห็นไหมตอนเราเอาเฉพาะพุทโธได้จริงมันก็เอาสุขโตก็ได้เอาอรหังก็ได้เอาภควาก็ได้เอาแม้แต่สัมมาสัมพุทโธก็ได้คือข้อไหนก็ภาวนาได้ทั้งนั้นนะแต่ว่าเมื่อเรามากำกับกับลมหายใจเข้าออกบทที่ง่ายเนี่ยง่ายต่อการบริกรรมก็คือบทภาวนาว่าพุทโธหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธหรือหายใจเข้าว่าพุทโธหายใจออกว่าพุทโธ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 ไปเรื่อยๆหรือภควาก็ไม่ได้แปลกอะไรนะเราจะเสียงจะเห็นว่าก็ใช้ได้ทั้งนั้นเพราะว่ามันมุ่งให้จิตมีที่เกาะทำนองคล้ายๆกับเราเลี้ยงสัตว์เราเลี้ยงโคลูกโคกำลังซนเนี่ยเราเอาเชือกมาผูกคอแกแล้วก็ไปล่ามไว้กับเสากับต้นไม้กับอะไรสักแห่งหนึ่งลูกโคก็คงจะดิ้นคงจะวิ่งไปตามปกติของแกแต่ในที่สุดเนี่ยมันจะคุ้นๆคือวิ่งแล้วก็คุ้นๆโอกาสจะซนเนี่ยมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็มานอนอยู่ใกล้ๆเสาใกล้ๆหลังทีนี้ถ้ามันขาดเชือกมันขาดมันก็ต้องต่อเพราะท่านจะเปรียบตัวเสาหรือหลักเนี่ยเหมือนกับอารมณ์ของกรรมฐานเชือกนี่เหมือนกับสติมันก็มีโอกาสขาดก็ต่อนะไม่แปลกอะไรก็ขาดก็ต่อไปขาดหลายครั้งก็ต่อกันไปเรื่อยๆแต่
แล้วก็จิตเหมือนกับลูกโคที่กำลังซนหรือว่าลิงอะไรก็ตามนะฮะที่มันซนๆน่ะคือเด็กกำลังซนอะไรก็เหมือนกันแต่เด็กนี่ยังไงแกก็นิ่งได้นะแต่ว่าลิงเนี่ยมันหาโอกาสให้แกนิ่งได้นี่นิ่งยากมากๆนิ่งสักนาทีนี่ก็บุญแล้วท่านจึงอุปมาจิตมันหลุกหลีกมันดิ้นรนมันกวัดแกว่งห้ามยากรักษายากจะตกไปในอารมณ์ที่จิตมันใคร่นี่เหมือนกับวานอนมันก็ลิงทีนี้อีกแนวหนึ่งเนี่ยคือเอาพระพุทธคุณนี่มาคิดนี่เรื่องค่อนข้างใหญ่คือหมายความว่าเราคิดไปเนี่ยอย่างแนวรุ่นอัตถกถาเราลองสังเกตว่ารุ่นอัตถกถาเนี่ยคือท่านจะเอาพระพุทธคุณเนี่ยหมายสาธยายก่อนแล้วก็ไม่ค่อยยาวนะส่วนมากประมาณ 3-4 บรรทัดสรรเสริญพระพุทธคุณด้วยบทใดบทหนึ่งหรืออาจจะบท2 บทก็ตามไม่สาธยายกลับไปกลับไปจนคล่องนะจนคล่องมันเริ่มคิดที่จะหาคำตอบว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าเช่นว่าอรหังเนี่ยหมายความว่าอย่างไงมีนัยยะเท่าไหร่แล้วความเป็นพระอรหังแต่ละข้อแต่ละนัยยะนี่หมายความว่าอย่างไงยกตัวอย่างเช่นเราจะเอาบทว่าอรหังมาพิจารณาอรหังแปลว่าหักกรรมแห่งสังสารวัฏมันก็ตั้งปัญหาถามต่อไปว่ากรรมแห่งสังสารวัฏนั้นคืออะไรก็คือกิเลสกับกรรมพูดง่ายๆเนี่ยจับประเด็นมากิเลสกับกรรมแต่ว่าเราไปละว่าโดยพิสดารเนี่ยวิชาตัณหาอุปาทานกรรมอวิชชาตัณหาอุปาทานก็คือกิเลสกรรมก็คือกรรมนะครับพวกนี้ตราบใดที่ยังมีอยู่เนี่ยตราบนั้นการหมุนวนในสังสารวัฏก็ต้องมีอยู่เราท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเป็นอเนกอนันต์เนี่ยเพราะกิเลสกับกรรมเนี่ยมันเป็นกรรมแห่งสังสารวัฏเหมือนกับล้อรถนะมันที่เพลานะฮะที่ใส่ตัวเพลามันทำให้หมุนไปสู่กรรมแห่งสังสารวัฏเมื่อก่อนในสมัยเขาตั้งอุปมาตัววงรอบงอกนี่เป็นอันหนึ่งแล้วตัวซี่กับตัวดุมมัน3 อันนะฮะตัวเป็นกรรมเป็นกงเป็นดุมท่านเรียกว่าเป็นกรรมเป็นกงเป็นดุมมันมีครบ3 อย่างแล้วก็หมุนไปเราดูเกวียนแล้วดูล้อรถทุกวันก็คือกันนะฮะรอบนอกของล้อนะเป็นอย่างหนึ่งคือตัวล้อเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งแล้วก็ตัวองค์ประกอบของล้อนั่นก็เป็นอย่างหนึ่งแล้วก็ตัวเพลานั่นก็เป็นอย่างหนึ่งถ้าครบทั้ง3 ประการก็ไปเขาได้เรื่อยๆทีนี้เรามาดูแล้วเนี่ยดูว่าพระเจ้ามีจริงมันก็ต้องอธิบายต้องหาทางอธิบายหาทางเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงหักกรรมแห่งสังสารวัฏคือหักกิเลสได้ก็ดูว่าพระเจ้ามีกิเลสไหมว่าตั้งแต่ตรัสรู้เป็นต้นไปเนี่ยจนนิพพานเนี่ยมีอาการตรงไหนบ้างไหมที่แสดงพระเจ้ามีกิเลสเนี่ยแล้วจะไม่เจอเลยจะเจอแต่ความบริสุทธิ์หมดจดภายในพระทัยของพระองค์จะเจอแต่ความกรุณาจะเจอแต่ปัญญาจะเจอแต่ความบริสุทธิ์ภายในพระทัยของพระองค์ตรงนี้ก็เกิดปิติได้ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งมาพบพระพุทธศาสนามีศาสดาที่มีความบริสุทธิ์เราลองสังเกตนะศาสดาเราไม่แปดเปื้อนนะไม่มีประวัติโชคเลือดอย่างศาสดาบางศาสดาแล้วก็อยู่นานที่สุดถึง45 ปีมีคนจ้องทำอันตรายเยอะแยะไปหมดเลยไม่มีใครทำอะไรได้เลยเป็นอเพทสรีระคือคงกับพันชาตรีเลยไม่มีใครเอาเลือดออกได้จากพระวรากายแม้แต่สักหยดเนี่ยแมลงวันกินอิ่มยังไม่ได้นะมันยิ่งใหญ่ไม่ใช่เล่นนะเราอย่าลืมว่าคนเป็นศาสดาเนี่ยเกิดมาในโลกแต่ละองค์เนี่ยโลกได้ประโยชน์จากท่านในมหาศาลมากๆเลยแต่ว่าโลกก็เสียประโยชน์เพราะท่านในมหาศาลเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนชั่วนี่เดือดร้อนนะศาสดาเกิดขึ้นมาแต่ละองค์เพราะเราต้องไม่เอาอะไรมากๆนะว่าในเมืองไทยเวลาเนี้ยสมมติว่ามีพระสักองค์หนึ่งเทศเก่งมากเท
แต่สามารถโน้มน้าวจิตใจของบุคคลให้เลิกสัมสอนทางเพศกับเลิกเสพสิ่งเสพติดเนี่ยสองอย่างเนี่ยนะสอนอยู่สองข้อนั้นเองคนเชื่อคนถือตามปฏิบัติตามมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ว่าพวกค้ายาบ้านี่ขึ้นบัญชีดำไว้เลยนะฮะไม่กี่วันหลวงพ่อองค์นั้นก็โดนไล่โดนถูกจ้างฆ่าลงทุนเท่าไหร่ก็เอาโลกมันเป็นอย่างนี้แต่พระพุทธเจ้าก็ทำอย่างนั้นแล้วคนสูญเสียผลประโยชน์นี่เยอะแยะไปหมดเลยราชวงศ์บางราชวงศ์นี่ต้องเปลี่ยนผู้ครองนครตั้ง2-3 ครั้งนะอย่างยกตัวอย่างในกรุงกบิลพัสเองเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าเสด็จออกผนวดเอาก็ต้องเปลี่ยนละพระเจ้าสุโธทนะนิพพานเอาพระนนท์บวชผนวดอีกท่านผนวดซะอีกนะพระราหุลผนวดซะอีกบทเลยสายพระพุทธเจ้านี่ต้องเปลี่ยนหมดเลยไปถึงพระเจ้าพัทยาพระเจ้าพัทยาเสด็จออกผนวดก็ต้องเปลี่ยนอีกเปลี่ยนเป็นพระเจ้ามหานามอันนี้คือเราจะเห็นว่าความสูญเสียนี่มันเยอะมากแต่ว่าเทียบกับสิ่งที่ได้แล้วมันเทียบไม่ได้เพียงแต่ว่าคนก็ไม่ได้คิดเรื่องโลกหรอกไม่ได้คิดเรื่องสังคมกว้างใหญ่ไพศาลก็คิดเรื่องตัวเองว่ามันได้หรือเสียเท่านั้นเองตัวเองเสียตัวเองก็ไม่ชอบก็เท่านั้นจึงทำอันตรายต่อศาสดาทั้งหลายเราดูศาสดาแต่ละท่านเนี่ยผ่านปัญหาอุปสรรคอันตรายมาเยอะแล้วก็ส่วนมากแล้วก็จะประสบอันตรายจากข้างนอกอย่างศาสนาซิกเนี่ยศาสดาหลายท่านนะฮะสิ้นพระชนม์ไปเนี่ยตั้งหลายท่านเพราะถูกอันตรายจากข้างนอกแต่พระพุทธเจ้าเราเนี่ยไม่มีตรงนั้นเราไม่เห็นอะไรอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นไม่มีอันตรายแต่ว่าทำไม่ได้แสดงถึงความบริสุทธิ์หมดจดอย่างแท้จริงแสดงถึงบารมีธรรมพระคุณของพระองค์ที่โดดเด่นเป็นเอกอย่างน่าทึ่งน่าอัศจรรย์ต้องฟังทั้งหลายแต่ลมโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามมาแล้วเนอะเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเตสนาธรรมมาถึงบ้านถึงจองถึงตี้ถึงตางของป้องออกแม่ออกศรัทธาสันนิบาตตานเข้าเท่าแก่ใหญ่น้อยใจยิงทุกคนได้ฟังรายการธรรมะแล้วจะได้ข้อคิดไปหลายอย่างหลายประการด้วยกันเพื่อให้ครอบครัวอบบ้านจองอบชุมชนเข้มแข็งขึ้นถ้าหากว่าบ่ได้ปฏิบัติธรรมสันติภาพจะบ่เกิดขึ้นในโลกนี้เมื่อบักกี่วันมานี้ตุลุงได้ฟังวิทยุสถานีหนึ่งจำบ่ได้เวลาเมื่อคืนมีการสนทนาปราศัยระหว่างคฤหัสถ์กับคฤหัสถ์ชื่อหยังก็บ่ฮู้ฟังแล้วมันซึ้งใจเปิ้นว่าก่อนนั้นเปิ้นถือศาสนาอื่นแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวไปหันเมืองนอกฝรั่งมั่งค่าปากันปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานเอาบักกรรมห้อยคอไปถามว่าปฏิบัติอย่างนี้ปฏิบัติในศาสนาไหนฝรั่งมันก็บอกว่าศาสนาพุทธอาจารย์ท่านนั้นมาคิดใจว่าศาสนาพุทธในไทยจะมีดีอย่างสักอย่างขนาดฝรั่งมั่งค่ายังปฏิบัติธรรมไปนั่งภาวนาอยู่เป็นตี้เพื่อให้เกิดมรรคเกิดผลถ้าจะมีดีอย่างสักอย่างก็เลยตัดสินใจไปขอลาพระเจ้าที่เปิ้นนับถือสักว่างขอไปศึกษาวิชาพุทธศาสนากวยกรรมโดยเอาหนังสือมาอ่านเกิดความเข้าใจมาเจอน้อยก็บุญไปหาอาจารย์ที่เขียนหนังสือนั้นไป
ปรากฏว่าได้รับแสงสว่างเป็นอย่างมาก นอกจากอ่านหนังสือบดายแล้วจะต้องมีแหล่งที่จะให้ความรู้ก็เลยไปทางอีสานไปปะใส่หลวงปู่หลวงพ่อหลายองค์ที่เข่งครัดในการปฏิบัติเปิ้นอู้เป็นกรรมปัจจุบันว่าได้โปรโมเตอร์ที่ดีได้โคตรดีก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสหันเป็นความจริงพุทธศาสนานี่เป็นของจริงแล้วที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มานี่เป็นของจริงนั่งไปไปหันเผียวพรหมโลกเทวโลกสารพัดอย่างขนาดหันขนาดนั้นก็ยังปะแต้เตื้อมาหันกายเป็นกายเวทนาเป็นเวทนารูปเป็นรูปเกิดความศรัทธาเลื่อมใสขึ้นแถมจนทอดบัดเดียวมีคนเปิ้นถามกันว่าแล้วต่อไปนะลาพระเจ้าแล้วจะปิกไปหาอยู่ก่อนเปิ้นว่าถ้าอย่าไปละจะไปบอกคือเปิ้นเหียว่าลาแบบถาวรจะเข้ามาปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาแล้วอาจารย์คนนั้นเปิ้นยังว่าพุทธบริษัทเอาถึงวันนี้ยังบัดแต้เตื้อยังไปหลงอยู่ในบุญอยู่คือชอบฮือตานอย่างเดียวศีลบ่รักษาภาวนาบ่เอาเพราะฉะนั้นชาวพุทธที่แท้จริงจะต้องมีทานมีศีลมีภาวนาถึงจะครบบริบูรณ์สิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์นั้นบ่ให้เอากันไปเอาสิ่งที่มันม่วนมันงันคล้ายๆกับว่าบ้าบุญกันพระสงฆ์พระตุเจ้าตนใดเงียบแปลกอย่างเนี้ยเป็นต้นว่าลอยกระทงลอยฟ้ากาซื้อลูกโป่งไปปล่อยอย่างหมูเนี้ยอันนี้มันเป็นเปลือกมันเป็นกระพี้มันยังบ่ถูกต้องเถอะสร้างแต่วัตถุเกิดขึ้นเงินเป็น10 ล้าน20 ล้านประโยชน์ที่จะพึงได้นั่นก็คือให้คนมาศึกษาพระพุทธศาสนาบ่มีโบสถ์งามราคาเป็นหลายล้านวิหารงามกุฏิงามไม้ทุงเป็นต้นนำมาเป็นเสาศาลากาวิจิตรพิสดารแล้วบ่ได้ใจประโยชน์อะไรอย่างคือเกิดมักเกิดผลขึ้นเพราะศรัทธาเฮาไปแสวงหาบุญด้วยการทานอย่างเดียวอันนี้ก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้จดจำไว้สิ่งที่มันเที่ยงแท้แน่นอนนั่นก็คือฝึกตนหัดตนให้เป็นคนดีของตัวเองของครอบครัวของสังคมบ่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่ไล่บุบไล่ตีกันคนต่างบ้านต่างเมืองเปิ้นมาแอวลู่กระเป๋ากาบุบเปิ้นกาอย่างกาหมู่นี้เป็นต้นเปิ้นว่ายังมีความเข้าใจผิดอยู่นักอยู่ฟังแล้วหน้าเอามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังวันนี้จะได้นำเอาคำว่างัวลืมตีนหาแล้วได้นำเอาคำว่างัวสันหลังวากหานี้จะได้เอาคำว่างัวลืมตีนห้านี่เป็นเหมือนกับห้าฝนนะตกลงมาเป็นกำเนี่ยหาแล้วหานี้งัวลืมตีนนี่หมายความว่าอย่างไรเตียวไปไหนมาไหนได้ก็เพราะตีนจะไปกินหญ้าก็เพราะตีนจะได้กินน้ำก็เพราะตีนจะเตียวหาแรงก็เพราะตีนแต่เวลามันเจ็บมันปวดมาไปด่าตีนเดือดหรือตีนว่าตีนบ่จ้อยบ่ลืออย่างมันเป็นภาระของมันให้มันเจ็บมันปวดอันนี้เป็นกรรมโบราณเปิ้นว่าไว้กรรมนี้หมายความว่าอย่างใดหมายความว่าคนนี่ลืมไปว่าเฮาได้กินได้อยู่ได้นอนได้นั่งตึงวันนี้เพราะไผพอว่าจะมีภาระสักน้อยหนึ่งก็เดือดเฮาได้หิได้หาได้กาได้ขายเข้าบ้านมาตึงวันเฮือนหลังนี้ไผ่แปงที่บ้านที่เฮาอยู่เนี่ยไผ่เป็นคนซื้อไว้แล้วเฮาได้อยู่พอมามีภาระน้อยเดียวบ่ได้เดือดบ่ได้หิดีบ่ได้หาดีเมาเป็นภาระกับคนนั้นคนนี้เคยหันมาหลายแล้วคนใจอี้นี่ขอเมตตาเนอะอนาคตเรายังมีทำไก่อยู่มันจะไปเจริญรุ่งเรือง
หิบ่มากาบ่ขึ้นเจ็บป่วยออดแอดเพราะว่าป่าประกรรมมาสนองเมื่อรุนบางรายด่าเพียวป้อด่าเพียวแม่ขึ้นกูขึ้นมึงใส่ป้อใส่แม่เกิดมาได้เพราะไผหูตาตินมือหูดังปากเตียวได้มาได้ไงได้เพราะไผลืมไปเหี้ยแล้วมิ่งขึ้นมาด่าป้อด่าแม่เป็นกูเป็นมึงเป็นไอเป็นบายังบ่ปอค่ำป้อค่ำแม่ตัวแถมจนอยู่บ่ได้กึดทีเนอเปิ้นว่าเป็นงัวลืมตินลืมที่อยู่ที่อาศัยได้อยู่ได้กินได้เพาะไผเวลาป้อเวลาแม่เจ็บป่วยอย่างน้อยหนึ่งบนเดือดว่าได้อยู่ดีกินดีเมาเฝ้าคนเฒ่าคนแก่เมาหิหาก็บ่ได้หิบ่ได้หาไอ้อย่างหมูนี้เป็นต้นอันนี้ฝากพี่น้องทั้งหลายไว้ถ้ามีก็พยายามแก้ไขอย่านึกถึงว่าเฮาได้อยู่ได้กินได้ใจได้สอยถึงวันนี้เพาะไผถ้ามันมีคือแก้ไขถ้าบ่มีก็จะไปให้มันเกิดมีกับตัวมันเป็นบุพกรรมที่ได้สร้างกันมามีป้อนานหนึ่งมาอู้กับตุลุงว่าบ้านที่ป้อนานอยู่นะมีละอ่อนมันค่ำป้อค่ำแม่มันด่าป้อด่าแม่มันโอ้คนเฒ่าก็บ่ฮู้อย่างเงี้ยจะได้แล้วเอาไปอบรมบ่มนิสัยที่ไหนก็บ่ได้มันเป็นอะไรอย่างมาเกิดบ่ฮู้ลืมตินลืมที่มันได้อยู่ได้กินมากับไผมันลืมมันด่าได้ด่างเอาเจ็บเป็นอย่างก็บ่ให้เฝ้าบ่ให้พอกให้กอยเอาจนคนเฒ่าสองคนนั้นที่เป็นหม้อเป็นป้อเป็นแม่ตายละมันก็เลยมีทรัพย์สมบัติไปเอาเมียได้เมียแล้วบ่แต่งงานแล้วบ่มีลูกกับกันไปขอลูกคนอื่นเอามาเลี้ยงพากฏว่าไอ้น้อยคนนี้ใหญ่ขึ้นมาเงี้ยอย่างเดียวกันที่มันเงี้ยคือพ่อของแม่เกินกว่านั้นทำก่อนพ่อแม่ว่าโอ้เอาลูกมาเลี้ยงคือลูกได้อยู่ดีมีสุขหาบัดใจแค่มาลงสู่ไปเอาหามาอย่างว่าเดี๋ยวขนาดนั้นพ่อนานคนนั้นตายไปละพ่อนานนี้ถ้าไผ่ไข้งูมาถามตุลุงโดยโทรศัพท์มาก็ได้หันแก่เข้านี่นึกถึงพุทธภาษิตเป็นว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนี่นะระงับได้ด้วยการบัดจองเวรที่พุทธภาษิตเป็นว่าไว้ก็เลยตัดสินใจห้อง3 คนพ่อแม่ลูกนั้นมาอู้มาได้ห้องแล้วไปหาเขากันแล้วไปถึงบ้านถึงจองตัดสินใจเขาจะจังก็จ้างเถอะจะได้ก็จ้างเถอะ3 คนน่ะก็ถามพ่อนานไหมอย่างพ่อนานมีเรื่องอยู่อย่างนะก็เลยอู้คือฟังต่างๆนานาบ้าน้อยนี่เมื่อมันพ่อแม่มันมีมันค่ำพ่อค่ำแม่มันอย่างเงี้ยแล้วก็เอาลูกเปิ้นมาเลี้ยงก็อย่างเดียวกันมาเพะพ่อจะทำให้ไปแปลงสวยดอกมา3 สวยพ่อจะตัดกรรมตัดเวรเห็นเนอะลูกคนนี้ต่อไปก็จะไปด่าพ่อด่าแม่อย่าไปพ่อแม่ลำบากลำบนเอาสวยดอกมารวมกันแล้วก็เอามาทำพิธีตัดฝ่ายแบ่งไปคนที่คนต่างเพิ่นบอกว่าตั้งพ่อนานเนี่ยมานั่นไอ้น้อยคนนี้ก็บักให้ด่าตัวใดละมีอยู่พ่องแล้วมันเบาไปตัดกรรมตัดเวรกันอันนี้เป็นพิธีกรรมบัดใดถ้าฟังตุลุงแล้วเฮาย่างอย่าตานะตั้งพ่อตั้งแม่ก็บ่ปากนักมาว่าอย่างให้มันนักเมินไปก็ดีขึ้นไปเองตัดกรรมตัดเวรได้พี่น้องทั้งหลายไผ่คนใดคนหนึ่งถ้ามีอย่างอี้จะไปเป็นงัวลืมตินเกิดหาคุณงามความดีของเปิ้นเหี่ยพ่องอย่าไปเกิดกระตัวอย่างเดียวบ้านก็บ้านเปิ้นน่ะแปลงมาเฮาก็ได้สืบได้อยู่บ้านเปิ้นนั้นน่ะที่ดินก็ของเปิ้นนั่นละเฮาคิดอย่างอี้แล้วเฮาจะใจอ่อนลงไปเฮาจะบ่ด่าบ่ว่าอย่างฮือเปิ้นจะใจอ่อนบาปกรรมก็จะบ่ติดตัวเองเอาละโยมทั้งหลายงัวลืมตินก็ยังมีทำอยู่มันจะยาวลำไปตุลุงได้อธิบายมาถึงข้อ82 วันติดกันบ่เบียดเบียนกัน
เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ตะกอนนี่ยังไล่คุบจริงเอาประเทศต่างๆเมืองต่างๆเอามาเป็นเมืองของตัวเองเข้าอยู่ในเขตปกครองของตัวเองเก็บเอาภาษีอากรก้าหน้าก้าอย่างมาเอามาบำรุงบำเรอตัวเก่ามหากษัตริย์เอานี้ตั้งอยู่ในธรรมในพระพุทธศาสนาบ่เบียดเบียนไผยังเอาฮื้อทำก่อนคนที่มีศรัทธายังมอบที่ดินมอบโฉนดฮื้อพระเทพพ่องในหลวงพ่องพระราชินีเปิ้นก็เอามาเป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองต่อไปวันนี้จะได้อธิบายข้อที่8ว่าขันติแปลว่าความอดทนขันติทีรัสสะลังกาโลความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ความอดทนนี่นะในหลวงนี้อดทนขนาดนักไปกูซอกกูมุมภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือตะวันออกภาคใต้สุดปุ่นไปหมดกุตี้กุตางมีความอดความทนหน้าที่อยู่นั่งอยู่ในห้องแอร์เล่นดนตรีกลางไอ้อย่างกากินอยู่สบายแล้วเปิ้นไปอยู่บ่ได้พระราชินีถึงเวลามาก็ออกไปมาภูพิงพ่องไปภูพานพ่องไปทักษิณราชนิเวศพ่องไปเพื่อไปพอไปกอยศิลปชีพของเจ้าบ้านเจ้าจองมีความอดความทนในทางพระพุทธศาสนาในแบ่งความอดทนไว้อยู่3อย่าง1ทนลำบาก2ทนตรากตรำ3ทนต่อความเจ็บใจนี่ความทนในทางพุทธศาสนาจำไว้เนอะขอให้ปฏิบัติธรรมเถอะสันติภาพจะเกิดขึ้นแน่นอนบ่ต้องว่าประเทศละในโลกในโกสันติภาพการสร้างอาวุธยุทโธภัณฑ์นักเท่าใดเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายนักขึ้นเท่านั้นถ้าสันติภาพเกิดขึ้นเพราะการปฏิบัติธรรมมีความอดความทนต่อกันบ้านครอบครัวนั้นก็มีความสุขตัวเองเฮาก็มีความสุขที่เฮาตุกตึงวันก็เพราะบ่มีความอดบ่มีความทนที่เฮาได้กินเงินเดือนตึงวันก็เพราะความอดทนเมื่อน้อยๆเรียนหนังสือปฏิบัติงานทุกข์ยากลำบากเท่าใดอดเอาในที่สุดมาก็จบปริญญากันได้ทำการทำงานได้เงินได้ทองกันมาไปหารครอบครัวบางครอบครัวนั้นโอ้ทุกข์ยากลำบากลำบนกาขายเอาสปะใส่ปืนลูกมาเกิดส่งลูกของอ้ำของเฮียนอดทนเอาทนลำบากต่อการต่องานนะพอลูกจบขึ้นมาได้ทำงานบ่กี่วันกี่เดือนเนี่ยหูอยู่ละอ่อนที่ได้ทำงานเฮารับตายังกึดได้อยู่มันเล่นตำวัดน่ะเนี่ยวันนั้นเอารถมาเจิมรถเก่งโตโยต้าแถมซ้ำมาถึงป่อถึงลูกป่อมันบ่ได้ขี่ลูกมันได้ขี่รถเก่งเพราะความอดทนของป่อของแม่ของลูกที่ได้ศึกษาเล่าเรียนซื้อให้ลูกไปทำงานพ่อแม่ก็อยู่อย่างเก่านั้นนะเฮือนหลังเก่านะเฮือนหลังที่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยแปลงไว้นะละอ่อนอายุสาวป่ายได้ขี่รถเก่งแล้วเพราะความอดทนในหลวงของเฮานี่ทนอดทนกู้สิ่งกู้อย่างลำบากเพื่อประสบนิกรของเปิ้นตามธรรมดาผู้นำของประเทศชาติบ้านเมืองจะต้องเสวยความสุขอยู่ในหัวในวังอันนี้บ่เอาออกบ้านออกเมืองจ้อยเจ้าบ้านเจ้าเมืองเพราะฉะนั้นเฮาทั้งหลายจึงปากันปฏิบัติธรรมเพื่อในหลวงของเฮาเพื่อเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ของเฮาเพราะเปิ้นเป็นคนที่มีความอดทนปฏิบัติธรรมถ้าบ่ปฏิบัติธรรมแล้วบ่มีความอดทนแล้วเปิ้นเคยอยู่เมืองนอกเมืองนาพุ่นมีความสุขทางกายนี่นักเหลือเฮาเป็นหมื่นเต้าแสนเต้าบ่ขึ้นดอยบ่ลอยห้วยอย่างเอาง่ายๆเนี่ยอำเภอแม่ริมเนี่ยไผนึกไผฝันพ่องสถานที่ท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นในตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมเนี่ยไอ้หยังไผคิดได้ก็ห้วยตึงเท่าค
คนปากันมาพักมาผ่อนหน้าฮ้อน มันฮ้อนปากันมาอาบน้ำมาเล่นน้ำห้วยตึงเท่าลื่นเริงหันษาเกิดเพราะไผ่ห้วยตึงเท่าเพราะเจ้าฟ้ามหากษัตริย์มีความดนดันคนในตำบลดอนแก้วเกิดมายังบักเกยหันห้วยตึงเท่ากำเถื่อแต่เปิ้นอยู่ในเมืองกรุงเทพกรุงทันมาหันแล้วก็มีความคิดเกิ้งน้ำไว้กั้นเขื่อนไว้เอาป่ามาปล่อยคือคนได้ล่าหากินป่าในเขื่อนห้วยตึงเท่าแล้วก็ชาวบ้านจองก็ได้อาศัยเลี้ยงชีพถึงวันนี่ตั้งร้านอาหารคนไปซื้อกันกินกันม่วนกันสนุกเพลิดเพลินแล้วบ่ได้กึดว่าไผ่นี่เป็นคนมาแปลงมาไปครั้งแรกเฮาได้มาประกอบอาชีพที่นี่ก็มีไผ่เคยกึดเลยเกิดจากน้ำบ่าน้ำแหงเหงื่อทุกหยาดหยดของในหลวงที่โดนดันมากั้นเขื่อนไว้อย่างน้อยๆนะที่แม่ริมเนี่ยต่อไปทั้งสันกำแพงแถมที่ดอยสะเก็ดแถมแม่ห้องไข่เวลานี้แขกบ้านแขกเมืองมาเป็นที่เชิดชูนกหนูปูปลาก็ได้อยู่ป่านี่ห้วยข้องไข่มีเปี่ยวเสือเปี่ยวเก้งเปี่ยวกวางเปี่ยวฟานพุ่นถ้าในหลวงบ่มากึดแล้วบ้านนี้บ่มีแล้วเจ้าบ้านจะจองกบจะเพี้ยวจะทางจะอยู่กันไปสร้างรีสอร์ทสร้างตึกกันแปลงสนามกอบกันแปลงสนามบัดกันเล่นกันสำหรับคนที่มั่งมีสีสุขในหลวงเปิ้นบ่ได้ไปกึดอย่างอันเสาะตีไว้กักน้ำไว้ให้คนได้ทำเกษตรโอ้มีกุฏิกุฏางบ่สามารถที่จะนำมาบรรยายที่นี่ได้เพราะพระเจ้าแผ่นดินปฏิบัติตามหลักเนี้ยทศพิธราชธรรมอันนี้เรียกว่าทนลำบากจะใกล้จะไกลจะได้ก็ตามที่เฮาหันไปหมดแม่ห้องสอนก็ไปเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ไปมีเจ้าฟ้าหญิงองค์ใดบ่ฮู้ไปหันแม่ค้าเอาเขียดแล้วมาขายอดบ่ได้ก็เลยไปถามแม่ค้าขายยังไงนี่แม่ค้าก็ใครอู้ราชาศัพท์โดยเปิ้นเนาะมันบ่ฮู้เรื่องก็อู้ไปเลยนะไอตัวที่เสด็จไปเสด็จมานี่ก็แพงหน่อยเจ้าค่ะตัวที่วิ่งไปวิ่งมานี่นะแพงหน่อยไอตัวที่สวรรคตแล้วก็ถูกหน่อยพักเจ้าค่ะ ตัวที่ตายก็ถูกหน่อยตัวที่วิ่งไปวิ่งมาก็แพงหน่อยที่เสด็จไปเสด็จมานี่ก็แพงหน่อยที่สวรรคตแล้วก็ถูกหน่อย อันนี้มันเป็นความจริงนะที่ตุลุงนำมาเสนอลูกเต้าหลานเลนพี่น้องเฮาทั้งหลายได้ฟังที่ตุลุงนำมาเสนอนี้ขอให้มีความอดกับกันทนต่อความลำบากจะไปบ่นจะไปเดือดตาเฮาหันเฮายังใครได้อยู่ต้องไม่เฮาใครกินอยู่ต้องอดต้องทนเอาเงินคำอยู่ที่ยากหากไม้อยู่ที่แข็งจะไปฟังสบายเตื้อวันนี้ตุลุงได้นำมาเสนอเรื่องความอดทนได้ข้อเดียวทนลำบากต่อการต่องานทุกอย่างอยู่กับพ่อเมียแม่เมียก็ทนเอากระทบกระเทือนกันพ้องก็อดเอาคือมันโป้นไปเหตุเป็นวันจะไปแสดงอะไรอย่างออกมาจนเกิดเรื่องเกิดราวคือมีความอดความทนเอาถ้าเกิดเรื่องเกิดราวกันมาแล้วก็มันก็ไปใหญ่มันบ่เดินไปตามวิธีของมันให้โรยทางรัฐกล้าขายดีๆบ่เอาเนี่ยมันโรยจ้าเนี่ยปีกไปขายของเถื่อนอาวุธเถื่อนยาเถื่อนยาบ้ามันขาดตอนไปในการการหาจะเอาหยังเป็นลำเป็นเหลือมอกอยู่มอกกินถึงวันก็พอแล้วย่างอย่าเตอะบัตรเนี้ยบัตรธรรมมันของมันนอกกฎหมายนอกศีลนอกธรรมมันถึงตึกตายนะคนจะใดก็ถึงตึกตายนะโรงพยาบาลก็ยังมีอยู่จะไปหวังล่ำรวยทางลัดไปลักไปจกของเปิ้นไปจี้ไปปล้นของเปิ้นมันหายเหลือเก่าก่อนทนเอาเตอะทนทนหาเอาเตอะลูกเต้าหลานเหลนเอาแล้วบัดเดี๋ยวนี้6 โมงเกินไปแล้วไผ่ยังบ่ลุกเห็นเนอลุกเจ้าจะไปลูกควายมันจะบัดตันการตันงานอย่างนะ
อันนี้ว่าสำหรับคนที่ลูกขวายคนลูกเจ้าเพื่อก็ลูกตั้งแต่เจ้าแล้วเนี่ยการเนี่ยงานกันแล้วฟังตุลุงอู้ตัวจะพยายามเป็นขวัญอกขวัญใจของพี่น้องทั้งหลายนำธรรมมาปฏิบัติ เพราะว่าการนับถือพระพุทธศาสนานี้บ่ใจว่าฮื้อกินฮื้อตานอย่างเดียวนะไปวัดไปวาไปส่งเข้าวัดไปใส่บาตรญาติปกยังบ่ปอเด้อนะยังบ่ปอเด้อเป็นตาน้ำไม่ตานแต่อี้ยังบ่เตื้อเด้อที่จะถึงความสุขแท้จริงตานะป่าละมีตานะอุปป่าละมีตานะปละมัทธะป่าละมีทำกรรมอยู่2 ชั้น 3 ชั้นก่อนไม่ใช่กะมอกใส่บาตรการมอกทานการเข้าในกามอกทำบุญลงศพมอกไถ่ถอนชีวิตสัตว์นี่จะมีความสุขยังบ่เตื้อยังเป็นการเริ่มต้นอยู่พญาเวสสันตละเฮือตานเจ้าจรีน้องกันหาแก่ปู่พามเท่าเขียนตีสองหน้าสองตาก็มีความอดทนเอาไปจนป้นหูป้นตาพญาอินตาส่องตาติบลงมาว่าพระเวสสันดรฮือตานลูกเมียบดฮือตานแปลงตัวเป็นพามมาขอนางมาทีแต่ในจาดเมื่อเป็นพญาเวสสันตละก่อนยังบัดตรัสรู้พญาสัพพัญญูตัญญาณเตื้อปิกมาเสวยบ้านเสวยเมืองอย่างเก่าอย่างเดิมอยู่การของเฮามอกอีนี่ฮือภูมิใจไว้พอให้พอดีฟังเตื้อมอกเอาเสาต้น1 กาเอาคืออัน1 กาเอาแปะอัน1 กาจ่อฟ้าปันลมกายังบ่เตื้อยังบ่กระเตอะกระเติงเตื้อกระเตอะกระเติงเตื้อยังจะต้องตานต่อไปแถมตานะป่าละมีตานะอุปป่าละมีตานขั้นที่2ปละมัทธะแถมแม้แต่ชีวิตจิตใจหัวใจก็จะควักนึกเป็นตานเลือดในกายก็บริจาคฮือกาชาติเป็นตานอมิตรตานอภัยตานธรรมตานวิหลายอย่างอยู่พอออกไม่ออกเฮียนไปเตอะเฮียนธรรมะไปตึงวันเตอะเขาจะได้มีความรู้ความเข้าใจในธรรมะลึกซึ้งขึ้นตุลุงนำมาเสนอให้ฟังเพื่อแก้ความข้องอกข้องใจให้พี่น้องทั้งหลายได้ช่วยกันปฏิบัติแบบล่างหญ้าเนี่ยแบบธรรมดาเนี่ยบ่เอาอันอย่างอื่นเตื้อเมื่อเฮาฝึกหัดมื้อนี้ศีล5ได้ครบแล้วก็ก้อยเอาขั้นต่อไปแถมขอบคุณยินดีกับกุคนที่รับฟังรายการนี้นะเมื่อเจ้าจำเอาไว้บอกให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานตุลุงก็อย่าเตะไปเนี่ยระดับเนี้ยเพราะว่ามีความรู้แค่เนี้ยบ่เอาสูงเท่าใดบางคนเพิ่นบอกให้ลูกศิษย์เพิ่นมาอู้ตุลุงฟังว่าอาตมาทำไม่ได้แบบพระแบบเนี้ยเทศแบบเนี้ยทำไม่ได้ว่าเพิ่นบ่เข้าใจเฮาเพิ่นจะเทศจันพุ่นสวรรค์จันฟ้าพุ่นเทศอย่างเฮานี่เทศบ่ได้แต่ได้ยินคนที่โทรศัพท์เข้ามาหาตุลุงเนี่ยมันภาคภูมิใจดีใจโดยแสดงว่าคนยังหูมยังชอบอยู่เพราะเฮานี่กำลังศึกษาเล่าเรียนกันเรียนแบบพระธรรมวินัยกันปฏิบัติธรรมกันก็จะได้ก็ตามเด้อมันบ่ฮู้ว่าจะได้ละคนเฮานี่มันมีหลายประเภทมาตาเสือเหม็นอยู่หั่นแล้วจะมากินกับเผาด้วยน้ำซ้ำก็มีเฮาก็ช่วยอย่างกันบ่ได้สำหรับวันนี้ก็ตุลุงจะย่างอย่างก่อนนอกวันพุธค่อยมาปะกันทำไมอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนเด้อยกมือไหว้เด้อจะปั่นปอนละสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวนตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลัง
คดีที่สุดได้เกิดในพุทธศาสนาเรามีองค์พระสัมมาเป็นศาสดาแห่งการหลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิดภพภูมิกำเนิดเกิดกายวกวนเป็นเดรัจฉานเปรตคนตามจิตกุศลบาปบุญที่ทำไม่กลับมาเกิดเป็นธรรมประเสริฐพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้สอนเราให้เข้าใจในผลของกรรมกรรมดีหรือชั่วพึงรู้ตัวก่อนการกระทำบันทึกรหัสความจำวัดผลกรรมที่เจตนาต้องการหลุดพ้นวังวนของกฎแห่งกรรมตั้งใจศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสำคัญที่สุดหัวใจชาวพุทธคือความศรัทธาศีลสมาธิปัญญาเกิดเวทนาวัฏสงสารพ้นทุกข์ไม่ยากหากมันฝึกจิตกายใจเห็นโลกโกรธหลงคือภัยมาสนใจสร้างบุญให้ทานสวดมนต์ไหว้พระเพียรภาวนาเข้ากรรมฐานตามองค์สัมโพธิญาณเห็นทางนิพพานพ้นภัยต้องการหลุดพ้นวังวนของกฎแห่งกรรมตั้งใจศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสำคัญที่สุดหัวใจชาวพุทธคือความศรัทธาศีลสมาธิปัญญาเกิดเวทนาวัฏสงสารพ้นทุกข์ไม่ยากหากมันฝึกจิตกายใจเห็นโลกโกรธหลงคือภัยมาสนใจสร้างบุญให้ทานสวดมนต์ไหว้พระเพียรภาวนาเข้ากรรมฐานตามองค์สัมโพธิญาณเห็นทางนิพพานพ้นบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราไรมอง